นี่เราชาร์จมายาวๆ12นาทีกำลังไฟเพิ่มขึ้นนะครับหน้าจอเขาทำมาดีนะครับเราลดแสงลงจนสุดแล้วก็ไม่แยงตาเลยนะเข้าโค้งด้วยความเร็ว120ตอนกลางคืนนะใช้ระบบเลนส์เซนเตอร์ลิงเจอที่กลับรถนิดนึงไม่มีอาการอะไรนะครับผ่านมาได้อย่างเนียนๆเลยนะเนินชันนะครับเนี่ยแตะคันเร่งลงไปเบาๆนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นมาเลยนะดูดิซึ่งปกติเวลาเราขับมาเที่ยวกันเป็นครอบครัวมันก็ไม่ได้จะซิ่งขึ้นเขาอยู่แล้วนะครับซึ่งบรรยากาศนะคะมันโปร่งโล่งดีมากเลยนะเพราะว่าจะเห็นว่าเป็นกระจกรอบคันเลยนะแล้วก็มีกระจกที่ด้านบนด้วยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะขับลงอ่างขางตอนมืดๆอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยอยู่ที่28-35องศาอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาเพียงนิดเดียวทั้งที่เราขับลงทางชันลงมายาวๆเลยนะอัตราเร่งดีนะครับช่วงล่างก็ดีไฟหน้าก็สว่างมากอีกด้วยนะขับเที่ยวทางไกลต่างจังหวัดนี่หายห่วงนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็มียางอะไหล่ให้มาด้วยนะเป็นถนนคอนกรีตแล้วก็มีรอยต่อของถนนที่ไม่เรียบเนี่ยเฮ้ยคันนี้ช่วงล่างเขาโอเคอยู่นะเพราะว่าระหว่างที่ทำงานเนี่ยสามารถที่จะเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กไปได้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งโอ้โห เร่งแรงไปหน่อยนะครับขึ้นไปประมาณ7เมตรต่อวินาทีต่างกันอยู่20องศาเลยนะครับที่ม่านบังแดดตัวเนี้ยช่วยกันความร้อนไว้ได้ขอแนะนำ GQ Cooltech Jeans ยีนแรกของโลกที่เย็นตั้งแต่สัมผัสโดยเทคโนโลยี Cooltech พิมพ์เจลเย็นบนเนื้อผ้าช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง2องศาบริเวณ GQ Ultra Ice Zone จุดที่ร้อนที่สุดส่วนต้นขาด้านในให้คุณเย็นสบายได้ทั้งวันเพิ่มประสิทธิภาพความเย็นอีกขั้นด้วย GQ Turbo Dry เส้นใยเกลียวพิเศษช่วยระบายอากาศให้ผ้าแห้งไวไม่เหนียวเนอะหนะตอบโจทย์ทุกการจัดเก็บด้วย GQ On the Move Pocket กระเป๋าดีไซน์ลึกพิเศษเก็บของมิดชิดไม่หล่นหายแม้ในตอนนั่งสัมผัสกางเกงยีนของยุคนี้ที่ดีไซน์มาเพื่ออากาศประเทศไทยโดยเฉพาะ GQ Cooltech Jeans Engineer to Cool สวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go นะคะและวันนี้เช่นกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% ที่หลายๆคนรีเควสให้เราช่วยรีวิวหน่อยนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยสวยดุดันชาร์จไวแถมวิ่งได้ไกลด้วยนะคะ ION V 602 Luxury นะคะ ION V เนี่ยเข้ามาในไทยตัวเดียวนะคะก็คือตัวรุ่น602 Luxury คันนี้เนี่ยตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยวิ่งได้ไกลถึง602กิโลเมตรนะนอกจากเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้ไกลแล้วเนี่ยเรื่องของการชาร์จนะคะก็ชาร์จไวด้วยคันนี้เนี่ยสามารถชาร์จ DC นะคะได้กำลังไฟสูงสุดที่180กิโลวัตต์ถ้าแบตเตอรี่คุณเหลือ 30% นะคะสามารถชาร์จจาก 30% ไปถึง 80% ได้ภายในเวลาแค่16นาทีอันนี้ก็ถือว่าการขับรถไปทางไกลเนี่ยที่หลายๆคนกังวลว่าจะต้องชาร์จกันนานนะคะคันนี้เนี่ยแค่16นาทีเองนะก็เข้าห้องน้ำทานขนมอะไรขึ้นรถไปต่อได้เลยนะคะสำหรับเรื่องของการชาร์จ AC หรือชาร์จช้านะคะคันนี้รองรับที่7กิโลวัตต์แล้วก็สามารถใช้งาน V2L นะคะโดยปล่อยไฟออกมาถึง 3.3 กิโลวัตต์อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะแบตเตอรี่ของคันนี้เนี่ยจะเป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตความจุที่ 75.3 กิโลวัตต์อเวอร์มาพูดถึงเรื่องของแรงม้ากันบ้างนะคะคันนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้านะคะให้แรงม้ามาที่204แรงม้าแรงบิดสูงสุด240นิวตันเมตรแม็กซ์สปีดเขาเนี่ยให้มาที่160กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็การเร่งความเร็วเนี่ยจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะใช้เวลา 7.9 วินาทีดีไซน์ภายนอกของคันนี้นะคะเป็น SUV ที่ให้ความรู้สึกว่าเท่ดุดันนะเพราะว่าอินสปิเรชันในการออกแบบภายนอกของเขาเนี่ยเขาได้รับอินสปิเรชันมาจากไดโนเสาร์รุ่น Tyrannosaurus หรือ T-Rex นั่นเองนะคะแต่หลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าคล้ายหมูเด้งอยู่นะดุดันใช้ได้อยู่หมูเด้งถ้าทางแบรนด์เนี่ยมีคอลแลบกับน้องหมูเด้งเป็น Limited Edition หรือเป็นแคมเปญนะก็น่าจะสนุกแล้วก็เป็นที่ฮือฮาใช้ได้อยู่ด้านหน้านะคะก็จะมีโลโก้ ION นะคะอยู่ตรงกลางแล้วก็ข้างใต้โลโก้เนี่ยจะมีตัวกล้องหน้า
ตัวไฟหน้าเนี่ยก็ทำมาได้โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็เสริมความดุดันของรูปทรงภาพรวมสำหรับล้อนะคะคันนี้ให้มาที่19นิ้วแล้วก็ยางเนี่ยจะเป็นตัว Maxxis Victra 5 225/45 R19 จุดหนึ่งที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยนะคะก็คือ Ion V เนี่ยเขาให้ตัวแหลกหลังคามาด้วยเลยนะก็สำหรับใครที่ต้องการขนสัมภาระเพิ่มเติมในที่หลังคานะคะก็สามารถที่จะไปติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับแฮนเดิลประตูนะคะอันเนี้ยตอนนี้รถปลดล็อกแล้วนะคะเราจะต้องกดเพื่อที่จะเปิดตัวออกมานะคะก็คือตัวแฮนเดิลเนี่ยมันจะไม่ได้ยื่นออกมาให้เราเองแต่ข้อดีของการที่แฮนเดิลเนี่ยมันไม่ได้กางออกมาให้เรานะคะมันก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเวลามองมาที่รถเนี่ยจะไม่รู้ว่ารถเราปลดล็อกอยู่ด้านหลังนะคะก็จะมีโลโก้ไอออนตัวใหญ่ๆเลยนะอยู่ที่กลางรถแล้วก็ไฟท้ายของคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะดีไซน์ไม่เหมือนใครมุมขวาล่างเนี่ยก็จะมีโลโก้ตัว V นะคะที่เป็นตัวบอกรุ่นตรงเหนือป้ายทะเบียนรถนะคะก็จะมีตัวกล้องมองหลังแล้วก็คันนี้นะคะถ้าเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆเนี่ยรถจะมีเซ็นเซอร์นะคะแล้วก็สามารถที่จะเปิดรถได้เลยอันนี้เราไม่ได้กดอะไรนะคะอันนี้รถเปิดเองเลยซึ่งวันนี้นะคะเราก็บรรทุกถุงปูนมาด้วยนะคะถุงละ20กิโลกรัมทั้งหมด10ถุงด้านหลังนี่จะมีอยู่6ถุงนะคะแล้วก็เดี๋ยวห้องโดยสารตอนท้ายเนี่ยก็จะมีอีก4ถุงเห็นว่าวางถุงปูนไปแล้วเนี่ยก็ยังวางตัวกระเป๋านะคะไซส์ carry on ได้อีก2ใบนะคะจริงๆแล้วเนี่ยที่เก็บของด้านหลังเนี่ยกว้างกว่านี้ได้อีกนิดนึงนะอันนี้จะเห็นว่าเบาะผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเราเอนมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะถ้าจับปรับตั้งขึ้นไปก็ใส่ของได้มากกว่านี้อีกมีไฟส่องสว่างให้นะคะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็มีที่สำหรับแขวนพวกถุงนะเวลาเราไปช้อปปิ้งซื้อของมาที่แขวนนี่มีให้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยก็จะมี power outlet ให้12โวลต์นะคะแล้วก็ด้านใต้ที่เก็บของนะคะเมื่อเปิดขึ้นมาเนี่ยคุณจะเจอกับยางอะไหล่นะคะคันนี้ให้ยางอะไหล่มาด้วยเลยอันนี้ส่วนตัวคือชอบมากๆนะคะเป็นความอุ่นใจโดยเฉพาะที่เราเดินทางต่างจังหวัดนะคะโอกาสที่เราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแล้วตัวยางเนี่ยไม่สามารถปะได้เนี่ยมีอยู่นะคะการที่มียางอะไหล่มาด้วยเนี่ยก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวปิดกระโปรงหลังดูด้วยกันนะคะอันนี้จะมีปุ่มอยู่ทางด้านซ้ายนะคะสมมติว่ามีอะไรมาขวางนะคะอันนี้ก็ถือว่าเซ็นเซอร์ทำงานไวระดับหนึ่งนะคะพอชนกับแขนปุ๊บก็ยกกลับขึ้นไปด้านหลังเนี่ยมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้มีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยอีก1จุดเด่นเลยนะคะที่เราเห็นครั้งแรกเรารู้สึกว่าว้าวก็คือห้องโดยสารด้านหลังนะคะเรื่องแรกเนี่ยคือประตูเนี่ยเปิดได้กว้างมากๆเนี่ยเกือบ90องศาเลยซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะโดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กๆใช่ไหมคะต้องมีการขนคาร์ซีทเข้าออกจากรถเนี่ยอันนี้ก็ทำได้ง่ายแล้วก็ห้องโดยสารภายในเนี่ยก็จะเห็นว่ากว้างขวางเลยนะสำหรับห้องโดยสารตอนท้ายเล็กรูมนี่เยอะแล้วก็ถือว่ากว้างเลยและแน่นอนนะคะคลิปนี้เชนกับกอล์ฟจะพาทุกคนลองขับเจ้า Ion V ขับทางไกลจากกรุงเทพไปเชียงใหม่แล้วก็เดี๋ยวมีขับขึ้นเขาด้วยนะคะระหว่างทางก็เดี๋ยวเราจะได้ดูเรื่องของการชาร์จค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานในความเร็วต่างๆแล้วก็รีวิวภายในให้ได้ชมกันด้วยนะคะขอบคุณทาง Ion Thailand นะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันและก่อนจะออกเดินทางนะคะฝากกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่อง CG Go นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานอกจากนี้คุณยังสามารถที่จะสมัครเป็น Membership ของช่องเราได้นะคะก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านของเรานะคะและขอบคุณกำลังใจผ่านการชมคลิปจากทุกๆคนด้วยค่ะตอนนี้นะคะรถเราก็ชาร์จแบตเต็ม 100% พอดีเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าไปกันค่ะที่หน้าจอรถเนี่ยเราชาร์จแบตเต็ม 100%ตัวเลขตรงนี้จะขึ้น602กิโลเมตรนะครับตามสเปคของรถเลยซึ่งโชว์เป็นมาตรฐาน NEDC หน้าจอกลางเนี่ยจะไม่มีโชว์เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะเราต้องเข้ามาที่รูปรถนี้นะครับแล้วก็มาที่เมนูการใช้พลังงานในการขับขี่มาที่การปล่อยกระแสไฟนะครับถึงจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้เราดูอนาคตถ้าเขาอัปเดตซอฟต์แวร์มาเนี่ยขอให้เพิ่มตรงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับขึ้นมาโชว์ไว้บนหน้าจอนี้ก็ได้หรือว่าโชว์บนหน้าจอคนขับนะที่แผนที่เนี่ยถ้าเรากดตำแหน่งนี้แล้วก็ช่วง EV ตรงเนี้ยจะแสดงถึงรัศมีที่รถจะวิ่งไปได้นะครับในพื้นที่ที่เป็นสีเขียว
ก็จะเห็นว่าวิ่งไปได้ถึงนครสวรรค์พิจิตรเลยนะครับอันนี้อาจจะต้องขับใช้ความเร็วสักไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าจะไปได้ไกลๆนะครับถ้าดูจากระยะทางบนหน้าจอที่ขึ้น600กิโลเมตรเนี่ยมันยังไม่ถึง600กิโลเมตรเลยนะครับแต่ละพื้นที่ตากเนี่ยประมาณ400กิโลเมตรแต่ขึ้นเป็นสีแดงไม่ถึงด้วยนะแสดงว่าสีเขียวที่เขาทำให้เราเห็นเนี่ยเขาเผื่อไว้แล้วนะครับแปลว่าถ้าเราขับอาจจะเป็น100-120ช่วงที่เป็นเขียวๆเนี่ยน่าจะขับไปถึงนะเพราะว่ารถที่เป็น600กิโลเมตร NEDC เท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยมันจะวิ่งได้ถึง400กิโลเมตรอยู่นะครับขับไปตากเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูไปด้วยกันนะครับทีนี้ลองกดนำทางดูนะครับอันนี้ผมพิมพ์ไปที่โรงแรมที่เชียงใหม่ไว้แล้วนะปึ๊บแล้วก็กดนำทางนะครับเขาก็จะมีเส้นทางให้เราเลือกนะตอนนี้กำลังนับถอยหลังถ้าเราไม่กดยกเลิกหรืออะไรเนี่ยเขาก็จะนำทางนะครับเป็นเส้นทางบนสุด7ชั่วโมง35นาทีแบตเตอรี่ที่มีเนี่ยไปไม่ถึงนะซึ่งเราสามารถกดที่ตรงนี้ได้นะครับที่เป็นรูปชาร์จไฟเนี่ยเพื่อหาสถานีชาร์จบริเวณใกล้เคียงนะครับเดี๋ยวลองซูมออกดูนะตอนนี้เขาจะโชว์เฉพาะจุดชาร์จที่มันอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็กดกลับออกมากดตรงนี้อันนี้ก็ดูเส้นทางโดยรวมนะครับเดี๋ยวระหว่างที่เดินทางเนี่ยก็จะลองใช้งานแผนที่บนตัวรถไปด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่าระหว่างนำทางเนี่ยแผนที่จะแนะนำเรายังไงบ้างวันนี้ออกเดินทางจากที่เซ็นทรัลพระราม3บ่าย4:15 นาทีนะครับแล้วก็พอช่องชาร์จอยู่ทางด้านหน้ารถเนี่ยแล้วเรามาชาร์จในห้างจะรู้สึกว่ามันลำบากหน่อยนะครับถ้ามีรถจอดอยู่ทางด้านหลังด้วยคือถ้าเป็นการไปชาร์จตามสถานีชาร์จในปั๊มน้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่พอเป็นแบบนี้นะครับข้างหน้าก็ต้องระวังเสานะข้างหลังก็มีรถนะครับตรงนี้ยังดีนะครับยังกว้างหน่อยใช่ถ้าไปเจอแคบๆแล้วเอาหน้าเข้าแบบนี้ก็ยากอยู่นะครับในคันนี้ถ้าเราชาร์จแบตเต็ม 100% เนี่ยระบบดีเจนจะยังไม่ทำงานนะครับนี่เมื่อกี้ผมเหยียบเบรกมาเลยนะครับขีดเขียวๆเนี่ยมันขึ้นมันนิดเดียวแทบจะไม่ขึ้นเลยต้องรอให้แบตมันค่อยๆลดลงไปเหลือ99 98การรีเจนจะค่อยๆกลับมานะครับจนสัก 95% เนี่ยเริ่มรีเจนได้ตามปกติแล้วนะครับที่หน้าจอกลางเนี่ยตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 99% นะครับเวลาที่เราขับมาถึงตรงแยกเนี่ยจะมีเสียงพูดบอกขึ้นมานะครับแล้วก็มีรูปขึ้นมาให้เราดูนะแยกเนี่ยมันเป็นคล้ายๆตัว X นะครับเราก็ไปทางซ้ายชิดซ้ายตรงนี้ตรงไปยังเลนขึ้นทางด่วนตรงนี้บอกละเอียดอยู่นะครับบอกว่าตรงไปขึ้นทางด่วนด้วยนะด่านเก็บค่าผ่านทางในไม่ช้าจะถึงด่านเก็บค่าผ่านทางก็ยังมีบอกด้วยนะครับพอขับขึ้นทางด่วนมาแล้วนะครับก็จะมีรูปขึ้นมาบอกเราด้วยนะว่าให้อยู่ที่เลนไหนนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเข้าเลนขวาเนี่ยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะมีภาพที่เป็นกล้องรอบคันขึ้นมาโชว์นะครับขึ้นมาทับตัวแผนที่เราเลยแต่ถ้าเราไม่ต้องการจะดูก็กดปิดลงไปได้เพื่อที่จะได้ดูว่าเราต้องเข้าไปที่เลนไหนนะครับผมสังเกตดูเวลาที่เราจะไปถึงบนแผนที่นะครับระยะทาง690กิโลเมตรบอกว่าใช้เวลา7ชั่วโมง28นาทีจะไปถึงตอนเกือบเที่ยงคืนซึ่งเขาน่าจะคำนวณเอาใช้ความเร็วกับระยะทางหารกันตรงๆนะครับที่ความเร็วอาจจะเป็นสัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไม่ได้เผื่อการจราจรเพราะว่าถ้าเทียบกับใน Google Map เนี่ยบอกว่าเราจะต้องใช้เวลาถึง9ชั่วโมง15นาทีเวลาที่เราขับในเมืองเนี่ยแล้วเส้นจราจรมันค่อนข้างเยอะนะครับอาจจะมีบางตำแหน่งที่มันทับซ้อนกันแล้วเราเปิดระบบเลนคีปไว้อะมันก็จะมีจังหวะที่ดึงพวงมาลัยเรากลับนะครับถ้าใครไม่ชอบตรงนี้ก็สามารถปิดตัวเลนคีปไว้ได้นะครับไม่งั้นขับไปมันจะรู้สึกว่าเดี๋ยวก็ดึงพวงมาลัยไปลองใช้งาน Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Centering บนทางด่วนนะครับช่วงที่เราขับในเมือง
กดที่ก้านเกียร์ลงไป2ครั้งบนหน้าจอเนี่ยรูปพวงมาลัยจะขึ้นเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีให้เราเซตความเร็วโดยกดจากลูกกิ้งฝั่งขวามือนี้ตอนนี้รถกำลังเข้าโค้งให้เรานะครับเข้าโค้งเนียนๆเลยนะมันเป็นโค้งกว้างๆนะครับระยะห่างจากคันหน้าเนี่ยถ้าเป็นการขับในเมืองนะครับเราต้องเซตไว้ให้เป็นระยะต่ำสุดเลยนะไม่งั้นมันจะเว้นที่ด้านหน้าไกลนะครับเนี่ยตอนนี้ผมเซตไว้ระยะต่ำสุดแล้วก็ยังเว้นที่อยู่สัก3คันรถเลยนะครับระยะห่างเนี่ยปรับได้ทั้งหมด4ระดับแล้วก็จะมีออโต้อีก1อันเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับออโต้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะปรับตามความเร็วของรถนะถ้าความเร็วสูงก็เว้นระยะห่างให้มันไกลจากคันหน้าที่ความเร็วต่ำก็ให้ระยะใกล้ขึ้นนะครับเมื่อกี้ที่รถคันหน้าเขาเข้ามานะครับคันนี้ก็ชะลอแบบเบาๆนะไม่ได้ชะลอกระทันหันเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับตอนนี้เซต Adaptive Cruise Control ไว้ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS เนี่ยจะอยู่96กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอ GPS อยู่ที่116กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับมาถึงรังสิตแล้วนะครับเพิ่งลงโทเวย์มาพอดีระยะทางที่เราขับมาจากเซ็นทรัลพระราม3เนี่ย39กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยโชว์ว่า 17.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับโดยมีช่วงที่รถติดบนทางด่วนแถวพระราม3แล้วก็บนโทเวย์เนี่ยใช้ความเร็ว100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 90% พอดีนะครับแปลว่า 10% แรกที่เราขับเนี่ยหารออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.9 กิโลเมตรต่อ 1% นะครับแล้วก็ในคันเนี้ยมันจะมีทริปอยู่ให้ดูแค่อันเดียวนะครับไม่สามารถรีเซ็ตด้วยตัวเองได้นะต้องจอดรถแล้วก็ดับเครื่องนะครับตรงนี้จะรีเซ็ตทันทีตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่าวันนี้จะให้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆได้ยังไงอาจจะต้องใช้วิธีเทสที่ความเร็วต่างๆแล้วก็เทียบจากเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แทนนะครับว่า 1% เนี่ยที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะขับได้ระยะทางเท่าไหร่ระหว่างที่เราใช้งาน Adaptive Cruise Control เนี่ยคันนี้ก็สามารถรีเจนได้นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วเข้าไปหาคันหน้านะแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งจะเห็นว่ารีเจนขึ้นไปสุดเลยนะครับตอนนี้ขับอยู่บนถนนสายเอเชียแล้วนะครับขับมาได้ระยะทาง59กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยลดลงมาเหลือ 16.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรเพราะว่าหลังจากที่เราลงจากโทเวย์มาแล้วเนี่ยความเร็วที่ใช้ได้ก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 87% เราขับมาแล้ว 60.2 กิโลเมตรสำหรับความจุแบตเตอรี่ของคันนี้มันอยู่ที่ 75.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับซึ่งไม่รู้ว่า75เนี่ยมันคือปริมาณที่เราจะใช้ได้ทั้งหมดหรือว่าคือปริมาณเต็มๆของก้อนแบตเตอรี่นะครับคือถ้าเรารู้ว่า75นี่คือปริมาณที่จะใช้ได้เราเอาขนาดความจุของแบตเตอรี่เนี่ยหาร 100% เราก็จะรู้ว่าแบต 1% เนี่ยมันคือความจุของแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับและทีนี้เดี๋ยวเราจะเทสค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานโดยการวิ่งดูนะว่า 1% ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันวิ่งได้กี่กิโลเมตรนะครับทีนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้75กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยมันใช้ได้เต็มเลยหรือเปล่าถ้าเราเอามาหารเนี่ยตัวเลขมันก็อาจจะเพี้ยนไปนะครับเดี๋ยวรอช่วงที่รถมันน้อยกว่านี้นะแล้วผมจะเริ่มเทสค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพราะว่าถ้าเราเทสเวลาที่รถเยอะๆนะครับพอขับไปเรามีแตะเบรกชะลอเนี่ยตัวรถเนี่ยรีเจนไฟกลับเข้ามาทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันจะไม่คงที่นะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยใช้ Adaptive Cruise Control นะครับขับได้ระยะทางเกือบ7กิโลเมตรเลยนะครับนี่ขนาดว่าบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมแล้วนะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันล่ะคะตอนนี้ยังอยู่แถวอยุธยานะครับขับมาได้96กิโลเมตรตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 14.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับ
ราะว่าวันนี้รถค่อนข้างเยอะเลยนะทำให้ขับใช้ความเร็วอยู่แถวๆ80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เมื่อกี้มีการทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานไปด้วยเลยทำให้ขับช้าลงนะครับค่าเฉลี่ยรวมเนี่ยก็ลดลงแบตเตอรี่เราเหลือ 81% นะครับวิ่งได้เกือบ100 กิโลเมตรแล้วสมมุติเราตีไปเลยว่าเดี๋ยวสัก 80% เนี่ยก็น่าจะวิ่งได้100 กิโลเมตรแปลว่า 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ5 กิโลเมตรเลยนะแล้วก็จากที่เมื่อกี้ทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว80เนี่ยแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้เกือบ7 กิโลเมตรเลยนะครับนี่ขนาดว่าบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200 กิโลกรัมนะใช่แล้วก็เปิดใช้โหมดตู้เย็นด้วยแต่ตู้เย็นคันนี้กินไฟน้อยดีจริงๆนะครับที่ได้ทดสอบไปก่อนหน้านี้นะเปิดใช้งาน12 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปแค่ 2% เองทั้งที่เซตเป็นอุณหภูมิแช่แข็งเลยนะครับ-15 องศา12 ชั่วโมงใช้แค่ 2% ใช่รถคันนี้ตู้เย็นนี่สมกับเป็นฟังก์ชันตู้เย็นจริงๆนะล็อกรถดับเครื่องไว้ก็เปิดให้ตู้เย็นทำงานได้ตลอดเวลาเลยนะจะทำงานจนกระทั่งแบตเตอรี่ตัวรถเนี่ยต่ำกว่า 10% ถึงจะปิดตัวการทำความเย็นลงไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่างถ้าสมมติว่าเราขับทางไกลมีแวะซื้อของหรืออะไรที่จะต้องแช่เย็นแช่แข็งอันนี้ก็ทำงานตลอดเวลาเลยนะไม่ว่าจะตอนที่เราจอดรถทิ้งไว้ก็ยังทำงานอยู่ภายในของคันนี้เนี่ยจะมี2สีนะคะก็คือสีดำกับสีส้มคันที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะซึ่งดีไซน์ภายในเนี่ยแม้ว่าจะเป็นสีดำเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกทึบนะคะเพราะว่าจะเห็นว่าครึ่งบนของห้องโดยสารเนี่ยเขาจะใช้เป็นสีเทาอ่อนนะคะส่วนครึ่งล่างเนี่ยจะเป็นสีดำก็ดูเรียบหรูไปอีกแบบหนึ่งนะคะตัวหน้าจอของคนขับเนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด 8.88 นิ้วนะคะแล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยที่ใช้สำหรับการควบคุมต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ 14.6 นิ้วด้านใต้หน้าจอลงมานะคะก็จะมีสัญลักษณ์ไอออนพร้อมกับตัวช่องแอร์นะคะซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างถูกใจเชงนะคือเป็นการปรับแบบแมนนวลตอนแรกก็จะปรับแอร์ต้องปรับตรงไหนพอมองมาเฮ้ยปรับได้เลยจริงๆแล้วการที่มีช่องแอร์แมนนวลนี่มันสะดวกดีนะตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องวางมือถือนะคะซึ่งทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น wireless charge นะคะมีสัญลักษณ์เขียนมาด้วยนะคะว่า max 50 วัตต์นะคะพอเราเอาโทรศัพท์วางเนี่ยก็จะชาร์จได้เลยอันนี้เขาก็ทำสโลปมาเป็นความเอียงที่กำลังดีนะคะในการกินต่างๆก็ง่ายพอวางมือถือลงมานะครับจะได้ยินเสียงลมเลยนะลมที่เขาเป่าระบายอากาศให้กับมือถือระหว่างชาร์จเนี่ยแรงดีนะครับเอามือมาตรงเนี้ยลมนี่พัดขึ้นมาเลยแล้วก็นอกจากตรงนี้ถ้าเกิดระบายความเย็นไม่พอนะแอร์ตรงเนี้ยเราปรับก้มมาสุดเนี่ยเป่าเข้ามือถือเราพอดีเป๊ะเลยนะครับเข้าทางด้านบนถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำนะคะซึ่งอันนี้จะมีมาให้2ช่องขนาดช่องเนี่ยกลางๆนะคะไม่ได้ใหญ่เดี๋ยวจะลองเอาขวดน้ำขนาดทั่วไปนะคะคือ600มิลลิลิตรเนี่ยวางนะคะก็วางได้พอดีนะคะแต่ถ้าเป็นพวกแก้วน้ำสแตนเลสขนาดใหญ่อันนี้จะต้องลองวางดูนะถัดจากที่วางแก้วน้ำนะคะก็คือตู้เย็นของเรานั่นเองตำแหน่งการเปิดนะคะปุ่มเปิดตู้เย็นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะทางด้านขวากดมานะคะคือตรงนี้นะคะเปิดเข้ามาก็จะเห็นตู้เย็นขนาด 6.6 ลิตรนะคะซึ่งสามารถใส่ขวดน้ำขนาด600ซีซีเนี่ยได้6ขวดแช่พร้อมกันได้เลยนะคะอย่างตอนนี้นี่ก็มีแช่น้ำอยู่3ขวดนะคะแล้วก็มีแช่นมมาอีก1ขวดนะคะอันนี้ก็มีไฟมีอะไรเรียบร้อยเจ้าตู้นี้นะคะเป็นตู้ที่ทำได้ทั้งความเย็นตู้แช่แข็งแล้วก็ทำความร้อนนะคะอุณหภูมิที่ทำได้อยู่ที่-15 องศาถึง50 องศาเลยทีเดียวและตรงด้านใต้คอนโซลกลางนะคะนี่ก็จะมีที่สำหรับชาร์จนะคะก็จะเป็นช่องชาร์จ USB-A 1 ช่องนะคะแล้วก็ USB-C อีก1ช่องทางด้านในนี้นะคะทางฝั่งอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ว่า
ทางฝั่งคนขับอันนี้ก็จะมีรูสำหรับ12โวลต์อีก1รูซึ่งที่วางเก็บของตรงเนี้ยเขาก็จะมีทำผนัง2ข้างสูงขึ้นมานะคะป้องกันของเนี่ยหล่นไปที่บริเวณที่วางเท้าด้วยอย่างตอนนี้ที่เราวางไว้อยู่เนี่ยก็คือคู่มือนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ให้มากับตัวรถนะคะก็จะมีตัวคู่มือเริ่มต้นใช้งานแบบย่อคู่มือการใช้งานให้มาเป็นเล่มนะคะอันนี้ก็ถือว่าดีนะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่เราต้องการหาข้อมูลเนี่ยการมีคู่มือเป็นเล่มอยู่ด้วยเนี่ยก็อุ่นใจนะคะเพราะถ้าคู่มือมีเฉพาะระบบออนไลน์เนี่ยบางทีในจังหวะคับขันที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะลำบากเหมือนกันมีคู่มือการรับประกันการบำรุงรักษาแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือตัวคู่มือการกู้ภัยฉุกเฉินซึ่งถ้ากรณีเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดอุบัติเหตุนะคะก็จะต้องเอาคู่มืออันนี้แหละให้กับกู้ภัยนะคะด้านในก็จะมีข้อมูลที่สำคัญที่ทางกู้ภัยจำเป็นต้องรู้นะคะแล้วก็ถัดจากหน้าจอนะคะนี่ค่ะตัวไฟ Ambient Light อันเนี้ยเขาจะทำไฟให้มันสะท้อนขึ้นมากับตัวผนังที่ทำให้มันมีลวดลายนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีอะไรต่างๆได้ไปในหน้าจอเดี๋ยวพาไปดูด้วยแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยมีช่องแอร์นะคะสำหรับคันนี้เนี่ยฉันรู้สึกว่าช่องแอร์เนี่ยปรับได้ง่ายมากนะพอเป็นระบบแมนนวลเนี่ยการปรับให้มันพอดีกับที่เรานั่งเนี่ยให้แอร์เนี่ยมันโฟลว์มาในตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยทำได้ง่ายเลยทีเดียวคันนี้นะคะก็จะมีตัวลำโพงมาให้9จุดนะคะมาดูที่ประตูด้านข้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็น Ambient Light เช่นเดียวกันแล้วก็อันนี้นะคะดีไซน์ที่เป็นสีเงินนะคะเงาๆตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็คือแฮนเดิลในการเปิดประตูนะคะเนี่ยจะเห็นว่าสอดมือเข้าไปเพื่อใช้ในการเปิดประตูค่ะแล้วก็ตรงนี้ปุ่มที่ปรับกระจกนะคะลำโพงของ Adigo พื้นที่ตรงนี้นะคะสำหรับการวางของเนี่ยก็ถือว่ากว้างพอสมควรสามารถที่จะวางขวดน้ำขนาด600 ml เนี่ยได้สบายๆนะคะแล้วก็ตรงนี้ฉันก็ลองวางพวกกล่องแว่นแล้วก็ยังมีที่วางของอีกนิดหน่อยด้วยนะคะคันนี้นะคะไม่มี glove box นะคะก็คือไม่มีช่องเก็บของด้านหน้าซึ่งส่วนตัวแอบรู้สึกว่าไม่สะดวกนิดนึงนะอย่างคู่มือเมื่อกี้เราก็คิดว่ามันควรจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้แหละถูกไหมเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นเกิดคนขับเขานั่งอยู่คนเดียวมันก็เป็นตำแหน่งที่มันยังเปิดหยิบได้ง่ายนะคะก็ไม่มีมานะคะแต่สิ่งที่มีมาให้เนี่ยจะเป็นนี่นะคะที่สำหรับแขวนพวกถุงนะคะมีให้2อันนะคะพอเริ่มมืดแล้วเนี่ยก็เริ่มเห็นแสงชัดเจนขึ้นนะคะตรงนี้นะคะที่เป็นบริเวณไวเลสชาร์จเนี่ยก็มีแสงไฟ Ambient Light นะคะเป็นกรอบล้อมรอบเลยนะคะและคันนี้นะคะเขาให้ Panoramic Glass Roof มาพร้อมกับม่านไฟฟ้าด้วยนะสำหรับการเปิดปิดม่านไฟฟ้าเนี่ยสามารถควบคุมผ่านทางหน้าจอนะคะก็คือเราจะเข้าไปที่โหมดรถแล้วก็เมนูด้านบนเลยนะคะควบคุมการเปิดปิดจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยเราจะเห็นรถเนี่ยจากมุมมองด้านบนนะคะก็คือท็อปวิวแล้วก็ทางขวามือเนี่ยจะมีเขียนว่าม่านบังแดดอันนี้ก็ใช้กดเปิดปิดได้เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าทางลัดเพื่อที่จะเข้ามาที่โหมดเนี่ยได้จากที่หน้าจอได้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูโหมดอื่นๆกันด้วยนะคะระบบไฟส่องสว่างตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเลื่อนปรับมาเนี่ยระบบไฟส่องสว่างตรงนี้เนี่ยจะมีระบบแสงสว่างกับแสงโดยรอบนะคะแสงโดยรอบเนี่ยก็คือ Ambient Light นั่นเองนะคะอันนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดหรือปิด Ambient Light ก็ได้นะคะเช่นใครไม่ชอบให้มันมีแสงแยงตาใช่ไหมคะรู้สึกว่ามันแยงตาก็ปิดได้แล้วก็เปิดเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดโดยที่เป็นให้สีเนี่ยเลือกตามโหมดติดตามการขับขี่หรือจะเลือกสีเองก็ได้เหมือนกันนะคะอย่างตอนนี้เราเลือกเป็นสีเดียวนะคะแล้วก็เลือกเป็นสีนี้อยู่นะคะระดับความสว่างตอนนี้เราเปิดสว่างสุดแล้วนะคะก็รู้สึกว่าไม่ได้แยงตานะเดี๋ยวยังไงตอนกลางคืนจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงด้วยนะคะในกล้องเนี่ยจะเห็นความเข้มของสีเนี่ยน้อยกว่าความเป็นจริงนะคะ
เมื่อมองด้วยตาเปล่าตอนนี้สีเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับในหน้าจอนะคะจะเป็นสีทีลแบบนี้เดี๋ยวเราเลือกเป็นสีที่มีความเข้มกว่านี้หน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราเลือกสีแดงนี่นะคะบรรยากาศในห้องโดยสารพอเลือกสีแดงนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะคะสามารถเลือกให้ไฟตกแต่งกระพริบตามเสียงเพลงได้ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวนี้นี่โหมดนี้นี่มีกันในหลายๆยี่ห้อเลยนะคะเดี๋ยวมาดูที่ต่อมานะคะห้องนักบินอัจฉริยะตัวเบาะนะคะเบาะลมเย็นมีให้ทั้งคนขับแล้วก็ที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะซึ่งในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยเราก็เปิดใช้เบาะลมเย็นมาตลอดเลยก็รู้สึกว่าเบาะลมเย็นเนี่ยทำงานได้ดีนะคะก็เย็นสบายเลยทีเดียวการปรับโหมดลมเย็นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะการระบายอากาศและการทำความร้อนซึ่งก็สามารถเลือกได้3แบบนะคะระบายอากาศเพิ่มความร้อนสมาร์ทแล้วก็ระบายอากาศเนี่ยก็จะเลือกได้3เลเวลซึ่งตอนที่ผ่านมาเนี่ยเชงใช้เป็นเลเวล1เนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างเย็นแล้วนะเพราะฉะนั้นแบบถ้าใครขี้ร้อนเนี่ยชอบแบบลมเยอะๆแรงๆเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเป็นเบอร์2เบอร์3ได้เลยเวลาที่เราใช้เป็นเบอร์3นะครับจะได้ยินเสียงเหมือนลมอยู่ทางด้านหน้าด้วยนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะเสียงมันอาจจะสะท้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทางฝั่งคนขับเนี่ยจะได้ยินเสียงเหมือนลมมาจากด้านหน้านะตอนแรกผมก็หามันเสียงอะไรแต่พอกดปิดให้มันลงมาเหลือเบอร์2เบอร์1เสียงมันก็เงียบลงไปนะทีนี้ลองฝั่งผู้โดยสารดูนะครับว่าเชงเขาจะได้ยินหรือเปล่าก็รู้สึกว่ามีได้ยินเสียงลมนะอยู่ตรงไหนถ้าทิศทางนี่ไม่ค่อยแน่ใจแต่ว่ามันเป็นเปิดแล้วเนี่ยมันจะได้ยินมากขึ้นนิดนึงต้องบอกว่าแม้ว่าเปิดเบอร์3แล้วอะเสียงลมไม่ได้ดังมากนะใช่แต่ว่าโอเคคือถ้าไม่ได้สังเกตว่าเสียงลมเนี่ยมันดังขึ้นหรือเปล่าเมื่อเปลี่ยนระดับเนี่ยถ้ากดเฉยๆเลยโดยไม่ได้ตั้งใจฟังก็ไม่ได้ยินนะแล้วก็คันนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะก็คือตำแหน่งเบาะเนี่ยสามารถที่จะเมมโมรีได้ทั้งที่นั่งของคนขับและที่นั่งของผู้โดยสารด้านหน้าหรือก็คือผู้ช่วยคนขับนะคะที่นั่งเชงจะเมมโมรีได้แล้วด้วยนะแล้วก็โหมดนวดค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะมีให้เลือกถึง5โหมดเลยแถมเรื่องของน้ำหนักการนวดเนี่ยก็เลือกได้3ระดับนะคะนุ่มนวลมาตรฐานแล้วก็กำลังนี่เดาว่าน่าจะแปลมาจาก powerful นะจริงๆน่าจะใช้เป็นพวกแบบว่าเต็มกำลังอะไรแบบเนี้ยหรือเต็มพลังแล้วก็การนวดเนี่ยแม้ว่าจะใช้นุ่มนวลแล้วเนี่ยก็ถือว่าการนวดเนี่ยแรงนวดที่ออกมาเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบนวดเนี่ยก็น่าจะชอบโหมดนี้อยู่มีให้เลือกหลายอย่างเลยยืดทั้งตัวยืดผ่อนคลายแผ่นหลังยืดผ่อนคลายยืดหลังผ่อนคลายงงอะดิ ตอนไปรีวิวตอนไปรีวิวผมก็ยังงงนะครับคือมันคำมันพาย้อนกันอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันยืดทั้งตัวนี่เหมือนกับไปสมัยเรียนภาษาไทยแล้วฝึกพูดให้ชัดนะเนี่ยผ่อนคลายแผ่นหลังผ่อนคลายนี่คือที่มาว่าทำไมสับสนผ่อนคลายรอบเอวแล้วก็คลายหลังส่วนบนอันนี้2ต่างกันยังไงเดี๋ยวลองใช้หน่อยสิผ่อนคลายแผ่นหลังเนี่ยอันนี้มันควรจะนวดทั้งแผ่นหลังนะก็คือทั้งหลังช่วงบนแล้วก็หลังช่วงกลางช่วงล่างมันก็จะเป็นการนวดขึ้นมาเป็นคลื่นนะคะจากด้านบนก่อนแล้วก็มาด้านส่วนกลางแล้วก็มาส่วนด้านล่างของหลังไหนแผ่นหลังผ่อนคลายแผ่นหลังผ่อนคลายเนี่ยมันจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งนะคะต่างกันที่จังหวะแต่ว่าก็จะทั้งแผ่นหลังเลยนะทั้ง2หมวดนี้คือทั้งแผ่นหลังแต่ถ้าต้องการเน้นแค่ช่วงรอบเอวหรือหลังช่วงล่างก็เลือกอันนี้แล้วก็ถ้าจะเน้นผ่อนคลายหลังส่วนบนก็เลือกอันนี้เนี่ยจะนวดเฉพาะในบริเวณที่เป็นแผ่นหลังนะคะจะไม่รวมถึงบริเวณที่นั่งที่นี่นะอุปกรณ์เสริมตัวรถซึ่งในโหมดนี้มีหลายอย่างเลยนะคะที่ปัดน้ำฝนก็อยู่ที่นี่การเปิดปิดโหมดเรื่องของการชาร์จแบบไร้สายก็อยู่ที่นี่แล้วก็จะมาถึงตู้
ตู้เย็นนะคะซึ่งจะปิดโหมดการทำงานก็ได้จะใช้เป็นโหมดทำความร้อนโหมดแช่เย็นหรือแช่แข็งก็ได้นะคะอย่างปัจจุบันตอนนี้เราใช้เป็นโหมดแช่เย็นเรนจ์อุณหภูมิที่ให้เลือกก็จะเป็น0 ถึง 20 องศานะคะถ้าเลือกเป็นทำความร้อนเนี่ยอุณหภูมิที่ให้เลือกจะเป็น35 ถึง 50และถ้าเป็นแช่แข็งเนี่ยจะอยู่ที่-15 ถึง-1นะคะแต่เราเลือกเป็นแช่เย็นไว้แล้วก็สามารถเปิดโหมดห่างจากรถและยังทำงานต่อเนื่องได้นะคะในกรณีที่เราต้องการให้ตู้เย็นทำงานแม้ว่าเราจะดับเครื่องหรือว่าไม่ได้อยู่ในรถมีการเปิดโหมดล็อกป้องกันเด็กของตู้เย็นด้วยนะคะสำหรับโหมดนี้นะครับตัวตู้เย็นเนี่ยมันจะมีหน้าจออยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้ลูกๆนะครับมากดปรับเปลี่ยนอุณหภูมิเปลี่ยนโหมดเราก็กดล็อกไว้เผื่อว่าเดี๋ยวเขาไปกดเล่นจากที่แช่ของจะให้เย็นๆกลายเป็นโหมดทำความร้อนนะครับใช่ก็คือตู้เย็นเนี่ยนอกจากควบคุมผ่านหน้าจอเนี่ยก็สามารถควบคุมผ่านแอปแล้วก็ผ่านแผงควบคุมที่หน้าตู้เย็นได้ด้วยนะคะแล้วก็มาดูตัวม่านบังแดดนะคะเปิดทางด้านขวานะคะขนาดกระจกนี่ให้มาถือว่าเป็นแผ่นใหญ่แล้วก็กว้างอยู่นะคะแล้วก็ไฟที่ใช้เนี่ยจะเป็นลักษณะของทำเป็นเฟรมรอบกระจกนะคะที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่มันดูมัวๆเนี่ยเนื่องจากเรายังไม่ได้ลอกตัวแผ่น protection film ออกนะคะของจริงเนี่ยก็จะเวลาไปใช้งานจริงคุณก็ลอกออกได้เลยเนาะช่วงกลางคืนแบบนี้นะคะตอนนี้6 โมงกว่าแต่ว่าเริ่มไม่มีแสงแล้วนะเพราะว่าเป็นหน้าหนาวนี่ก็จะประมาณนี้ขนาดใหญ่ดีชอบเลยนี่นะคะตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกแล้วนะคะบรรยากาศนี้ก็สวยอยู่ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 70% นะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้155 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยลดลงมาเหลือ 14.5 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวิ่งได้ระยะทาง 4.84 กิโลเมตรสำหรับแบตเตอรี่ที่หายไป 1% ข้างหน้านี้ติดไฟแดงพอดีนะครับแล้วก็ผมใช้ Adaptive Cruise Control เข้ามานะเซตระยะห่างไว้ให้ไกลสุดก่อนนะคันนี้โอเคนะครับเมื่อกี้มาที่ความเร็วประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถึงแม้คันหน้าจะจอดสนิทอยู่กับที่เนี่ยการชะลอความเร็วของเขาก็ยังทำได้ยังไม่น่ากลัวนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าเราใช้ความเร็ว80มาด้วยนะแล้วเราต้องตั้งระยะห่างให้ไกลที่สุดนะครับเขาจะได้จับระยะของรถคันหน้าได้ตั้งแต่ระยะห่างๆไม่งั้นต้องรอรถวิ่งเข้ามาจนเกือบจะถึงแล้วเขาค่อยเบรกอันนั้นน่าจะเสียวหน้าดูนะทีนี้เดี๋ยวรอดูแป๊บหนึ่งนะครับว่าจะมีการ stop and go ให้หรือเปล่านะครับตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะครับเราน่าจะจอดมาประมาณ5 นาทีพอรถด้านหน้าเคลื่อนตัวเนี่ยเราต้องแตะคันเร่งเบาๆนะครับเขาจะมีข้อความขึ้นมาเตือนให้เราแตะคันเร่งเพื่อให้ระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยกลับมาทำงานอีกครั้งนะครับขับมาได้ระยะทาง212 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 59% ใช้ไปแล้ว 41%ถ้าหารจากแบตเตอรี่ที่ใช้ไป 41% กับระยะทาง212 กิโลเมตรเนี่ย 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ5 กิโลเมตรนิดๆนะครับซึ่งถ้าไปเทียบกับความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เราทดสอบไปก่อนหน้าเนี่ย 1% เนี่ยวิ่งได้6 กิโลเมตรกว่าๆก็แปลว่าถ้าเราจะขับให้ได้ระยะทางตามที่เคลมเนี่ยต้องใช้ความเร็ว80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับมาได้ระยะทาง253 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100 กิโลเมตรความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในช่วง80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าวันนี้ตั้งแต่ขับมาเนี่ยรถยังเยอะตลอดทางเลยนะครับตั้งแต่กรุงเทพถึงนครสวรรค์นี่เราพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาได้นิดเดียวเนี่ยก็ยังมีรถเยอะอยู่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือนี่ก็คือ 51% นะครับเราวิ่งมาแล้ว250 กิโลเมตรแบตเพิ่งหมดไปครึ่งเดียวนะครับถ้าใช้ความเร็วประมาณ80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็วิ่งได้ถึง500 กิโลเมตรเลยนะครับทางด้านซ้ายที่เรากำลังขับผ่านเนี่ยคือปั๊ม PT ที่มี Elex by eGat ตู้150 กิโลวัตต์นะครับสำหรับ Ion V เนี่ยยังไม่จำเป็นต้องชาร์จนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เรายังเหลือตั้ง 50% เลย
แล้วก็ระยะทางที่วิ่งมาถึงหน้าปั๊ม PT ก็คือ256กิโลเมตรนะครับคันนี้ยังสบายๆนะไปชาร์จที่ตากได้เลยนะครับระยะทางที่เหลือที่จะวิ่งได้เนี่ยเหลืออีกตั้ง304กิโลเมตรถ้าเราคำนวณแบบเอาแค่สัก 70% เนี่ยก็73 21ก็ตีว่าน่าจะวิ่งได้อีก200กิโลเมตรเลยนะครับตอนนี้เรามาถึงที่ปั๊มปตท.โค้งไผ่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับเดี๋ยวผมพาแวะดูนะว่า EV Station Charging Hub เนี่ยตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงแล้วบ้างนะครับมาล่าสุดคือเมื่อ2อาทิตย์ก่อนนะก็ยังเหมือนเดิมนะครับตู้ชาร์จเนี่ยยังหุ้มพลาสติกไว้สังเกตว่าคราวก่อนที่มาเนี่ยเขาหุ้มเหมือนเป็นการหุ้มแบบขนย้ายนะครับแต่วันนี้จะเป็นการหุ้มเหมือนแค่เอาถุงพลาสติกมาสวมไว้เฉยๆไม่แน่ใจว่ามีการเทสแล้วด้วยหรือยังนะครับอาจจะเทสแล้วก็คุมพลาสติกไว้ก่อนนะเดี๋ยวแวะลงไปถ่ายให้ดูใกล้ๆกันอีกทีนะครับนี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วคิดว่าก็น่าจะเปิดทันนะเปิดให้ทันใช้งานปีใหม่นะครับแล้วก็คาดว่าคงจะตั้งแค่4ตู้นะครับตู้ที่5นี้ยังไม่เห็นมาเลยนะสำหรับที่ปตท.โค้งไผ่เนี่ยช่วงกลางคืนไม่ค่อยมีรถแวะเลยนะครับเพราะว่ามีแค่เซเว่นที่เปิดแล้วก็มีห้องน้ำพวกคาเฟ่อเมซอนก็ปิดร้านอาหารก็ปิดนะครับแต่อีกหน่อยเนี่ยถ้ามีรถ EV มาชาร์จเยอะๆก็อาจจะเริ่มมีร้านต่างๆมาเปิดเพิ่มขึ้นนะครับระยะทางที่เราขับมาจากกรุงเทพเซ็นทรัลพระราม3เนี่ยตีว่า300กิโลเมตรพอดีนะครับ299.9ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 14.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรคือถ้าบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลกรัมแล้วขับใช้งานคล้ายๆที่ผมขับมาวันนี้นะครับความเร็วจะอยู่80-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะด้วยสภาพการจราจรที่รถค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ขับออกจากเลี่ยงเมืองนครสวรรค์มาถึงปตท.โค้งไผ่เนี่ยก็รถบรรทุกก็เยอะรถที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็เยอะนะครับใช้ความเร็วเต็มที่ก็ไม่เกิน110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนอกจากจะขับแบบมุดไปมานะครับถึงจะขับได้เร็วแต่ถ้าตามสภาพการจราจรเนี่ยความเร็วที่ใช้งานก็จะอยู่ช่วง80 ถึง 110นะครับนานๆจะได้ขับ110สักทีหนึ่งมาดูที่ระยะทางที่เหลือนะครับเหลืออยู่254กิโลเมตรที่จะวิ่งได้แล้วก็แบตเตอรี่เรายังเหลืออีกตั้ง 42% เลยนะครับคือสำหรับคันเนี้ยถ้าจะเดินทางไปเชียงใหม่อาจจะยังไม่ต้องชาร์จที่นี่ก็ได้นะไปชาร์จที่ตากทีเดียวหรือว่าถ้าอีกหน่อยมีร้านข้าวเยอะๆจะแวะกินข้าวที่นี่แล้วก็ชาร์จไปด้วยก็ได้เพราะว่าคันเนี้ยชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์ของปตท.เนี่ยจะเป็นกระแสไฟ300แอมป์นะครับคันนี้จะรับกำลังไฟได้สูงสุดที่120กิโลวัตต์ก่อนที่จะมาเชียงใหม่เนี่ยผมเอาคันนี้ไปเทสชาร์จกับตู้360กิโลวัตต์ซึ่งมันรับกำลังไฟประมาณเกือบ160กิโลวัตต์ได้จนถึง 30% ตอนนั้นแบตเตอรี่อาจจะเริ่มอุณหภูมิสูงแล้วเขาก็เลยดรอปกำลังไฟเหลือช่วง116ถึง119กิโลวัตต์นะครับแล้วก็รับกระแสไฟอยู่ที่300แอมป์ซึ่งมันจะพอดีกับตู้ชาร์จนี้เลยนะครับเขาสามารถชาร์จที่กำลังไฟ116ถึง120กิโลวัตต์เนี่ยตั้งแต่30ถึง 80% ได้ไม่มีการดรอปเลยนะครับชาร์จแบบนิ่งๆมาเลยแล้วก็ผมจะให้ดูระยะทางที่เราจะต้องขับไปต่อนะครับไปถึงเชียงใหม่เนี่ยมันอีก385กิโลเมตรคือถ้าจะขับไปถึงโดยที่ชาร์จที่นี่ครั้งเดียวเนี่ยเราต้องชาร์จให้เต็ม 100% แล้วก็ขับในความเร็วที่ไม่เกินสัก110นะผมให้เต็มที่อาจจะ80 100เป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเราขับไปด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มเจอพวกทางโค้งทางชันแล้วนะครับถ้าใช้ความเร็วสูงกว่านี้คิดว่าระยะทางไม่พอแน่ๆมาดูที่ตู้ชาร์จนะครับที่บอกว่าครั้งก่อนเรามาเนี่ยตู้นี้ยังถูกหุ้มไว้แบบแน่นๆเลยนะเนี่ยเหมือนเขาแกะออกมาต่ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แค่เอาพลาสติกมาคุมไว้ก่อนพวกตัวหัวชาร์จเนี่ยก็เอามาเสียบไว้ตรงนี้ละมี QR code เรียบร้อยนะครับแล้วก็ติดเบอร์ตู้แล้วด้วย0365น่าจะใกล้ได้ใช้แล้วนะครับ
ก็ได้พามาแวะดู EV Station Charging Hub กันแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขับมาถึงแยกที่จะเลี้ยวไปกำแพงเพชรนะครับ ขับมาได้ระยะทาง 349 กิโลเมตร ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.2 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งค่าเฉลี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้ความเร็วที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลัก แล้วก็แบตเตอรี่เราเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่ที่ 30% พอดีเป๊ะเลยนะครับ ระยะทางที่จะวิ่งได้บนหน้าจอเนี่ยเหลืออีก 184 กิโลเมตร ซึ่งขับไปถึงที่ตากได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ อีกเพียงแค่ประมาณ 70 กิโลเมตรก็จะถึงตากแล้ว ดูที่จอด้านหน้าคนขับนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูข้อมูลที่เขาโชว์ต่างๆนะ วิธีที่เราจะเปลี่ยนข้อมูลที่อยู่ตรงเนี้ยก็กดที่รูปดาวฝั่งซ้ายมือได้เลยนะครับ รูปดาวเนี่ยเราสามารถเซตได้ด้วยนะว่าจะให้มันทำงานเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับ โดยการกดค้างไว้แล้วก็จะมีเมนูขึ้นมาบนหน้าจอ ตอนนี้เซตให้มันเปลี่ยนข้อมูลที่โชว์ด้านหน้านี้นะครับสำหรับข้อมูลที่โชว์อยู่ตอนเนี้ยด้านขวานะครับก็จะเป็นทริปสำหรับการขับในครั้งนี้นะครับถ้าเรายังไม่ดับเครื่องเนี่ยตัวเนี้ยจะยังไม่หายไปนะแล้วก็ตรงกลางหน้าจอเลยเนี่ยก็จะแสดงข้อมูลลมยางนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเติมลมยางมาที่40 psi นะแต่ว่าเติมตอนเที่ยงนะครับตอนที่อากาศร้อนหน่อยแล้วตอนเนี้ยอุณหภูมิภายนอกลดลงมาเหลือ26องศาแล้วเลยทำให้ลมยางเนี่ยมันลดลงเหลือ38 psi นะครับสำหรับด้านซ้ายเนี่ยก็จะโชว์เป็นความเร็วของรถที่เราใช้อยู่ขณะนี้แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้คือผมใช้งาน Adaptive Cruise Control อยู่ส่วนรูปพวงมาลัยเนี่ยก็คือเลนส์เซนเตอร์ลิงที่คอยทำงานอยู่ตอนนี้นะครับด้านใต้ของความเร็วเนี่ยตรงนี้จะเป็นการรีเจนนะที่ผมถ่ายให้ดูไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวลองเร่งความเร็วเข้าไปหารถคันข้างหน้าเวลาเร่งความเร็วเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งรีเจนมาเลยนะครับเป็นแถบสีเขียวไปทางด้านซ้ายแทนแล้วก็ที่ด้านล่างเนี่ยก็คือระยะทางที่เหลือที่จะวิ่งได้ส่วนที่เขียนว่าสบายเนี่ยเขาแปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะแปลกๆหน่อยผมขับอยู่ในโหมด normal นะครับภาษาไทยเนี่ยใช้ว่าสบายนะจริงๆคันนี้อาจจะเรียกว่า comfort ก็ได้นะครับมี eco comfort แล้วก็ sport โอเค comfort นะครับเลยแปลว่าสบายแล้วก็อันนี้คือเวลานะครับด้านขวาสุดนู้นก็จะมีอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่26องศาทีนี้ผมจะกดให้เปลี่ยนไปหน้าถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นการจำลองให้เห็นถึงรถคันด้านหน้านะครับตอนนี้เราใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยตามความเร็วของรถคันข้างหน้าอยู่นะครับในระยะห่างที่เหมาะสมนะครับจะเห็นว่ารถคันด้านหน้าจะเป็นสีฟ้านะครับถ้าขับไปใกล้ๆก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นเหลืองเป็นแดงถ้าใกล้เกินไปแล้วก็เวลาที่ Blind Spot ทำงานเนี่ยนอกจากบนหน้ากระจกนะครับตรงมุมนี้ซ้ายและขวาก็จะมีรูปรถเป็นสีส้มๆแดงๆขึ้นมาให้เราเห็นนะครับว่ามีรถอยู่ในตำแหน่ง Blind Spot ไปที่หน้าถัดไปสามารถเอาแผนที่ขึ้นมาโชว์บนหน้าจอคนขับได้นะครับแล้วก็บอกว่าให้ขับไปอีก51กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเปลี่ยนต่อไปนะครับอันนี้ที่ขึ้นว่าไม่มีเนื้อหาก็คือโชว์ข้อมูลมัลติมีเดียแล้วก็กลับมาที่หน้าเดิมที่เราดูตอนแรกสุดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูที่กล้องรอบคันนะครับตอนนี้ขับอยู่ที่ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วลองกดเปิดกล้องรอบคันนี้ให้เปิดได้ด้วยนะครับบางคันก็คือที่ความเร็วเกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราจะไม่สามารถเปิดดูกล้องรอบคันได้นะที่ความเร็ว110นี่กดดูรถได้เลยนะดูเหมือนเรามองจากข้างนอกรถนะครับไปเห็นข้างหลังนู่นเลยนะข้างหน้ากำลังจะเข้าด่านเลยเดี๋ยวลดความเร็วลงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะดูภาพจากกล้องรอบคันตอนเข้าด่าน ด่านนี้ไม่มีครับด่านนี้เขาไม่ได้ตรวจนะนี่ค่ะให้ชะลอก็จะได้เห็นภาพนี่เนี่ยเอาไว้ดูอย่างนี้ได้เลยนะถ้าในเหมือนในหนังแอคชั่นหน่อยนะครับก็ต้องก้มหลบนะเวลากำลัง ขับหนี
ผู้ร้ายหรืออะไรนะครับ แล้วก็ดูกล้องเอา นี่ก็เลือกมุมนะพอเราเลือกมุมจากตรงนี้นะครับเขาก็จะเซตมุมกล้องให้เลยนี่ถ้ากดเป็น2มิติก็จะให้เห็นมุมจากล้อนะครับทางล้อด้านหน้านะคิดว่าใช่หรือเปล่าน่าจะจากกล้องที่อยู่ใต้กระจกมองข้างไหมใช่ใช่เพราะว่าคันนี้ไม่มีกล้องที่หันไปด้านหน้านะแล้วก็ผมเปิดไฟเลี้ยวเข้าซ้ายมานะคันเนี้ยเสียงไฟเลี้ยวมันค่อนข้างเบานะครับผมก็เลยบางทีก็ไม่รู้ว่ายังไม่ได้ปิดไฟเลี้ยวเพราะว่าตำแหน่งของพวงมาลัยเนี่ยแล้วแต่เซตนะครับพอดีตำแหน่งที่ผมเซตไว้มันบังสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวพอดีมันจะอยู่มุมพอดีนะเลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาก็จะอยู่มุมเนี้ยอันนี้ยังพอเห็นนะแต่ตำแหน่งซ้ายบางทีตำแหน่งที่ผมเซตเนี่ยมันบังสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวซ้ายด้วยกลับมาดูที่กล้องอีกทีนะครับถ้ากดเป็นมุมกว้างมุมกว้างนี้เขาจะเอามุมนั้นๆขึ้นมาโชว์นะครับอันนี้คือด้านหน้ามุมกว้างด้านหลังล้อหน้าล้อหลังแสดงว่าเมื่อกี้อาจจะแยกล้อเลยนะนี่ล้อหน้าล้อหลังนี่ล้อหน้านะนี่ล้อหลังมุมเมื่อกี้ล้อหน้ามุมแรกสุดที่เราดูใช่โอเคกลับมาดูชูดีนะครับโอเคเรากลับมาดู3มิติก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้องรอบคันดูได้ทั้งความเร็วต่ำแล้วก็ความเร็วสูงเลยนะเดี๋ยวผมพาแวะดูที่ปั๊ม PT นะครับอันนี้จะอยู่ก่อนถึงแยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปแม่สอดนะครับคราวก่อนที่ผมขับขึ้นเชียงใหม่เนี่ยมองเข้ามาเห็นตอนที่ขับผ่านพอดีนะครับตู้ Elex by eGat รุ่นที่เป็น150กิโลวัตต์เนี่ยมาตั้งแล้วนะครับที่นี่แต่ก่อนเนี่ยเราต้องขับเข้าไปจนถึงที่ตากนะตรงที่อยู่เลยไทยวัสดุไปนิดนึงนะครับอันนั้นเป็นตู้125กิโลวัตต์สำหรับที่เนี่ยเป็น150กิโลวัตต์รุ่นใหม่นะครับตู้ตัวแรงเลยนะจ่ายกระแสไฟได้ที่400แอมป์นะครับตากตอนนี้นี่มีสถานีชาร์จเยอะเลยนะ Outer Rim Lotus รวมถึง EV Station ที่อยู่ในตากเนี่ยก็มีอยู่2ที่เลยนะครับใน Big C อีก1ที่ก็เป็น3มี PEA มี Shell Recharge 180กิโลวัตต์สำหรับสถานีชาร์จนี้นะครับก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับตอนนี้เขารอให้การไฟฟ้าเนี่ยมาต่อไฟให้นะครับก็จะสามารถใช้งานได้คิดว่าอีกไม่เกิน1เดือนนะครับจะได้ใช้ตู้นี้ปีใหม่นี้เส้นทางขึ้นเหนือก็นอกจากที่กำแพงเพชรของ EV Station เนี่ยถ้าเปิดทันก็ได้มาอีก4ตู้ชาร์จ8หัวชาร์จนะครับ180กิโลวัตต์อันนั้นเป็น300แอมป์ส่วนที่นี่ก็จะเป็น150กิโลวัตต์400แอมป์นะครับปั๊ม PT เนี่ยอยู่ห่างจาก PT ที่ตาก 4.6 กิโลเมตรนะครับที่เราจะแวะชาร์จกันประจำเวลาขึ้นเชียงใหม่นะก่อนหน้านี้เนี่ยจากจุดนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นแยกที่ไปแม่สอดไทยวัสดุอยู่ตรงนี้แล้วก็ปั๊ม PT นะครับตู้ที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยเป็นตู้150กิโลวัตต์รุ่นใหม่นะครับที่ตอนนี้เขาก็ทยอยตั้งอยู่เรื่อยๆนะที่ตรงนั้นก็จะเขียนว่า150กิโลวัตต์นะครับวันนี้เราจะไปชาร์จที่ Shell Recharge 180กิโลวัตต์ที่เลยตัวเมืองตากไปหน่อยนะครับขับมาถึงจุดเนี้ยระยะทาง410กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์hourต่อ100กิโลเมตรช่วงตั้งแต่ออกมาจากปตท.โค้งไผ่นะครับก็เริ่มใช้ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตตอนนี้เหลือคือ 14% นะครับ Ion V คันนี้นะคะรับกำลังชาร์จ DC ได้สูงสุดถึง180กิโลวัตต์ทีนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยเขายังเป็นเทคโนโลยี400โวลต์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะชาร์จให้ได้กำลังสูงสุด180กิโลวัตต์เขาจะต้องไปชาร์จที่สถานีที่ปล่อยแอมป์ออกมาได้สูงนะคะก็คือที่450แอมป์ดังนั้นคันนี้จริงๆแล้วถ้าชาร์จที่สถานีของ Elex by eGat เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะว่า Elex by eGat เนี่ยเขาปล่อยกระแสออกมาได้ที่แอมป์สูงเหมือนกันนะคะก็คือ400แอมป์ขณะเดียวกันMax
กำลังไฟที่ปล่อยได้คือ150กิโลวัตต์เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอาคันนี้ไปชาร์จเนี่ยก็จะได้กำลังไฟสูงสุดที่150กิโลวัตต์ในขณะที่ถ้าเอาคันนี้เนี่ยไปชาร์จที่ปตทเนี่ยแม้ว่าตู้เนี่ยจะจ่ายได้สูงสุด180กิโลวัตต์แต่ว่าเขาปล่อยกระแสแอมป์เนี่ยที่300แอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเอา Ion V เนี่ยไปชาร์จเนี่ยมันคือ400โวลต์คูณ300แอมป์ก็คือชาร์จตู้ปตทเนี่ยจะได้กำลังไฟสูงสุดที่120กิโลวัตต์มาถึงปั๊มเชลที่ตากแล้วนะครับเชลตากไม้งามระยะทางบนหน้าจอนี่422กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 11% นะครับมาที่นี่ก็โล่งตลอดนะค่าชาร์จแพงนะครับรถต้องรับกำลังไฟได้สูงๆนะมาชาร์จถึงจะเหมาะกับราคานะครับระยะทางบนหน้าจอนะครับ422.8 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรความเร็วที่ใช้ในช่วง300กิโลเมตรแรกเนี่ยจะอยู่ประมาณ80ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าวันนี้รถเยอะนะครับแล้วก็หลังจากที่ออกจากปตท.โค้งไผ่เนี่ยช่วง100กิโลเมตรหลังนะครับความเร็วจะอยู่ในช่วง100ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางที่เหลือบนหน้าจอเนี่ยคือ70กิโลเมตรสำหรับแบตเตอรี่ที่เหลือก็คือ 11% นะครับชาร์จกับตู้180กิโลวัตต์ของเชลรีชาร์จที่ต่างนะครับกำลังไฟขึ้นสูงสุดแค่130กิโลวัตต์นะครับผมไม่แน่ใจนะว่าตู้ที่เนี่ยเขามีลิมิตไว้หรือเปล่าหลังๆแวะมาชาร์จแล้วได้ไม่ค่อยแรงนะครับตู้นี้สามารถจ่ายกระแสไฟได้สูงสุดถึง400แอมป์อย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะวิ่งขึ้นไปถึง150ถึง160กิโลวัตต์แต่ว่าเรายังรับได้อยู่แค่131กิโลวัตต์นะครับผมอาจจะชาร์จถึงแค่ประมาณ40ถึง 50% เพื่อที่จะวิ่งไปต่อถึงปั๊ม PT ที่เถินเราจะได้ไปลองตู้150กิโลวัตต์ของ Elex by EGAT นะครับนี่ใช้เวลาชาร์จไปเพียง4นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 11% ตอนนี้กระแสไฟที่จ่ายมาจากตู้อยู่ที่337ถึง338แอมป์นะครับไม่ได้จ่ายมาเต็มกับสเปคของตู้เนี่ยทำให้ตอนนี้กำลังไฟก็อยู่เพียงแค่130กิโลวัตต์ดูอุณหภูมิรถระหว่างที่เราชาร์จอยู่นะครับจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยอุณหภูมิจะสูงสักหน่อยนะประมาณ30กว่าองศาอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ประมาณ26องศานะครับดูบริเวณใต้กระโปรงหน้านะครับที่เห็นเป็นสีดำๆเข้มๆเนี่ยตรงนี้เป็นพวกน้ำยาแอร์ที่วิ่งมาเข้าตัวชุดวาล์วตรงนี้เกี่ยวกับระบบหล่อเย็นนะครับภายในด้านหน้าเนี่ยอุณหภูมิโดยรวมจะอยู่ประมาณ30กว่าองศาถ้าบริเวณไหนที่เราเห็นเป็นสีดำๆเข้มๆมันจะเป็นชุดของน้ำหล่อเย็นแล้วก็เป็นที่มาจากแอร์นะครับเนี่ยเย็นๆนะครับมาดูที่ตรงนี้ส่องลงไปด้านล่างทางใต้แบตเตอรี่เนี่ยก็คือคอมแอร์จะอยู่ตรงนั้นนะครับท่อที่ขึ้นมาจากคอมแอร์นะครับก็จะมีท่อที่เป็นน้ำยาฝั่งร้อนแล้วก็ฝั่งที่เป็นเย็นๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ท่อน้ำยาเนี่ยจะวิ่งอ้อมมาทางนี้นะครับแล้วก็จ่ายเข้าไปที่รถก่อนนะพอเข้าไปเสร็จปุ๊บกลับออกมาตรงนี้นะครับวิ่งมาหาวาล์วทางนี้ตัววาล์วเนี่ยก็จะทำหน้าที่นะครับว่าจะปล่อยน้ำยาไปทางไหนนะก็จะมีที่มันจะเป็นท่อที่เป็นเย็นๆนะครับที่กลับออกมาจากแอร์แล้วก็เดี๋ยวก็กลับไปที่คอมแอร์ใหม่ผมถ่ายลงไปตรงนู้นนะครับตรงกลางเนี่ยอุณหภูมิประมาณ40กว่าองศาเป็นสาย DC ที่เรากำลังชาร์จอยู่ตอนนี้นะครับวิ่งตรงลงไปที่แบตตรงนู้นเลยอุณหภูมิด้านหน้าก็จะสูงตามปกตินะครับเพราะว่ารถมีการระบายความร้อนออกมาก็จะเป็นลมอุ่นๆนะเนี่ย30กว่าองศามันไม่ได้ร้อนสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกล้องนะตรงกลางเนี่ยแล้วก็ที่ด้านหลังตำแหน่งนี้กล้องก็อุณหภูมิ30องศา
เมื่อกี้ผมมัวแต่ไปถ่ายรอบคันอยู่นะครับพอกลับมาเนี่ยกำลังไฟดรอปลงเหลือ116กิโลวัตต์แล้วนะทั้งที่วันนี้เราเริ่มชาร์จจาก130กิโลวัตต์จาก 11% นะครับผมนึกว่า130กิโลวัตต์เนี่ยเราจะชาร์จได้ยาวๆแบบไม่ดรอปนะครับแสดงว่าอุณหภูมิเริ่มสูงเกินนะทั้งที่อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ประมาณ26องศานะครับทีเนี้ยมันจะได้115ถึง119กิโลวัตต์ไปจนถึง 80% เลยนะครับเดี๋ยวผมอาจจะชาร์จเอาแค่สัก15นาทีก็พอละแล้วก็ไปชาร์จที่ Elex เถินต่อนะครับที่ปั๊มเชลตากไม้งามเนี่ยถ้าเรามาถึงก่อน6โมงก็จะมีเชลซีเล็กนะครับแล้วก็เชลคาเฟ่เปิดให้ใช้บริการเพิ่งเปิดมาได้ยังไม่นานนะครับสำหรับที่นี่ส่วนผมเนี่ยจะมาถึง 3-4 ทุ่มเป็นประจำเลยนะครับก็ไม่ได้ใช้บริการนะยกเว้นขาที่เราขับกลับจากเชียงใหม่แล้วมาถึงที่นี่สักช่วง 4-5 โมงนะครับเราจะต้องกลับรถเพื่อมาชาร์จที่ฝั่งนี้นะครับถ้าเราดูสถานีชาร์จที่อยู่ในจังหวัดตากแล้วมันมีรถชาร์จอยู่เสียเวลากลับรถแค่แป๊บเดียวนะครับไม่เกิน5นาทีมาชาร์จที่นี่พอออกไปเราก็กลับรถวิ่งไปต่อได้เลยชาร์จไป15นาที20วินาทีนะครับได้แบตมาเป็น 50% ก็เพิ่มขึ้นมา 39% ใน15นาทีนะครับเราไปชาร์จกันอีกทีที่เถินนะครับไปอีกประมาณไม่เกิน100กิโลเมตรข้าวก่อนที่เอา Seeker X มานะครับมันก็ชาร์จได้ประมาณนี้นะไม่เกิน130กิโลวัตต์ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับจากตากไปเชียงใหม่เนี่ยทีเนี้ยรถจะเริ่มโล่งแล้วนะครับความเร็วที่ใช้ก็จะเป็น110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมนะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ 15.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรสำหรับระยะทาง424กิโลเมตรที่วิ่งมานะครับมาดูโหมดการขับขี่ของคันนี้นะครับในเมนูหลักถ้าเราจะปรับตั้งการขับขี่เนี่ยต้องมาที่หัวข้อการใช้พลังงานในการขับขี่แล้วก็การตั้งค่าการขับขี่จะมีอยู่ทั้งหมด3โหมดมีสบายสปอร์ตแล้วก็ประหยัดนะครับคันนี้เขาเรียงแปลกๆนิดนึงนะปกติก็น่าจะเอาประหยัดมาไว้อันแรกแล้วก็ไล่มาสบายแล้วก็สปอร์ตนะครับเดี๋ยวผมลองอัตราเร่งในโหมดสบายดูนะครับเริ่มที่ความเร็วสัก80นะดูว่าสมมติเวลาเราเร่งแซงนะครับที่ความเร็ว80แล้วกดคันเร่งลงไปเหมือนดีเลย์นิดนึงแล้วก็จะดึงออกไปนะครับทีนี้มาในโหมดสปอร์ตรอรถกลับลงมาที่ความเร็ว80นะครับสมมติว่าเราจะแซงรถคันข้างหน้ากดคันเร่งลงไปอันนี้รู้สึกแตกต่างขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับต้องบอกว่าเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมเพิ่มขึ้นมานะครับนี่กดขึ้นมาแป๊บเดียวก็ความเร็วขึ้นมา120แล้วทีนี้พอ120เนี่ยกดคันเร่งต่อนี้ก็ต่อเนื่องเลยนะครับมีเสียงเตือนสปีดลิมิตมาด้วยนะครับอันนี้น่าจะจากแอปมือถือผมเองแล้วก็ทีนี้เราลองดูในโหมดประหยัดนะครับพอกดมาประหยัดเนี่ยรู้สึกถึงอาการหน่วงของมอเตอร์ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าในโหมดประหยัดเนี่ยเขาจะตั้งการรีเจนไว้เป็นสูงสุดนะแล้วเราไม่สามารถปรับตั้งได้ด้วยนะครับแค่เปลี่ยนมาโหมดประหยัดนี่ก็รู้สึกถึงอาการหน่วงได้เลยเดี๋ยวผมชะลอความเร็วลงมาสัก80แล้วก็เหยียบลงไปอันนี้จะค่อยๆออกไปนะครับเซตมาให้ประหยัดจริงๆก็เราอาจจะใช้โหมดนี้ขับในเมืองแบบนุ่มนวลก็ได้นะทีนี้กลับมาดูที่โหมดสบายนะครับในโหมดสบายถ้าเราปิดการรีเจนไปเลยขับ80ยกเท้าออกจากคันเร่งรถไหลไปเลยนะครับแถบการรีเจนเนี่ยก็ไม่มีขึ้นมาแล้วเพราะว่าเราปิดการรีเจนผมแตะเบรกเพิ่มพอแตะเบรกนะครับแถบรีเจนนี้ยังขึ้นมาเป็นสีเขียวอยู่นะถึงแม้เราจะปิดการรีเจนบนหน้าจอไว้นะครับอาจจะเป็นการปิดการรีเจนเฉพาะช่วงที่ปล่อยให้รถไหลไปแต่พอเราเหยียบเบรกเนี่ยรถก็ใช้มอเตอร์รีเจนเข้ามาเพื่อหน่วงความเร็วลดลงมานะครับลองตั้งเป็นอ่อนดู
มันจะเป็นการรีเจนแบบเบาๆนะครับเบาจริงๆแล้วก็กลางดูความเร็ว80แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งรู้สึกว่าหนักเพิ่มขึ้นมาอีกแค่นิดหน่อยนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันดึงมากเท่ากับตอนที่เราตั้งเป็นประหยัดนะแล้วก็ลองในโหมดสปอร์ตก็จะมีอ่อนกับกลางนะลองเป็นอ่อนก่อนแล้วกันที่ความเร็วสักประมาณ80นิดๆยกเท้าออกจากคันเร่งก็เหมือนกันนะครับในโหมดสบายหรือสปอร์ตค่าการรีเจนก็เหมือนกันไม่ได้รีเจนแรงกว่ากันในโหมดประหยัดเนี่ยจะรีเจนแรงที่สุดนะครับทีนี้จะมีอีกโหมดหนึ่งคือประหยัดสุดนะครับลองเลือกเป็นประหยัดสุดเมื่อใช้งานโหมดประหยัดสุดเนี่ยเขาจะมีเขียนบอกเลยนะครับว่าจะตั้งค่าอะไรบ้างก็คือปรับให้แอร์เนี่ยเป็นอีโคจำกัดความเร็วสูงสุดไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็การกู้คืนพลังงานเนี่ยจะเป็นสูงสุดแล้วก็ที่ข้อ3นะครับเบาะลมเย็นแล้วก็เบาะอุ่นเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้ตอนนี้ผมขับที่ความเร็ว86กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยังสามารถกดใช้งานได้นะเมื่อกี้ผมสังเกตว่าถ้าเราขับเกิน90เนี่ยเราจะไม่สามารถกดเปิดใช้งานได้นะครับผมต้องให้ความเร็วต่ำกว่า90ถึงจะกลับมาใช้โหมดประหยัดสุดได้เมื่อเปิดใช้งานนะครับเหยียบคันเร่งลงไปสุดรถค่อยๆไปนะครับแล้วก็อย่างที่เขาบอกไว้นะจะจำกัดความเร็วสูงสุดไว้ที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันเนี้ยควรเอาไว้ใช้เฉพาะเส้นทางแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ใช่ช่วงที่เราจะต้องเร่งแซงนะไม่งั้นเราต้องการจะเร่งแซงเหยียบลงไปสุดเนี่ยความเร็วของรถเราจะไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับบนหน้าจอกลางเนี่ยก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าโหมดที่ใช้อยู่เนี่ยจำกัดความเร็วที่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ผมเหยียบสุดแล้วนะครับเหยียบคันเร่งสุดแล้วอันนี้มันไหลลงเนินนะความเร็ว94กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูพื้นที่ราบนะครับเนี่ยความเร็วก็กลับลงมาที่90โอเคดูที่รูปตรงนี้นะครับเวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยจะเป็นแอนิเมชันนะครับว่าแบตเรากำลังจ่ายไฟไปให้ที่มอเตอร์ก็จะเป็นสีฟ้าถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งมอเตอร์ก็จะกลายเป็นสีแดงๆแล้วก็จ่ายไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่เดี๋ยวเราปิดโหมดประหยัดก่อนนะครับพอกดปิดโหมดประหยัดนี่รถก็พุ่งเลยนะครับเพราะว่าโหมดก่อนที่เราจะใช้ประหยัดสุดเนี่ยเป็นโหมดสปอร์ตขับในโหมดสบายเนี่ยก็เหลือแล้วนะครับไปเรื่อยๆนิ่งๆอัตราเร่งเนี่ยก็ทำได้ดีเลยนะถึงแม้จะอยู่ในโหมดสบายไฟที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าสว่างดีเลยนะครับผมใช้มาสักพักแล้วเนี่ยมันสว่างครอบคลุมดีนะครับลองสังเกตทางฝั่งซ้ายที่เขาส่องออกไปด้านข้างถนนเนี่ยส่องออกไปไกลแล้วก็เหมือนว่าจะสูงขึ้นมานิดนึงด้วยนะครับดูช่วงที่เราขับผ่านโค้งนะแล้วก็ดูองศาของไฟที่ส่องไปทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยมันครอบคลุมหมดเลยนะครับสำหรับระยะที่ปลอดภัยผมชอบช่วงล่างของรถคันนี้นะนี่เราบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลกรัมแล้วก็เติมลมยางมาที่40นะครับนี่วันนี้ขับลูดถนนทางด้านซ้ายเนี่ยสบายเลยเนี่ยนุ่มดีนะครับแล้วก็เวลาที่มันตกหลุมหรือคอสะพานนะอาการของคันเนี่ยก็คือยุบแล้วก็กลับขึ้นมาทีเดียวขับไปเลยนะครับไม่มีอาการเด้งตามมาด้วยนะมาถึงปั๊ม PT ที่เถินแล้วนะครับเราจะได้รู้กันนะรถคันนี้ชาร์จกับตู้ Elex 150กิโลวัตต์ที่เป็น400แอมป์เนี่ยกำลังไฟจะเข้าสูงสุดเท่าไหร่นะครับ ระยะทางรวมทั้งหมด510กิโลเมตรเราขับมาจากที่ตากเนี่ย88กิโลเมตรนะครับตอนนั้นน่ะ
วิ่งได้422กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 27% นะครับใช้ไป 23%ความเร็วที่ผมใช้ขับมาเนี่ยจะอยู่ในช่วง110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราใช้แบตไป 23% วิ่งมาทั้งหมด88กิโลเมตรก็ 1% เนี่ยวิ่งได้ประมาณ 3.8 กิโลเมตรนะครับในความเร็วที่อยู่ประมาณ110ถึง120ก็สลับกันไปนะครับแล้วมันก็มีการเบรกก็ได้รีเจนกลับเข้ามาระยะทางที่เราจะต้องขับไปเชียงใหม่นะครับ173กิโลเมตรทีนี้เราคำนวณจากการใช้พลังงานที่ขับมาก่อนหน้าเนี่ย 1% จะวิ่งได้ประมาณ 3.8 กิโลเมตรผมตีเผื่อแล้วกันว่า 1% เนี่ยวิ่งได้สัก 3-3.5 กิโลเมตรจะวิ่งไป173กิโลเมตรเอา3คูณ60เลยก็ได้นะ180กิโลเมตรอย่างน้อยๆเราต้องชาร์จเข้ามาอีกสัก 60% นะครับแต่ตอนเนี้ยแบตเตอรี่เรามีอยู่ 27% นะชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์400แอมป์เนี่ยก็ได้กำลังไฟอยู่ที่127กิโลวัตต์นะครับซึ่งกระแสไฟเนี่ยมันหยุดอยู่ที่330แอมป์อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับกับ EX30 ก็เจอคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะกระแสไฟไม่วิ่งขึ้นไปสุดที่รถจะรับได้นะครับทำให้กำลังไฟเนี่ยอยู่แค่127กิโลวัตต์ทีนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับรอบนี้เราชาร์จจาก127กิโลวัตต์แล้วก็แบตเตอรี่ 28% นะดูว่ามันจะวิ่ง127กิโลวัตต์เนี่ยไปจนถึงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่แค่ประมาณไม่เกิน25องศาเองนะครับที่นี่เราเริ่มชาร์จจากแบต 27% นะครับตอนนั้นเริ่มเข้าประมาณ127กิโลวัตต์นี่เราชาร์จมายาวๆ12นาทีกำลังไฟเพิ่มขึ้นนะครับส่วนหนึ่งก็คืออุณหภูมิภายนอกเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าอากาศเย็นนะประมาณไม่เกิน25องศาตอนที่เราชาร์จที่ปั๊มเชลจังหวัดตากนะครับอันนั้นเราเริ่มชาร์จจาก 11% แต่กำลังไฟตอนที่เข้าเนี่ยก็ไม่ได้แรงต่างกันมากนะครับเริ่มต้นอยู่ที่130กิโลวัตต์ชาร์จไปได้ประมาณ11นาทีเนี่ยกำลังไฟก็ลดลงเหลือ118กิโลวัตต์ที่นี่คือเพิ่มขึ้นนะครับไม่ลดลงเลยเดี๋ยวผมหยุดที่ 60% นี่แหละใช้เวลาชาร์จประมาณ13นาทีพอดีนะใช้เวลาชาร์จไป13นาทีนะครับแบตจาก 27% ขึ้นมาถึง 60% ระยะทางบนหน้าจอตอนนี้อยู่ที่365กิโลเมตรผมจะให้ดูที่แผนที่อีกทีนะครับเพราะว่าเขาจะมีการคำนวณว่าไปถึงแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่นะนี่เขาเอาลบกันแบบตรงๆเลยนะครับหน้าจอบอกว่าเหลือ365กิโลเมตรเราจะวิ่งไปอีก180กิโลเมตรถ้าเรามาบวกรวมกันเนี่ยมันก็เป็น365กิโลเมตรพอดีเป๊ะเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวถ้าเราขับจริงๆเนี่ยมันจะต้องเหลือน้อยกว่านี้แน่ๆเพราะว่าตัวเลขบนหน้าจอมันเป็น365กิโลเมตร NEDC นะถ้าจะวิ่งให้ได้ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยต้องใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ต้องเป็นช่วงถนนที่เป็นทางราบนะไม่ได้เป็นเนินเยอะๆแบบที่เรากำลังจะขับไปกล้องรอบคันนะครับคันเนี้ยโดยรวมแล้วก็ชัดดีครับเท่าที่ใช้มานะช่วงที่เราเปิดให้ดูถนนที่แสงน้อยๆเนี่ยก็สว่างดีโอ้โหได้ติดไฟแดงอยู่คันแรกนะครับเดี๋ยวต้องออกตัวแบบโหมดสปอร์ตพร้อมกับขนถุงปูนมา200กิโลกรัมมันจะพุ่งสักขนาดไหนนะครับแล้วก็บนหน้าจอเนี่ยตอนที่เราเปิดใช้งานแผนที่นี้อยู่ด้วยนะครับก็จะมีเมนูที่เป็นเมนูลัดตรงนี้ขึ้นมาโชว์อยู่เราสามารถเก็บมาทางนี้ได้นะครับเพื่อดูแผนที่แบบเต็มๆเลยนะถ้าไม่ดูแผนที่ก็กดออกมาหน้าโฮมนะครับก็จะเป็นแบบนี้เอาตัวเมนูลัดขึ้นมามันจะมีส่วนของควบคุมยานยนต์แล้วก็ที่เป็นอันนี้เขาแปลว่าส่วนประกอบนะก็จะมีนาฬิกามีโทรศัพท์แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปุ่มลัดสำหรับแผนที่นะครับกดไปที่ไหนน่าจะเปิดแผนที่ขึ้นมาแล้วก็กดเพื่อนำทางกลับบ้านไปบริษัทหาจุดชาร์จรถนะครับกลับมาที่ควบคุมยานยนต์พวกเนี้ยเราสามารถเซตเพิ่มเองได้เลยนะครับคันเนี้ยเซตปุ่มลัดเข้ามาใส่ได้เยอะมากเลยแค่เราเลื่อนมาที่ตรงแก้ไขด้านล่างเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับที่เราจะเอาเข้ามาได้กดยกเลิกไปแล้วเหยียบคันเร่งสุดนะครับค่อยๆทะยานออกไปนะครับคันเนี้ย0 ถึง 100มัน 7.9 วินาทีก็ไม่ได้พุ่งมากนะแล้วเรา
บรรทุกน้ำหนักมาเยอะด้วยนะครับพอช่วงความเร็วเมื่อกี้ประมาณสักตั้งแต่70-80ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มเร็วขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่ตอนที่ออกตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้พุ่งมากนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่าบรรทุกน้ำหนักมาแทบจะเต็มที่นะครับเวลาที่เรานั่งกันเต็มรถ 4-5 คนเนี่ยเช่นตอนนี้ขับอยู่110แล้วเราเหยียบคันเร่งลงไปอันนี้เราจะรู้สึกว่ามันก็ออกตัวไปเร็วนะครับระบบเตือนขึ้นมาอีกแล้วนะครับวันนี้เตือนขึ้นมาจากมือถือผมเองนะเซตสปีดลิมิตไว้กดการเกียร์2ทีเปิดใช้งาน Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering นะครับบนหน้าจอคนขับเนี่ยเวลาที่เราเปิดตัว Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering นะครับเมนูหน้าจอเนี่ยจะมาที่หน้านี้นะที่เป็นรูปรถเราแล้วก็เห็นเส้นเลนด้านหน้านะครับเพิ่มความเร็วขึ้นไปที่110ข้างหน้านี้จะผ่านจุดกลับรถนะครับดูอาการเวลาผ่านนะรอบนี้ยังผ่านได้เนียนๆนะครับจะมีบางทีเหมือนกันนะที่ผ่านจุดกลับรถคันนี้ก็จะมีอาการเอียงออกไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเขาเห็นเส้นที่พื้นที่มันเป็นลูกศรอาจจะนึกว่าเป็นเส้นเลนนะครับก็เลยเอียงออกไปนิดนึงเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเลนเซนเตอร์ลิงก็จะยกเลิกไปชั่วคราวนะครับให้เราสามารถเปลี่ยนเลนได้แล้วก็เวลาที่เนี่ยผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับระบบเขายกเลิกตัวเลนเซนเตอร์ลิงไปแล้วนะมันจะชอบมีเสียงให้เรารู้ว่ายกเลิกการทำงานแล้วก็กลับมาทำงานถ้าเปลี่ยนเลนบ่อยๆบางคนก็อาจจะไม่ชอบตรงนี้นะผมไม่แน่ใจว่าเขาสามารถปิดได้หรือเปล่าเนี่ยดังอยู่งี้สลับไปสลับมานะครับลองดูด้านหน้านะครับจะเป็นการเข้าโค้งแล้วก็มีรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าผมว่าเขาต้องชะลอแน่ๆเลยเนี่ยมีการชะลอนะครับแล้วก็บอกให้จับพวงมาลัยนะคือพอผมจับพวงมาลัยแรงเมื่อกี้เขายกเลิกไปอันนี้กลับมาทำงานแล้วนะครับอยู่ในโค้งนะแต่ว่าเจอรถบรรทุกอยู่ข้างหน้าก็เลยมีอาการชะลอลงมานะครับดูโค้งหน้าอีกทีนึงไม่มีรถแล้วนะแล้วก็มืดๆเลยนะครับผมประคองพวงมาลัยไว้ใกล้ๆเท้ารอไว้ที่เบรกนะครับโค้งไปได้ถือว่าสมูทในระดับหนึ่งนะครับมีอาการพวงมาลัยขยับอยู่นิดหน่อยไม่ถึงกับนิ่งไปเลยนะมาลองดูช่วงโค้งนะครับแล้วก็มืดๆเลยนะด้านหน้าเข้าโค้งให้ได้สมูทเลยนะครับนี่เข้าโค้งช่วงที่ถนนมืดๆนะเส้นเลนก็ไม่ได้ชัดมากด้วยนะครับพอเห็นลางๆนะโค้งขวาต่ออันนี้จะเป็นโค้งยาวๆนะครับกว้างๆดูว่าเขาจะโค้งไปให้ตลอดทางหรือเปล่านะไปได้เรื่อยๆนะครับมือก็จับไว้ที่พวงมาลัยคือถ้าเราปล่อยไปเลยเนี่ยเขาจะเตือนให้จับพวงมาลัยนะครับสมูทดีนะครับเข้าโค้งนี่เป็นโค้งต่อเนื่องเลยนะเอาโค้งซ้ายต่อถือว่าทำได้ดีเลยนะข้างหน้านี่มืดๆต่อเลยนะครับเปิดไฟสูงดูไปด้วยนี่อย่างสว่างนะครับไฟสูงระบบช่วยรักษารถให้อยู่กลางเลนเนี่ยทำงานได้ดีนะครับเข้าโค้งสมูทนี่ขนาดเป็นเวลากลางคืนแล้วก็ถนนมืดๆนะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวก็จะมีข้อความขึ้นมานะครับโปรดระวังทิศทางควบคุมเพราะว่าเขายกเลิกตัวระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยไปนะครับพอระบบกลับมาทำงานเนี่ยก็จะเขียนว่ากำลังอยู่ในเลนแล้วก็เส้นเป็นสีฟ้าๆขึ้นมาคู่กันนี่แปลว่าระบบทำงานตามปกติแล้วนะครับลองที่ความเร็ว120ดูบ้างก่อนหน้านี้เราลองที่ความเร็ว110นะครับข้างหน้ายังเป็นโค้งต่อเนื่องนะ120ก็ยังไปได้สมูทนะครับมันไม่ได้โค้งแคบมากนะครับก็
ก็ไปได้เนี่ยผมจับพวงมาลัยนิ่งเกินไปนะเขาเลยเตือนให้จับพวงมาลัยอีกโค้งหนึ่งนะครับปื๊ดเข้าโค้งด้วยความเร็ว120ตอนกลางคืนนะใช้ระบบเลนเซนเตอร์ลิงเจอที่กลับรถนิดนึงไม่มีอาการอะไรนะครับผ่านมาได้อย่างเนียนๆเลยนะก็ถือว่าระบบนี้ทำงานได้ดีนะครับความเร็วขนาด120ยังเข้าโค้งได้สมูทคือพอระบบเขาควบคุมพวงมาลัยนิ่งๆแล้วเราก็แค่เอามือจับไว้ประคองไว้เนี่ยเขาก็นึกว่าเราไม่จับพวงมาลัยนะเราต้องจับพวงมาลัยแล้วก็มีการดึงไว้นิดนึงให้เขารู้ว่ายังจับพวงมาลัยอยู่นะครับเวลาที่เราขับความเร็วสูงเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเสียงไฟเลี้ยวเลยนะนี่พอดีผมสังเกตเห็นว่าที่กระจกด้านข้างเนี่ยไฟกระพริบยังติดอยู่ดูแสงของหน้าจอช่วงที่ขับถนนมืดๆนะครับตัวแสงของหน้าจอเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากเลยนะเวลากลางวันเราเอาแสงขึ้นสุดเนี่ยก็สว่างดีสู้กับแสงแดดได้ผมลองเปิดสว่างให้ดูตอนกลางคืนนะนี่ขนาดว่าเราเลือกเป็นพื้นหลังดำแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าสว่างดีเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ชอบให้มันสว่างอย่างเงี้ยแล้วมันแยงตานะครับเราสามารถเอาแสงลงได้สุดเลยนะเนี่ยสุดเนี่ยไม่แยงตาเลยนะครับจนเกือบจะมองไม่เห็นละมันมีแค่ฟอนต์ที่เป็นสีขาวๆให้เราพอจะมองเห็นได้แล้วก็ถ้ายังไม่ชอบให้ตรงเนี้ยเปิดอยู่นะครับเราสามารถปิดหน้าจอได้เลยนะครับกดออกมาที่หน้าโฮมนะผมทำปุ่มลัดไว้ปิดหน้าจอมืดไปเลยแล้วก็หน้าจอด้านหน้าคนขับเมื่อกี้ก็เอาแสงลงจนสุดแล้วนะครับเนี่ยหน้าจอเขาทำมาดีนะครับเราลดแสงลงจนสุดแล้วก็ไม่แยงตาเลยนะเห็นเฉพาะฟอนต์ที่เป็นสีขาวๆแล้วก็เส้นที่เป็นสีขาวๆรวมถึงรูปรถเรานะครับขับกลางคืนสบายๆเลยนะไฟหน้าเนี่ยสว่างดีมากตอนนี้จะมีสว่างอยู่แค่จอมือถือผมยังไม่ได้เอาแสงลงนะครับในส่วนของ Ambient Light เนี่ยมันจะอยู่ทางฝั่งผู้โดยสารเป็นหลักทางคนขับเนี่ยไม่ได้มี Ambient Light อยู่ด้านหน้านี้เลยจะมีอยู่ก็เป็นด้านข้างแล้วก็ที่เท้านะครับทำให้ไม่มีแสงเนี่ยมารบกวนสายตาเราเลยนะครับเปิดหน้าจอกลับขึ้นมาก็แค่แตะลงไปนะครับน้ำหนักรวม 2,240 กิโลกรัมตอนนี้กำลังขับลงจากทางหลวงดอยขุนตาลนะครับช่วงที่ขับลงเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นโหมดประหยัดนะครับเพราะว่าในโหมดประหยัดเนี่ยการรีเจนจะสูงที่สุดนะครับช่วยให้เวลาลงเขาเนี่ยตัวรถก็จะหน่วงความเร็วไว้ด้วยการเข้าโค้งก็ถือว่าทำได้ดีนะครับอาจจะมีอาการโครงบ้างเล็กน้อยนะถ้าเราไม่ได้เข้าโค้งแบบแรงมากๆนะครับถึงที่พักแล้วนะครับเราเดินทางมาทั้งหมด 681.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้เป็นค่าเฉลี่ยแบบที่บรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมนะครับตั้งแต่ PT เถินนะครับใช้ความเร็ว110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับระยะเวลาในการขับขี่จะอยู่ที่8ชั่วโมง37นาทีอันนี้ตัวรถเขานับเฉพาะเวลาที่รถเคลื่อนที่นะครับแล้วก็เวลาที่เราเดินทางเนี่ยถ้านับถึงตี 2เลยนะเราออกมาตอน4โมง20นาทีนะครับโดยประมาณใช้เวลาเดินทางไป9ชั่วโมง40นาทีแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 15% นะชาร์จ 60% มาจากที่เถินนะครับก็ใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 45% ระยะทางที่เหลือบนหน้าจอก็คือ95กิโลเมตรนะครับนับเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะจากเถินมาถึงเชียงใหม่เนี่ยใช้ไป 45% แล้วก็จากที่ตากไปถึงเถินใช้ไป 23% นะครับเท่ากับจากตากมาถึงที่เชียงใหม่เนี่ยใช้แบตเตอรี่ไป 68% ตอนที่เราถึงตากแบตเตอรี่เหลือ 11% นะครับแปลว่าเราต้องชาร์จอีก 68% ที่ตากจะวิ่งมาถึงที่เชียงใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จระหว่างทางนะวันนี้ที่ผมชาร์จที่ตากแค่แป๊บเดียวเพื่อที่ว่าจะได้มาลองเทสกับ
ของตู้ Elex นะครับมันก็ถือว่าใช้เวลาน้อยลงแหละเพราะว่าช่วงที่เราชาร์จที่เถินน่ะได้กำลังไฟสูงกว่าตอนที่เราชาร์จอยู่ที่ต่างนะครับถ้าเอา68เนี่ยไปบวกกับ 11% ตอนที่อยู่ที่ต่างนะครับเราจะต้องชาร์จที่ต่างเนี่ยให้แบตเตอรี่ได้ 80% นะครับหรือชาร์จเผื่อขึ้นไปนิดนึงสัก 85% ก็ได้คันนี้ชาร์จถึง 85% กำลังไฟก็ยังถือว่าแรงอยู่นะครับทีนี้เวลาที่เราจะคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 17.2 คูณกับระยะทาง 681.5 นะครับแล้วก็หาร 100 ก็จะได้เป็นหน่วยพลังงานที่เราใช้มาทั้งหมดนะครับ 117.2 กิโลวัตต์เอาร์คือจำนวนไฟที่เราใช้ไปทั้งหมดยกตัวอย่างถ้าสมมุติวันนี้ผมชาร์จกับ Elex อย่างเดียวนะครับหน่วยละ 7.5 บาทก็เอาคูณกับ 7.5 จะเท่ากับ 879 ผมปัดขึ้นเป็น 880 นะครับแล้วก็หารกับระยะทางที่เราขับมา 681.5 จะตกกิโลเมตรละ 1.29 บาทนะครับอันนี้คือคำนวณจากของ Elex ซึ่งราคาอยู่ที่ 7.5 บาทนะครับแล้วก็เป็นการคำนวณแบบตลอดระยะทางนะครับถ้าเราเป็นเจ้าของรถแล้วเราชาร์จที่บ้านเนี่ยค่าไฟมันก็ถูกกว่านี้แล้วก็ถ้าเกิดระหว่างทางเนี่ยไม่ได้รีบชาร์จแวะชาร์จกับตู้ที่มีออฟพีคราคาถูกลงเหลือหน่วยละ6 บาทค่าใช้จ่ายก็จะถูกลงอีกนะครับผมก็เลยหลักๆเนี่ยให้ดูว่าเราใช้ไฟไปทั้งหมดกี่หน่วยแล้วค่อยคำนวณจากค่าไฟของแต่ละสถานีนั้นนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วว่าใช้ไฟไป117หน่วยนะครับก็ลองใช้คำนวณดูเทียบกับสถานีชาร์จอื่นๆก็ได้นะแล้วก็หารกับระยะทาง 681.5 กิโลเมตรที่ตรงนี้นะครับมาดูแสงไฟภายในห้องโดยสารนะครับตอนนี้เซตไว้เป็นสีออกโทนฟ้าๆเขียวๆหน่อยนะพอภายในห้องโดยสารเป็นสีดำเนี่ยแอมเบียนไลท์ก็จะดูเหมือนโดนดูดสีไปนะครับมันจะไม่ได้สว่างออกมามากสักเท่าไหร่ตรงที่วางเท้าเนี่ยแสงจะไม่ค่อยสว่างมากนะครับนี่เราปรับให้ความสว่างเนี่ยสูงสุดแล้วดูที่ตรงนี้นะครับผมเลื่อนขึ้นมาสุดเลยแล้วก็ฝั่งคนขับเนี่ยถ้าพอรองเท้าเป็นสีขาวนะครับจะเห็นชัดขึ้นมาแต่พอมันเป็นสีดำเนี่ยมันก็เหมือนมันดูดแสงเข้าไปนะครับดูรอบๆนะแล้วก็ที่ด้านหลังนะครับเนี่ยบริเวณมือจับประตูเนี่ยที่มีแสงแอมเบียนไลท์ขึ้นมาแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับเส้นที่มันจะชัดๆหน่อยอันนี้ก็เป็นตัวแบ่งระหว่างที่กั้นมือถือทีนี้ลองดูแบบเปิดไฟแสงสว่างภายในห้องโดยสารนะครับก็จะดูสว่างขึ้นมานะพอเราเปิดไฟที่ส่องภายในห้องโดยสารแล้วก็ดูที่ด้านหลังนะครับเนี่ยถ้าแบบเนี้ยก็จะดูสว่างขึ้นมากว่าเดิมแต่โดยรวมเนี่ยมันยังโดนภายในที่เป็นสีดำนะครับมันจะดูดแสงหน่อยทำให้ห้องโดยสารไม่ได้รู้สึกว่าสว่างมากนะครับสำหรับด้านข้างเนี่ยตรงประตูเวลาที่เราเปิดประตูมาเนี่ยก็ไม่ได้มีไฟส่องตรงพื้นนะมีแค่ไฟแอมเบียนไลท์ที่อยู่ตรงประตูอย่างเดียวนะครับตรงกระจกมองข้างเนี่ยก็ไม่ได้มีไฟส่องลงที่พื้นดูรอบๆนะครับตอนนี้ก็จะเห็นเฉพาะไฟ Daytime ที่ติดอยู่ไฟส่องป้ายทะเบียนตรงนี้ก็สว่างดีนะครับแล้วก็เปิดท้ายให้ดูดูไฟที่ส่องบริเวณที่เก็บของตรงนี้ก็ถือว่าสว่างดีนะครับถึงแม้จะส่องมาจากทางด้านซ้ายเพียงด้านเดียวดูรวมๆเข้าไปให้ถึงภายในห้องโดยสารสำหรับคันนี้ก็รับกำลังไฟได้ที่7กิโลวัตต์นะครับดูที่กระแสไฟที่เข้าตอนนี้30แอมป์แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่232โวลต์คูณกันออกมาก็ได้7กิโลวัตต์นะครับจะใช้เวลาชาร์จจากแบตเตอรี่ 15% เนี่ยจ
จนถึง 100% ใช้เวลา 10 ชั่วโมง 40 นาที นี่เราชาร์จจากตี 2 นะครับ บวกไปอีก 10 ชั่วโมงเนี่ยจะเต็ม 100% ก็ประมาณเที่ยงเลยนะครับ ทีนี้มาดูอุณหภูมิผ่านกล้องจับความร้อนนะครับ จะเห็นว่าบริเวณตัวรถตรงที่มันเป็นสีส้มๆเนี่ยพวกนี้คือสีดำนะครับพอเป็นสีดำเนี่ยจะดูดแสงทำให้อุณหภูมิร้อนกว่าบริเวณอื่นนี่เราเทียบดูได้เลยนะครับอย่างเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำรถที่เป็นสีดำเนี่ยตัวรถเนี่ยจะร้อนนะครับ59-60 องศาแล้วรถคันนี้เป็นสีขาวพอดีเราจะได้เทียบกันเลยนะครับระหว่างรถสีดำกับสีขาวเนี่ยอุณหภูมิรถสีขาวเนี่ย45 องศานะครับแต่ตรงเนี้ยวัสดุดำเงาเนี่ย60 องศาต่างกันอยู่ประมาณ15เลยนะเทียบให้เห็นได้ชัดๆเลยนะครับตรงที่ร้อนๆทั้งหลายเนี่ยอันนี้คือวัสดุสีดำนะครับทีนี้เข้าไปดูภายในห้องโดยสารอุณหภูมิบริเวณคอนโซลหน้าเนี่ยขึ้นไปถึง70เลยเพราะว่ากระจกหน้าตอนนี้ใสๆเลยนะครับคันนี้รถทดสอบเนี่ยไม่ได้ติดฟิล์มรอบคันฟิล์มที่กระจกหลังคาก็ไม่ได้ติดนะครับอุณหภูมิกระจกหน้าเนี่ยประมาณ57ส่วนคอนโซลหน้าที่เป็นสีดำๆเนี่ยก็สูงสุดถึง70 องศาเลยนะครับดูเป็นในวิดีโอเนี่ยเราจะพอเห็นเป็นรังสีความร้อนที่แผ่ลงมานะอันนี้ที่หลังคานะครับยังปิดม่านบังแดดอยู่นะเนี่ยจอดกลางแดดทิ้งไว้อย่างนี้นี่57 องศานะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังนะครับบริเวณห้องโดยสารด้านหลังพื้นที่ข้างบนนะครับก็อาจจะต้องติดฟิล์มกันความร้อนดีๆหน่อยนะครับจะได้ช่วยบล็อกความร้อนที่ลงมาจากกระจกมาหาตัวม่านตัวนี้นะครับจับดูก็อุ่นๆร้อนๆนะครับทีนี้พอมันร้อนลงมาขนาดเนี้ยตรงนี้มันก็จะมีไอร้อนแผ่ลงมานะครับถ้าเราติดฟิล์มดีๆเนี่ยอย่างน้อยมันช่วยไปได้ในระดับหนึ่งก่อนนะทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดม่านและเทียบให้ดูนะครับระหว่างส่วนกระจกแล้วก็ม่านนะตรงนี้ที่เป็นม่านนะครับ60แล้วก็ส่วนของกระจกเนี่ย60กว่าเลยนะครับ67ถึง69ทีนี้มาดูที่ตู้เย็นนะครับอุณหภูมิภายในรถแบบร้อนๆเลยนะที่เราจอดตากแดดไว้แล้วผมตั้งตู้เย็นให้มันทำงานตั้งแต่เมื่อคืนนะอุณหภูมิเซตไว้0 องศานะครับความร้อนที่ออกมาจากบริเวณช่องด้านใต้ตรงเนี้ยก็อยู่ประมาณ43 องศาไม่ได้สูงไปกว่านี้นะครับอันนี้ที่เห็นว่ามันร้อนๆเนี่ยเพราะว่ารังสีความร้อนแผ่ลงมาภายในห้องโดยสารนะครับแล้วก็โดนแดดอยู่ด้วยเมื่อกี้เราได้ดูความร้อนที่จอดรถตากแดดไว้แล้วนะครับทีนี้ผมเปิดแอร์ให้เป็นแบบแม็กซ์เลยนะครับลมแรงที่สุดอุณหภูมิเซตไว้ให้ต่ำสุดเดี๋ยวเปิดไว้สัก10 นาทีแล้วก็ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับทีนี้ผมจะให้ดูที่ด้านหน้ารถนะคันนี้ผมสังเกตว่าถึงแม้เราจะเปิดแอร์ให้เย็นที่สุดแล้วก็แรงที่สุดแต่ว่าเสียงคอมแอร์ไม่ดังนะครับบางคันเนี่ยเราเซตเป็นโหมดที่แบบเย็นสุดจะได้ยินเสียงคอมแอร์เนี่ยดังออกมาเลยนะที่ได้ยินตอนเนี้ยคือเสียงพัดลมระบายอากาศด้านหน้านะครับเสียงพัดลมที่ได้ยินเนี่ยก็คือทางหม้อน้ำด้านหน้านี้ส่วนคอมแอร์เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนู้นนะครับที่เห็นเป็นสายส้มๆเข้าเนี่ยตรงนี้คือคอมแอร์นะครับคอมแอร์เนี่ยจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไฮโวลต์มาเลี้ยงนี่ขนาดดูอยู่ใกล้ๆนะครับเสียงคอมแอร์ของคันนี้เบามากเลยนะผ่านมา10 นาทีแล้วนะครับตอนนี้แอร์ในรถผมยังตั้งให้มันแรงสุดแล้วก็อุณหภูมิต่ำที่สุดสำหรับอุณหภูมิทางด้านหน้าเนี่ยลดลงมานิดหน่อยนะครับเพราะว่ากระจกหน้าไม่ติดฟิล์มนะแล้วก็แอร์เนี่ยเป่าไปทางด้านหลังทำให้บริเวณตั้งแต่คนนั่งด้านหน้าเนี่ยถึงจะเริ่มเย็นขึ้นนะครับแล้วก็ดูอุณหภูมิม่านด้านบนนะ
ลดจาก60 องศานะครับลงมาเหลือ30 กว่าแล้วในรถไฟฟ้าเนี่ยปกติเราสามารถสั่งงานผ่านแอปได้นะครับให้แอร์เนี่ยทำความเย็นภายในห้องโดยสารรอไว้ก่อนที่เราจะมาขึ้นรถนะครับเลือกติดฟิล์มกันความร้อนบนหลังคารุ่นที่กันความร้อนได้ดีๆหน่อยเนี่ยก็ช่วยได้พอสมควรเลยนะครับสำหรับกระจกรอบๆคันเนี่ยก็เหมือนกันถ้าได้ฟิล์มที่ดีๆก็จะช่วยให้กันความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เราก็อยู่บริเวณทางขึ้นดอยอ่างขางแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้ลองดูสมรรถนะของรถคันนี้กันนะครับว่าบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200 กิโลกรัมแล้วก็ขับขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างวันนี้พิเศษอีกนิดนึงนะครับเราเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก20 กิโลกรัมนะครับเมื่อกี้มีซื้อ บัวหิมะไว้นะคะ ก็ถุงละ10 กิโลอีก2 ถุง บวกกับถุงปูนที่มีอยู่แล้ว10 ถุง200 กิโลนะคะก็คือแต่ว่าวันนี้เนี่ยแทบบรรทุกขึ้นไปจะมีเรา2 คนแล้วก็น้ำหนักเพิ่มเนี่ยจากถุงปูนกับบัวหิมะอีก220 กิโลกรัมคันนี้นะคะเขาแรงม้าเนี่ยให้มา204 แรงม้าแรงบิดสูงสุด240 นิวตันเมตรแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้านะคะมาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าคันนี้เนี่ยขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างด้านในนี้จะมีถุงปูนอยู่ทั้งหมด4 ถุงนะครับแล้วก็ที่เห็นเนี่ยคือบัวหิมะถุงละ10 กิโลกรัมอีก2 ถุงดูพื้นที่ด้านหลังนะครับทั้งเอากระเป๋าวางไว้แล้วแล้วก็ตอนเนี้ยเอนพนักพิงอยู่ในระดับที่เอนสุดแล้วนะครับพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างมากเลยนะครับเล็กรูมตรงเนี้ยก็เยอะแล้วก็มาดูที่ด้านหลังนะครับเรามีถุงปูนอีก6 ถุงอยู่ที่ด้านหลังนี้รวมเป็น10 ถุงครับด้านหน้านี้จะเริ่มขึ้นเนินชันแล้วนะครับเป็นช่วงเนินแรกที่เราจะเทสกันก่อนนะเดี๋ยวจะลองหยุดบริเวณเนินชันนะครับตอนนี้ขับขึ้นด้วยโหมดสปอร์ตสักเนินด้านหน้าแล้วกันดูว่าถ้าเราถอนเท้าออกจากคันเร่งจนสุดอาการรถจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมตั้งสปอร์ตนะครับตั้งรีเจนไว้ที่อ่อนรถจะไหลถอยหลังลงนะครับแต่เมื่อเหยียบคันเร่งนะคะรถก็เคลื่อนตัวออกไปข้างหน้าได้เลยสำหรับคันนี้ถ้าจำเป็นต้องจอดบริเวณเนินชันจริงๆเนี่ยเขาจะมีจังหวะอยู่นิดนึงให้เราเหยียบเบรกลงไปแล้วก็เหยียบลงไปอีกทีนึงนะครับลึกๆมันจะเป็นเบรกมือนะครับรถก็จะหยุดอยู่กับที่ก็คือสามารถที่จะหยุดสนิทที่กลางทางลาดชันได้นะคะด้วยการเหยียบเบรกให้ลึกออโต้โฮก็จะทำงานใช่ครับก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเป็นตัว P สีเขียวพร้อมกับวงกลมทดลองแตะคันเร่งเบาๆก็ขึ้นไปได้แล้วนะโอ้นี่ขนาดเราบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มอีก20 กิโลนะครับวันนี้เป็น220ทุกทีถ้าขึ้นถ้าเชงไม่มาเนี่ยจะขึ้น240แบบใช้ถุงปูนเพิ่มนะครับโอ้ขึ้นสบายเลยนะใช่มาเที่ยวกันรู้สึกว่าไม่ต้องเคสนะใช่มาเที่ยวกันแบบครอบครัวเนี่ยรถคันนี้ก็เหมาะอยู่แล้วด้วยแล้วขึ้นเขาสบายขนาดนี้ช่วงล่างผมว่าก็กำลังดีเลยนะครับสำหรับการใช้งานตามสไตล์ของรถนะครับใช้งานแบบครอบครัวเนี่ยเป็นทรง SUV สูงๆหน่อยเส้นทางที่ขับมาจากเชียงใหม่มาดอยอ่างขางเนี่ยมันจะเป็นทางโค้งมาเรื่อยๆเลยนะครับคันเนี้ยก็ถือว่าเข้าโค้งได้ดีนะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันอาจจะมีอาการแบบโยนแบบนิดๆนะครับด้วยความสูงของตัวรถแล้วก็การเซตมาให้นุ่มสบายนะครับนุ่มหนึบไม่ได้เป็นแบบนุ่มย้วยนะครับขับในกรุงเทพเนี่ยผมเอาไปเทสเส้นพระราม3มาเรียบร้อยนะโอ้ยสบายเลยคันนี้พระราม3นะคะก็เป็นเส้นที่มีการทำถนนบ่อยครั้งนะคะเพราะฉะนั้นถนนเนี่ยก็จะมีความเป็นคลื่นแล้วก็มีฝาบนถนนเนี่ยใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยใช่คันนี้ขับลูดสบายนะครับเมื่อวานขับมาเชียงใหม่จากกรุงเทพเนี่ยขับฝั่งเลนซ้ายนะก็แบบไม่ค่อยห่วงนะ บางคันถ้าขับเลนซ้ายนี่จะกลัวๆนะครับคันนี้นี่แบบโหยลูดนุ่มๆไปเลยที่สำคัญคันนี้มียางอะไหล่นะครับ
เหมาะแก่การเที่ยวต่างจังหวัดเป็นอย่างยิ่งเลย ดูเนี่ยเร่งขึ้นเนินเข้าโค้งต่างๆนะครับ ถ้ามีโอกาสแนะนำให้ไปลองขับที่โชว์รูมดูนะครับ น่าจะชอบในช่วงล่างของคันนี้เขานะ ใช่จริงๆรู้สึกว่าช่วงล่างเขาโอเคเลยนะคะแล้วก็ช่วงที่เราทดสอบอยู่กลางทางลาดชันเนี่ยอันนี้เราเช็คแล้วนะคะว่าด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยไม่มีรถตามมานะคะ ขึ้นช่วง4 โมงเย็นนะครับรถที่จะขึ้นก็เริ่มลดน้อยลงแล้วถ้าจะเยอะก็น่าจะเป็นขาที่เขาสวนกลับลงมานะครับช่วงที่เราขับเลี้ยวเข้ามาทางขึ้นเนี่ยรถสวนออกไปเพียบเลยเรื่องอัตราเร่งแซงนะครับทำได้ดีนะผมต้องเร่งแซงหลายครั้งนะช่วงทางเชียงดาวมาอ่างขางเนี่ยมีทั้งรถบรรทุกแล้วก็รถที่เขาขับกันช้าๆเร่งแซงจากความเร็วสัก50-60กดแป๊บเดียวแซงได้ง่ายๆนะครับไม่ต้องลุ้นอะไรมากเลยถึงแม้อัตราเร่งจะอยู่ 7.9 นะครับนี่เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยแปลว่ามันต้องช้าลงอีกนิดนึงถ้าไปเทียบกับรุ่นที่อัตราเร่งแบบน้อยๆเลยนะอันนี้มันอาจจะไม่ได้รู้สึกพุ่งแรงตอนที่เราออกตัวจาก0 ถึง 100นะครับแต่ความเร็วตอนเร่งแซงเนี่ยก็ทำได้ดีครับหายห่วงถ้าหากเทียบกับรถน้ำมันนะครับจะได้อัตราเร่งขนาดนี้ต้องรถที่สมรรถนะสูงอยู่นะใช่ เดี๋ยวลองเร่งแซงตรงนี้ดูนะครับนี่จากความเร็วเมื่อกี้50-60นะครับแบบเดียวเลยนะครับนี่ขึ้นเนินมาด้วยนิดนึง100 กว่าแล้วพอมันอยู่ระดับ100 กว่าหรือ80ขึ้นเนี่ยครับกดคันเร่งลงไปนี่ยิ่งเพิ่มกำลังมาอย่างไวเลยนะความเร็วเนี่ยแต่คันเนี้ยต้องบอกว่าเสียงไฟกระพริบเขาค่อยจริงๆนะครับบางทีก็ลืมปิดนะถ้าเราขับความเร็วต่ำๆยังพอได้ยินเสียงไฟเลี้ยวอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าขับเร็วๆบางทีไม่ทันได้สังเกตแล้วตำแหน่งคนนั่งเนี่ยที่เซ็ตบางคนอาจจะเซ็ตแล้วพวงมาลัยมันจะบังตรงมุมพอดีนะครับคันเนี้ยไฟเลี้ยวเนี่ยจะโชว์อยู่ตรงมุมซ้ายแล้วก็มุมขวาของจอด้านหน้าคนขับคือตำแหน่งของสัญญาณไฟเลี้ยวเนี่ยจะโชว์ที่มุมซ้ายบนสุดแล้วก็มุมขวาสุดด้านบนมันเลยอาจจะพวงมาลัยเลยอาจจะบังได้นะคะใช่เร่งขึ้นเนินนะครับจากความเร็ว60โอ้โหโอเคนะสบายเลยแหละนี่ยังกดคันเร่งลงไปน่าจะประมาณไม่ถึง 50% นะเมื่อกี้เราขับกันอยู่ในโหมดสปอร์ตนะครับเนี่ยนะคะเมื่อกี้ก็ผ่านเนี่ยจุดที่ถนนมีการป่านะคะนุ่มๆเลยนะเหมาะกับนุ่มหนึบนะใช่เหมาะกับถนนประเทศไทยเลยนะทำมาดีนุ่มหนึบกระชับเพราะเมื่อวานนี้ที่จากกรุงเทพเชียงใหม่มาเชียงนั่งมาก็รู้สึกว่าคันนี้ดีเว้ยช่วงล่างโอเคใช่เนี่ยดูเวลาที่ผมเข้าโค้งมันไม่ได้ย้วยเลยนะครับดีเลยแหละข้างหน้ามีก่อสร้างนะคะเมื่อกี้มีป้ายสีส้มบอกชะลอนิดนึงช่วงนี้ชะลอนะครับมีดินสไลด์แสดงว่ายังไม่ได้เคลียร์นะครับที่เป็นดินสไลด์ลงมาจุดใหญ่ๆเลยโอ้ตรงนี้นะคะแต่สัญญาณเสียงนี้ดังดีมากนะครับคันนี้ลองดูตรงเนินชันตรงนี้นะครับเผื่อว่าเวลาขึ้นหน้าเทศกาลเนี่ยมีรถมาเราจอดแล้วก็ออกตัวบนทางชันอุ้ยสบายนะคันนี้กดลงไปเบาๆมันก็ไหลออกไปใช่คือบรรทุกน้ำหนักมาขนาดเนี้ยให้ผมเทียบความรู้สึกนะครับถ้าคันที่รู้สึกว่ามันแบกน้ำหนักมากเกินมันจะรู้สึกว่าตื้อๆนะแต่คันนี้แค่แตะคันเร่งเบาๆนะออกไปต่อใช่
คือ เดินหน้าไปต่อได้เลย ใช่ปกตินะถ้าเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะครับบางทีเวลาเราออกตัวทางชันอ่ะมันจะรู้สึกว่ารถมันหนักนะ มีความแบบรถแบบกำลังพยายามออกตัวไป แต่อันนี้มัน ไม่รู้ ออกได้ สึกแบบนั้น สบายเลยอะเกือบจะไปใกล้เคียงกับพวก2มอเตอร์แต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะครับถ้าพวก2มอเตอร์ขึ้นเขาเนี่ยเราเหยียบคันเร่งลงไปนี่มันจะพุ่งออกแทบจะไม่ต่างกับทางพื้นราบนะครับแต่คันนี้ก็ทำได้ดีนะเกือบจะไม่ต่างเลยนะ กดแร่ ไอออนนี่ถือว่าสุดอยู่นะครับเรื่องขึ้นเขาตัว Ion Y Plus เนี่ยที่ผมเคยเอาไปขึ้นภูชีฟ้านะครับตอนนั้นฝนตกหนักๆเลยนะก็ขึ้นสบายนะติดแค่ว่ายางที่ให้มาลื่นไปนิดหน่อยอีก1เนินชันนะครับเนี่ยแตะคันเร่งลงไปเบาๆนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นมาเลยนะดูดิซึ่งปกติเวลาเราขับมาเที่ยวกันเป็นครอบครัวมันก็ไม่ได้จะซิ่งขึ้นเขาอยู่แล้วนะครับนี่แค่ทดสอบให้ดูนะเนี่ยพอความเร็วขึ้นมา 50-60 ไปแล้วครับเนี่ยจะพุ่งขนาดไหนก็ซัดไปได้เลยนะอันนี้ถนนโล่งอยู่นะครับก็เลยเราก็ทดสอบดูได้นะจะได้รู้สมรรถนะของคันนี้นะครับนี่ดูครับชันขึ้นไปเลยนะเนี่ยตรงนี้มัน ชันจริงตรงนี้ ชันมากเลยนะเหยียบลงไปลึกกว่าเดิมนิดนึง ชันต่อด้วย แต่ว่ายังไม่เกิน 50% นะครับที่เหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยดูดิต่อเลยตรงนี้ยังไม่สุดนะครับคันเร่งโอ้โหทำได้ดีนะแล้วก็ถ้าผมเข้าใจตัวเลขไม่ผิดเนี่ย Ion V เนี่ยหนักกว่า Ion Y อีกนิดนึงด้วยนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เขาใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ตัวถังก็ใหญ่กว่า ใช่แล้วก็วันนี้เราบรรทุกน้ำหนักมามากกว่าปกติอีก20 กิโลกรัมด้วยขนบัวหิมะที่เขาเอาลงมาจากด้านบน ซื้อแล้วก็กลับขึ้นไปข้างบนอีกทีนะครับ ค่ะน้องบัวหิมะกับดอยอ่างขาง1 ครั้งก่อนจะพากลับกรุงเทพพรุ่งนี้ ใช่ใครที่ชอบรับประทานบัวหิมะนะครับก็มาซื้อแถวนี้ราคาถูกดีนะถ้าเราเทียบกับที่ซื้อที่เชียงใหม่ใช่ถูกกว่าเยอะเหมือนกันค่ะก็ซื้อจากต้นทางนะใช่ครับแน่นอนว่ามันก็มีเรื่องของการค่าขนส่งอะไรต่างๆแหละซื้อในเมืองก็ราคาสูงกว่า เนินแบบสุดยอดจะชันนะครับทั้งชันทั้ง จริงหักขึ้นอันนี้เหยียบลึกหน่อยนะยังไม่สุดนะครับแล้วก็การใช้พลังงานเนี่ยก็ยังไม่สุดเนี่ยเพิ่งขึ้นมายังไม่สุดนะครับโอ้โหขึ้นเขาได้สบายเลยนะโอ้ใครกำลังดูอยู่แล้วชอบเที่ยวเขานะครับก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะคะในงบประมาณไม่ถึง 1,99,900 ต้องบอกว่าตอนที่เรารีวิวตอนนี้เนี่ยเขายังไม่เปิดตัวราคานะคะแต่ว่าบอกมาแล้วว่าราคาเนี่ยจะไม่เกิน 1,99,900 เนี่ยเวลาที่เราขับขึ้นเขานะครับถ้ารถคันด้านหน้าเขาช้าหรือช่วงเทศกาลเนี่ยก็จะมีรถช้าๆเราต้องคอยชะลออยู่แบบเนี้ยผมถึงได้ลองหยุดแล้วก็ออกตัวทางชันให้ดูนะครับบางทีเขาอาจจะไม่ไหวเขาต้องหยุดเราก็ต้องหยุดตามแต่ควรจะเว้นระยะห่างไว้นะครับถ้าเป็นรถเกียร์แมนนวลเนี่ยบางทีช่วงที่เขาหยุดแล้วเขาจะออกตัวอาจจะมีอาการถอยหลังด้วยนิดนึงเขาเปิดไฟให้สัญญาณแซงนะครับเนี่ย50แล้วเราเหยียบคันเร่งไปต่อแซงบนทางชันนะครับ สุดยอดขนาดไหนโอ้ไอออนไวที่ผมใช่ด้วยแรงม้าและแรงบิดที่ให้มานี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะใช่ครับเมื่อกี้ผมพูดถึง Ion Y ไปนิดนึงก็คือคันนั้นก็ทำได้ดี V นี่ก็ยังดีไม่แพ้กันเลยนะครับคือ Y เนี่ยเราขับมานานแล้วนะแต่ส่วนตัวรู้สึกว่า V น่าจะดีกว่านิดนึงใช่ปะช่วงล่างก็รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับตรงนี้จะเป็นจุดที่ชันมากๆนะครับกำลังยังมาเรื่อยๆส่วนใหญ่ถ้าจะไม่ไหวนะครับก็คือแถวเมื่อกี้แหละเพราะมันโดนเนินชันมาเยอะแล้วขึ้นต่อเลยนะครับจุดหนึ่งนะคะที่เป็นโค้งหักศอกแล้วก็ลาดชันแล้วเนี่ยครับดูความชันต่ออุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่20นะครับตอนนี้คนขับเขาสนุกมากนะคะใช่เหยียบเอาเลยทีเดียวสุดยอดนี่เราก็ได้ลองให้ดูเต็มพละกำลังนะครับใครที่ซื้อรุ่นนี้มาใช้จะได้หายห่วงว่ามาเที่ยวกับครอบครัวขึ้นดอยอ่างขางอัตราเร่งเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Ion V เมื่อกี้มีรถนำเราไปนิดนึงนะเดี๋ยวดูสิทิ้งระยะนิดนึงผมจะเร่งตรงนี้ไปทิ้งระยะนิดนึงเราชะลอลองกดคันเร่ง
เหยียบมิดไปเลยไปแล้วครับพอมันสัก50ขึ้นเนี่ยมันจะพุ่งเลยนะครับ70 80 90เฮ้ย พอดีว่ามันเป็นช่วงที่เรายังเห็นนะครับว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีรถมานี่ขึ้นมาถึงแล้วนะครับสุดยอดมาก ขณะนี้ไม่รองรับการใช้ฟังก์ชัน ผู้ช่วยมาครับเมื่อกี้ แต่ตัว AI คันนี้ดีนะคะ ก็คืออย่างเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจจะออกคำสั่งใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการให้น้องหยุดรับคำสั่งเนี่ย เราสามารถที่จะปัดน้องขึ้นไป น้องก็จะหายไป ปัดได้จากหน้าจอเลย ไม่สติ๊กกี้นะคะ คือไม่ค้างอยู่บนหน้าจอ แล้วก็ที่ผมบอกนะครับเวลาคันนี้เราสามารถเปิดกล้องดูได้ ถ้าเราขับบนดอยเนี่ยทางแคบๆนะครับเปิดกล้องดูนะอันนี้กล้องข้างหน้าเราสามารถดูล้อหน้านี่สมมุติไปเส้นที่มันแคบๆนะครับกลัวว่าจะเหยียบพวกหินข้างทางนี่เราเปิดแล้วค่อยๆขับไปนะครับเส้นเลอตอนะที่ผมเคยไปทดสอบมันจะแคบนะครับเนี่ยมีกล้องให้ดูด้านข้างก็สะดวกด้วยคันนี้กาวเคลียร์แลนด์ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับก็เหมาะกับการเป็นรถขับเที่ยวเลยนะครับนี่วันนี้ก็อย่างที่คาดไว้เลยนะครับคนมาเที่ยวกันเยอะละอาทิตย์ก่อนนี้ยังน้อยอยู่นะครับโอ้โหมีร้านอาหารมาตั้งแล้วนะนี่มี Tesla โมเดล 3 อยู่1คัน Ion V ก็ขึ้นมาแล้วนะครับสมรรถนะก็ไว้ใจได้เลยเมื่อกี้ซิงขึ้นมาเลยถือว่าเป็นการขึ้นดอยอ่างขางที่ทำได้ไม่ยากแล้วก็โอเคเลยนะคะไม่ได้รู้สึกว่าต้องเค้นพละกำลังเพื่อที่จะขึ้นเนินลาดชันนะใช่ช่วงขึ้นเนินก็ทำได้ดีกว่าที่ผมคิดไว้นะครับเพราะว่าพละกำลังก็200แรงม้าแล้วน้ำหนักตัวรถเยอะด้วยนี่เมื่อคืนชั่งน้ำหนักมา 2.2 ตันนะครับช่วงที่เร่งขึ้นเนินเฮ้ยมันทำได้ง่ายมากเลยคือผมจะเทียบกับเวลาที่เราเอาคันอื่นมาแล้วรู้สึกว่ามันแบกน้ำหนักเยอะเกินแค่เราแตะคันเร่งตอนที่เราอยู่ตรงเนินชันเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันจะต้องเหยียบลงไปให้ลึกๆเลยถึงจะขึ้นได้ขับขึ้นมาถึงแบตเตอรี่เหลือ 57% นะครับก่อนขึ้นเนี่ยมี71ใช้ไปทั้งหมด 14% แล้วก็ถ้าขับขึ้นแบบปกติอาจจะกินไฟน้อยกว่านี้นะเมื่อกี้เราเทสลองอัดขึ้นเขามานะครับระยะทางที่เหลือบนหน้าจอเนี่ยเหลือ344กิโลเมตรก่อนขึ้นคือ428กิโลเมตรนะครับตัวเลขบนหน้าจอนี้ก็หายไป84กิโลเมตรแต่ระยะทางที่วิ่งขึ้นมาจริงๆเนี่ยอยู่ที่14กิโลเมตรนะครับดูอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่จะทดสอบขับลงนะครับอุณหภูมิจานเบรกอยู่ประมาณ 34-38 องศานะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่ 20-22 องศาด้านหลังก็เหมือนกันนะครับอยู่ประมาณ31องศารอบนี้จะพาทดสอบขับลงโดยใช้ระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับหรือ Hill Descent Control อันนี้จะได้เปรียบเทียบให้ดูกันนะครับว่าสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยที่มีระบบรีเจนช่วยชะลอเวลาที่เราลงเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้พวกระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับอันนี้เอาไว้ใช้ระยะทางสั้นๆที่เป็นทางลงชันมากจริงๆถ้าเราไม่คุ้นเคยกับเส้นทางนั้นนะครับรถเขาจะช่วยใช้เบรกเนี่ยเพื่อลดความเร็วของตัวรถให้นะครับซึ่งปกติเนี่ยความเร็วที่ Hill Descent Control จะใช้งานได้จะอยู่ไม่เกินสัก40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ขับอยู่ที่44เปิดใช้งานไม่ได้ตอนนี้34นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นรูปรถตรงนี้ติดขึ้นมาบนหน้าจอเป็นสีส้มๆแล้วก็กระพริบนะครับเวลาระบบควบคุมการลงทางลาดชันทำงานเนี่ยกระพริบเราเริ่มกันจากจุดนี้เลยนะแล้วก็จะปล่อยให้ใช้ระบบเนี่ยลงไปถึงจุดที่พักรถนะครับอาจจะไม่ถึงนะเดี๋ยวถ้าใช้ไปนานเกินจานเบรกมันจะร้อนมากหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับถ้าไม่มีรถตามหลังมาเนี่ยก็ลองใช้ลงไปก่อนไม่งั้นจะเป็นการขวางทางเขานะครับเนี่ยระหว่างที่ระบบทำงานเนี่ย
สัญลักษณ์ก็จะกระพริบเป็นสีส้มแล้วก็ข้อความด้านบนก็จะขึ้นบอกเรานะครับระบบควบคุมการลงทางลาดชันกำลังทำงานอยู่ถ้าเราเร่งคันเร่งออกไปไฟจะติดค้างนะครับถ้าไฟติดค้างเนี่ยแสดงว่าระบบเขายังไม่ทำงานนะครับแล้วก็ที่ความเร็ว45เนี่ยมันจะเกินความเร็วที่ระบบจะทำงานนะครับตรงนี้สังเกตที่แถบ Regen ถึงแม้จะใช้ Hill Descent Control เนี่ยก็ยังมีสีเขียวให้เราได้เห็นนิดๆนะครับคันนี้เขาอาจจะใช้ระบบ Regen ร่วมด้วยก็ได้นะผมเลยต้องทดสอบให้ดูนะครับเดี๋ยวเราดูจากอุณหภูมิจานเบรกก็พอจะรู้แล้วถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแต่ไม่เยอะมากเนี่ยก็อาจจะใช้ร่วมกันทั้ง2อย่างแต่ว่าถ้าอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นสูงนะครับถ้าถึง100นะแสดงว่าใช้เบรกเยอะเหมือนกันความเร็วช่วงที่ลงตรงเนินนะครับเขารักษาความเร็วให้อยู่ประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ถ้ามันเป็นช่วงชันๆมันอาจจะเร็วเกินเราก็แตะเบรกลงไปพอแตะเบรกลงไปนะครับแถบ Regen เนี่ยก็เพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะคันนี้อาจจะใช้ Regen มาช่วยด้วยก็ได้นะครับถึงแม้จะเปิดระบบ Hill Descent Control อยู่เนี่ยแต่ถ้าเป็นช่วงทางชันนะครับพอเรายกเท้าออกจากเบรกเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าระบบเข้ามาทำงานแล้วก็รักษาความเร็วให้อยู่ที่20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อยๆไหลลงเนินไปเป็นความเร็วที่ปลอดภัยนะครับแต่ต้องอาจจะได้ใช้เฉพาะช่วงที่มันเป็นทางชันมากๆแล้วเราแบบเฮ้ยไม่คุ้นเคยกับเส้นทางก็ให้ระบบนี้ช่วยได้แต่ถ้าเป็นทางลงเนินยาวๆแบบอ่างขางแบบเนี้ยมันใช้ลงไปอุณหภูมิจานเบรกก็อาจจะร้อนมากนะครับก็คือไม่ได้แนะนำให้ใช้ใช่ก็ระหว่างที่สัญญาณกระพริบนะคะที่หน้าจอเนี่ยด้านบนตรงกลางก็คือมีเขียนไว้ด้วยนะคะว่าระบบควบคุมการลงทางลาดชันกำลังทำงานอยู่จะติดค้างไว้เลยนะครับขณะที่ระบบทำงานก็ดีนะทำให้เรารู้ว่าตอนนี้ระบบทำงานอยู่นอกจากไฟที่กระพริบนี้นะครับก็คือมีเขียนเป็นตัวอักษรกำกับเลยนะคะก็เห็นชัดเจนดีแล้วก็ถ้าเราแค่แตะคันเร่งลงไปเบาๆพอความเร็วเกิน40นะครับถึงจะยกเลิกเมื่อกี้ช่วงที่แตะคันเร่งลงไปเบาๆเนี่ยถ้าความเร็วยังไม่เกิน40ก็ยังขึ้นว่าระบบทำงานอยู่นะครับจุดนี้หินเขายังไม่ได้เอาออกแล้วก็เป็นหลุมลึกอยู่นะครับต้องระวังพอสมควรเลยนะซึ่งตอนนี้พอกดคันเร่งมายาวๆเนี่ยสัญลักษณ์ตัว Hill Descent หายไปแล้วนะคะใช่เขาปิดระบบลงไปเลยนะครับเนี่ยจริงๆก็สะดวกอยู่นะใช่ก็ปิดไปให้เลยแล้วหน้าจอตรงนี้มันก็ค้างไว้ให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกลับมากดเปิดเนี่ยมันกดง่ายมากนะซึ่งความเร็วจะต้องต่ำกว่า40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้45จะกดเปิดจะกดเปิดไม่ได้เดี๋ยวผมลองดูตอนนี้33ตอนนี้เปิดไม่ได้นะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะรถเคลื่อนตัวอยู่แล้วเราก็ลงมาถึงบริเวณจุดพักรถแล้วนะครับช่วงท้ายนี่เราก็ปิด Hill Descent Control ไปพอดีนะแต่เดี๋ยวดูอุณหภูมิจานเบรกก็จะได้รู้กันครับมาดูที่อุณหภูมิจานเบรกนะครับน่าจะเป็นเพราะอุณหภูมิจานเบรกขึ้นมาที่ประมาณ100นะเมื่อกี้ระบบเลยยกเลิกลงไปนะครับที่ตรงนั้นบริเวณขอบจานเบรกนะครับ180องศาแต่บริเวณตรงจานเนี่ยอยู่ที่90นะครับเขาก็เลยปิดตัว Hill Descent Control ไปนะนี่เราขับลงมาระยะทางแค่สั้นๆนะครับซึ่งตอนแรกผมนึกว่าเขาใช้ Regen มาช่วยนะแล้วมันจะไม่ร้อนมากเนี่ยวันนี้ก็จะได้เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าเราใช้ Hill Descent Control ลงทางลาดชันที่มันเป็นระยะยาวๆเนี่ยจะทำให้จานเบรกร้อนซึ่งถ้าอุณหภูมิจานเบรกมันร้อนไปมากกว่านี้นะครับ 400-500 องศาเนี่ยมันจะทำให้การเบรกเนี่ยทำได้ไม่ดีแล้วมีอาการเฟดนะครับบรรทุกน้ำหนักมาเยอะๆขับลงเขาต่อเนื่องเนี่ยก็อาจจะเบรกไม่อยู่ได้นะครับเกิดอันตรายได้มาดูที่ฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ
อุณหภูมิอยู่ประมาณ 98 แล้วก็สูงสุด 119 แล้วก็จะได้กลิ่นคล้ายๆเบรกไหม้ออกมานิดนึงนะครับ ถ้าเอามือมาใกล้ๆตรงเนี้ยความร้อนนี้ออกมาเลยนะครับ อันนี้เป็นล้อหน้าซ้ายนะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 156 องศา แล้วก็อุณหภูมิบริเวณผิวจานเบรกตรงนี้ 78 องศานะครับ ก็ได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกไปแล้วนะครับว่ามันร้อนขนาดไหนนะ ถ้าเราใช้ Hill Descent Control แล้วก็เมื่อกี้ที่เราไม่สามารถเปิดใช้งานได้เนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าอุณหภูมิจานเบรกเริ่มสูงเกินแล้วนะครับเขาก็เลยปิดระบบ Hill Descent Control นี้ลงไป ซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ยเราก็แนะนำว่า Hill Descent Control เนี่ยใช้เฉพาะช่วงที่ทางลาดชันแล้วก็เราไม่คุ้นเคยเส้นทางในระยะทางสั้นๆนะคะส่วนช่วงที่เราขึ้นลงทางลาดชันอย่างดอยอ่างขางอย่างเงี้ยที่มันมีความลาดชันต่อเนื่องเนี่ยอันเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องใช้โหมดนี้ใช่ครับก็ใช้ระบบรีเจนของตัวรถนะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งตอนที่กลับนะครับลงตั้งแต่ข้างบนเลยลงไปถึงช่วงแถวไล่ส้มชมัยพรนะครับแล้วก็ให้ดูอุณหภูมิจานเบรกนะลงแบบใช้การรีเจนของมอเตอร์เนี่ยช่วยชะลอความเร็วตั้งแต่ด้านบนจนถึงด้านล่างเราจะได้ทั้งไฟที่ชาร์จกลับเข้าแบตแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกที่คิดว่าไม่น่าจะร้อนมากนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะยังไม่ได้สรุปกันไปใช่ค่ะก็เดี๋ยวรอบหน้าที่ลงเนี่ยจะไม่ใช้ Hill Descent Control นะคะก็ได้ทดสอบให้เห็นภาพกันไปเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราขับขึ้นอีกรอบนะนี่ช่วงทางโค้งๆนะครับโค้งและชันไปง่ายๆไปต่อได้เลยใช่แล้วตรงนี้ก็ชันมากนะคะนี่เป็นตัว S เราตามคันด้านหน้าขึ้นมาทันแล้วนะครับเมื่อกี้มีรถ Fortuner ขึ้นมาก่อนพอดีเดี๋ยวต้องเว้นให้เขาไปก่อนนะแล้วเราค่อยลองเร่งขึ้นตรงทางชันอีกสักรอบหนึ่งนะครับระยะมันอาจจะก่อนนั้นเขาต้องตีกว้างๆนะครับถ้าเกิดเรากลัวรถมันจะโหลดพละกำลังของเครื่องเยอะแต่เราเข้าแบบแคบๆเลยนี่ครับเข้าแคบๆนะครับกดคันเร่งสุดขึ้นไปเลยไปแล้ว Ion V นี่มาแล้วครับพุ่งมาเลยนะพุ่งจริงๆเดี๋ยวต้องชะลอแล้วแต่ด้านหน้าจะใกล้เขาละโอ้โหแสงเข้าเต็มๆนะครับตอน5 โมงเนี่ยจริงๆแล้วเวลาที่เราขับลงเขานะครับแล้วใช้งานพวกเบรกเนี่ยก็ควรจะเปิดกระจกไว้ด้วยนะครับถ้าเบรกเนี่ยไม่เราจะเริ่มได้กลิ่นก่อนตอนนั้นก็ให้จอดลงไปเช็คดูนะครับถึงแม้จะไม่ได้มีเครื่องมือเช็คเนี่ยแค่เอามือเข้าไปอยู่ห่างๆเนี่ยเราจะได้รู้สึกถึงไอร้อนของอุณหภูมิจานเบรกออกมาเลยนะครับเมื่อกี้ตอนแรกที่ขับลงอยู่ผมก็มันใช่หรือเปล่าเพราะว่ากดให้มันรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับซึ่งระหว่างที่ขึ้นก็จะมีรถสวนขึ้นไปด้วยก็นึกว่ากลิ่นท่อไอเสียหรืออะไรหรือเปล่านะพอก่อนลงจากรถระบบ Hill Descent Control ใช้ไม่ได้เปิดประตูออกไปเหมือนยังมีกลิ่นไหม้อีกนิดนึงก็ชัดเจนเลยนะครับในคันเนี้ยจะมีฟังก์ชันที่เขาจะปรับเบาะหน้านะครับจะเลือกเป็นเบาะฝั่งคนนั่งก็ได้นะครับลงฝั่งเดียวหรือจะเป็นฝั่งคนขับถ้าฝั่งผู้ช่วยคนขับเนี่ยคนนั่งจะเขียนว่าเตียงเดี่ยวคนขับซึ่งเขาจะปรับเอียงเบาะนี้ครับให้มันลงไปแล้วก็ไปต่อกับที่นั่งด้านหลังส่วนถ้าเป็นของคนขับจะเขียนว่าเตียง King Size แถวหน้าเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับพนักพิงศีรษะของที่นั่งด้านหน้าออกห้ามวางสิ่งของไว้บริเวณทางเดินด้านหลังและห้ามนั่งบนที่นั่งหน้าและหลังคุณสามารถบอกฉันว่าสวัสดี
เบบีออกหรือขั้นตอนต่อไป อันนี้เขาก็บอกให้เราเอาหมอนรองเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ห้ามวางของไว้ ทีนี้ก็กดยืนยัน หลังผ่านไป 10 วินาทีที่นั่งจะปรับอัตโนมัติโปรดลุกออกจากที่นั่ง รอ 10 วินาทีนะครับ มาดูที่เบาะเขาจะค่อยๆปรับเลื่อนเบาะมาด้านหน้าทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตอนเนี้ยเอียงเบาะลงไปแล้วนะ นี่ขนาดว่าผมเอาปูนวางไว้ข้างล่างนะครับ คือพื้นที่ด้านล่างค่อนข้างสูงนะ ก็เลยวางปูนไว้แล้วก็ยังพับเบาะลงไปเนี่ยต่อกันได้เลยนะครับ เราได้พื้นที่มาแล้วนะ เห็นวิวด้านหน้าได้สวยงามเลยนะครับ นี่วิวต้นสน แล้วก็วิวภูเขาไปไกลๆเลยนะ แล้วก็นี่มองวิวจาก Panoramic Glass Roof ได้ด้วยนะคะ นี่นะครับ เราเซตติ้งให้รถเนี่ยกลายเป็นเหมือนเตียงแล้วนะ เขาบอกว่าเตียง king size เลยนะคู่กัน ซึ่งอันนี้นะคะข้างนอกตอนนี้อากาศ 16 องศา ก็คือหนาวๆ เย็นๆ ชิลๆ เลยนะคะ มีผ้าห่มมาด้วยเนี่ย นอนนั่งเล่นชมวิว ก็ถือว่าชิลมากเลย แล้วก็เป็นรถไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดรถสตาร์ทรถทิ้งไว้แบบนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไม่ได้มีเขม่าวไอเสียนะคะ รบกวนเพื่อนรอบข้างนะคะ อย่างตอนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยจะเห็นว่าเบาะนะคะมันจะเป็น 60-40 นะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยสามารถที่จะปรับเอนได้เยอะเลยนะ อย่างตอนนี้ที่เชงนั่งอยู่เนี่ยจะเป็นเบาะเมื่อตั้งขึ้นมาชันสุดนะคะ ทางซ้ายมือของเชงเนี่ยก็จะมีที่สำหรับเป็นคันโยกนะคะสำหรับโยกขึ้นมาแล้วก็ใช้แรงของเราเนี่ยดันลงไปนะคะเป็นระบบแมนนวล เพราะฉะนั้นตรงนี้เราอยากจะให้มันความชันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเราก็กำหนดได้เลยนะเราก็แค่ปล่อยมือออกจากคันโยกนะคะจะชันเท่านี้ก็ได้ หรือว่าจะเอนลงไปอีกนะคะยังไปได้อีกนะคะนี่มาถึงตรงนี้ได้เลยนะคะก็เอนเลเวลนี้เนี่ยเราก็เหมือนนอนเล่นชิลๆนะคะแบบบนเก้าอี้เอนแล้วก็มองวิวมองวิวจากหลังคาได้เลยนะคะดูวิวตอนนี้นะครับเป็นไงครับโอ้โหดูใบสนนะคะก็พลิ้วไหวตามแรงลมนะคะช่วงเย็นๆแบบนี้ซึ่งบรรยากาศนะคะมันโปร่งโล่งดีมากเลยนะเพราะว่าจะเห็นว่าเป็นกระจกรอบคันเลยนะแล้วก็มีกระจกที่ด้านบนด้วยอันนี้เด็กๆก็น่าจะชอบนะคะหรือว่าใครนั่งทำงานแล้วอยากเปลี่ยนบรรยากาศอย่างเงี้ยก็ไปที่สวนไปที่ทะเลหรือมาที่ดอยแบบเราเนี่ยก็สามารถที่จะนั่งทำงานได้เลยนะเพราะคันนี้เขาก็มี V2L ด้วยสามารถที่จะชาร์จคอมพิวเตอร์แล้วก็นั่งทำงานได้เลยที่สำคัญนะครับมีตู้เย็นทั้งตู้เย็นแล้วก็ตู้สำหรับอุ่นอาหารนะครับตอนนี้เราเปิดตู้เย็นมาตั้งแต่กรุงเทพจนเมื่อคืนก็ยังไม่ได้ปิดตู้เย็นนะครับตู้เย็นนี้แบบใช้ไฟน้อยมากเลยนี่มีน้ำเย็นๆผลไม้ก็แช่มานะครับยังไม่ได้เอามากินเลยจะแบบว่านั่งปิกนิกกันอย่างนี้นะคะได้เลยหรือจะแบบให้เป็นตู้อุ่นอาหารไว้อย่างเงี้ยค่ะก็คือทำความร้อนเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะเช่นแบบเราซื้ออาหารซื้ออะไรมาแล้วก็กะว่าขึ้นมานั่งปิกนิกกินกันบนรถแล้วก็สำหรับห้องโดยสารครึ่งหลังนะคะก็จะมีแอร์ที่เสา B นะคะตรงนี้เป็นระบบแมนนวลปรับง่ายนะคะพอเราพับเบาะด้านหน้าลงแล้วเนี่ยทีนี้เราจะรู้สึกว่าแอร์เนี่ยมันกระจายไปทั่วเลยนะครับแอร์ที่อยู่ตรงนี้ก็ปรับให้มันเป่ามาตรงกลางเลยส่วนด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยก็ปรับให้มาตำแหน่งที่พุ่งมาด้านหลังนะครับแอร์ก็ถือว่ากระจายทั่วห้องโดยสารพอดีนะครับตอนนี้กดรีเซ็ตให้เบาะกลับมายังตำแหน่งเดิมนะครับตัวเบาะเนี่ยก็จะปรับขึ้นมาคู่กันเลยนี่นะครับถอยไปยังตำแหน่งเดิมที่เราเซตไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วเราก็เอาหมอนรองศีรษะเนี่ยกลับมาใส่ไว้ดังเดิมนะครับการใช้งานเนี่ยทำได้ง่ายมากเลยนะบรรยากาศบริเวณจุดชมวิวม่อนสนนะครับที่เป็นลานกลางเต็นท์ตอนนี้6:15 นาทีอุณหภูมิเนี่ยอยู่ประมาณ16 องศานะครับแล้วก็พอเป็นฤดูท่องเที่ยวนะตรงเนี้ยมีพวกร้านอาหารร้านค้านะครับ
แล้วก็มีจุดสำหรับทานอาหารนะพวก บริการห้องน้ำห้องอาบน้ำที่มีน้ำอุ่นด้วยนะคะ บรรยากาศดีเลยนะครับ ทุกทีเราไม่ได้อยู่นานขนาดนี้นะ วันนี้ได้ทดสอบแคมป์กับ Ion V นิดนึงไม่ได้เตรียมมาเต็มที่ แต่ว่าฟังก์ชันที่ให้มาในตัวรถนี่แบบเหมาะมากๆเลยนะ ก็ใครมาเที่ยวดอยอ่างขางนี่ตอนนี้ก็ถือว่าน่ามามากๆเลยนะคะ เพราะว่าตรงสวนเฉลิมพระเกียรติที่มีดอกไม้เนี่ยเขาก็เปิดแล้วด้วยนะ สำหรับรถคันที่เรานำมาทดสอบเนี่ยเขายังไม่ให้อุปกรณ์ V2L มานะครับ ผมมีพกติดตัวมาด้วย 1 ชิ้น ซึ่งถ้าเป็นที่แถมมากับรถเนี่ยปกติมันจะเป็นสายปลั๊กพ่วงออกมาเลยนะครับสำหรับชิ้นที่เอามาด้วยเนี่ยเป็นแค่ปลั๊กเดี่ยวนะครับ ผมจะลองใช้ให้ดูนะ เราแค่เอาตัว V2L เนี่ยมาเสียบเข้าไปตรงช่องชาร์จนะครับ เวลาเป็น V2L เนี่ยเขาจะปล่อยไฟกลับออกมานี่ไฟติดละก็พร้อมที่จะเสียบปลั๊กใช้งานไฟ220โวลต์นะครับเวลาที่มาแคมป์เนี่ยอาจจะมีพวกกาต้มน้ำร้อนหรืออะไรที่ใช้ไฟไม่เกิน 3.3 กิโลวัตต์ก็เสียบใช้งานได้เลยนะทีนี้เดี๋ยวให้ดูหน้าจอรถนะครับบนหน้าจอรถเนี่ยก็จะบอกเราเลยนะครับกำลังปล่อยกระแสไฟอยู่ตอนนี้จ่ายไฟอยู่ที่1แอมป์219โวลต์สำหรับ V2L เนี่ยเราจะใช้ได้จนถึงแบตเตอรี่ 20% นะครับอันนี้เขาก็มีขึ้นบอกนะเป็นขีด 20% ไว้ตรงนั้นด้วยรอบนี้จะขับลงแบบใช้รีเจนนะครับเดี๋ยวดูที่อุณหภูมิจานเบรกกันก่อนนะอุณหภูมิจานเบรกอยู่ 22 ถึง 24 องศานะครับประมาณเกือบ 25แล้วก็ดูที่ล้อหลังด้านหลังนี่19 องศาเลยนะครับที่ต่ำสุดมาดูที่ฝั่งด้านขวาบ้างอุณหภูมิจานเบรกอยู่ 20 ถึง 21 องศาอุณหภูมิจานเบรกที่ล้อหน้าขวานะครับ 22 ถึง 25ก่อนที่จะขับลงเนี่ยแบตเตอรี่ตอนนี้เหลือ 53% นะครับแล้วก็ระยะทางบนหน้าจอเนี่ยเหลือ322 กิโลเมตรเดี๋ยวดูกันนะครับว่าขับลงไปเนี่ยจะได้คืนกลับมาเท่าไหร่สำหรับทริปตรงเนี้ยเมื่อกี้ผมล็อกรถไว้นะครับมันรีเซ็ตไปแล้วนะที่จับมาตั้งแต่เชียงใหม่วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ขับลงอ่างขางแบบมืดๆเลยนะตอนนี้6 โมง 38 นาทีนะครับแต่ว่ามืดสนิทเลยนะพอหน้าหนาวเนี่ยสำหรับตอนนี้เราจะลงโดยการใช้มอเตอร์รีเจนนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยถ้าจะเป็นรีเจนแบบหนักๆต้องเป็นโหมดประหยัดนะครับนี่แค่กดเปลี่ยนมาโหมดประหยัดเนี่ยรู้สึกถึงการดึงของมอเตอร์เลยนะครับที่ช่วยชะลอความเร็วของรถลงมาสำหรับคันนี้ถ้าเราชาร์จแบตเต็ม 100% นะครับช่วงที่แบต 100% ถึง 98% เนี่ยอาการรีเจนนี่คือน้อยมากๆจนแทบจะไม่รีเจนนะครับอันนี้ถ้าเผื่อในอนาคตเนี่ยตามบนดอยบนเขามีสถานีชาร์จก็ไม่ควรที่จะชาร์จแบตให้เต็มนะครับไม่งั้นเวลาที่ขับลงเขาอะรีเจนจะไม่ทำงานนะครับทีนี้เดี๋ยวผมลองดูความแรงในการรีเจนในโหมดต่างๆก่อนนะครับถ้าเป็นสบายอันนี้มันปิดนะระดับอ่อนระดับเบานะครับรถไหลเร็วมากเลยระดับกลางก็ยังเร็วอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าโหมดประหยัดเนี่ยเหมาะสุดแล้วที่จะใช้ลงเขาโอเคนะโอ้โหด้านหน้านี่มืดสนิทเลยนะครับไฟในคันนี้เราได้เทสไฟด้วยเลยนะวันนี้บนอ่างขางนี่มืดสนิทแล้วก็ไฟสูงนะครับวันนี้ไฟสูงใช้งานได้ตามปกติแล้วไฟสูงอัตโนมัติใช่ตัวไฟสูงอัตโนมัติที่เมื่อคืนตัวซอฟต์แวร์อาจจะมีการค้างนิดหน่อยแล้วผมไม่ดับรถนะพอไม่ดับรถเขาก็เลยไม่รีเซ็ตตัวเองตอนนี้กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับไฟคันนี้นี่สว่างดีมากนะเดี๋ยวเราลองดูระบบรีเจนนะครับเราใช้โหมดประหยัดเป็นการรีเจนแบบหนักสุดแล้วเนี่ยโอ้ความเร็วที่ไหลลงเนินนะครับอยู่ประมาณ20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ใกล้เคียงกันกับที่เราใช้ Hill Descent Control เลยนะครับอย่างนี้ถือว่าดีเลยนะแล้วก็พอมันเป็นทางที่ชันขึ้นเนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็น33 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้เราต้อง
แตะเบรกเพิ่มเข้าไปจะเห็นแถบรีเจนสีเขียวๆที่เต็มประหลอดขึ้นมามากขึ้นนะครับโอ้โหช่วงที่เป็นทางโค้งเนี่ยมองไม่เห็นทางเลยนะมีรถสวนขึ้นมาพอดีไฟหน้าเขาไม่ได้เป็น Adaptive นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่หักเลี้ยวพวงมาลัยไปมาเนี่ยไฟก็จะไม่ได้หันตามองศาที่หักพวงมาลัยนะครับแล้วก็ผมอยากลองโหมดประหยัดสุดนะว่ารีเจนจะหนักกว่าเดิมไหมก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้โหมดประหยัดก็พอนะประหยัดสุดเนี่ยเขาจะให้แอร์นะครับทำงานในโหมด Eco แล้วก็ความเร็วที่ใช้ได้ก็จะไม่เกิน90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแถบการรีเจนตอนนี้ก็ขึ้นมาผมว่าน่าจะเต็มประหลอดแล้วแหละช่วงที่เรากำลังลงเนินอยู่ตอนนี้นะครับนี่ด้านหน้าเดี๋ยวเราต้องระวังหลุมนั้นด้วยนะที่มีอยู่หลุมหนึ่ง ใช่มีหลุมแล้วก็มีหินอยู่ที่ขอบทาง ไฟหน้าคันนี้นี่เดินทางเส้นทางที่มืดสนิทนี่ก็สบายหายห่วงนะครับสว่างชัดดีมากตอนนี้ถ้ามองแล้วไม่ชัด ตรงนี้แหละหลุมนี้หลุมนี้ เดี๋ยวระวังหลุมก่อนนะครับตอนนี้ถ้ามองแล้วไม่ชัดเนี่ยส่วนหนึ่งคือกระจกด้านหน้าผมเช็ดไว้ไม่สะอาดนะครับแล้วก็นี่มันเริ่มจะขึ้นเป็นหมอกหรือเปล่าอ่ะถ้าอย่างนั้นลองปัดกระจกหน้านะครับเผื่อจะดีขึ้นนะ ดีขึ้นเปล่าไม่แน่ใจนะโอเคคันนี้นี่ตัวไฟยังไม่เป็น Adaptive กลายเป็นว่าปัดกระจกหน้าแล้วตอนนี้นี่หนักกว่าเดิมด้วยครับเพิ่มหน่อยเนี่ยต้องลองใช้ไฟใช้โหมดที่ทำให้กระจกมันสลายหมอกอ๋ออันนั้นคือถ้ามันเป็นไออยู่ด้านในเราก็เปิดไล่ฝ้าตอนนี้มันยังไม่ได้เป็นฝ้าที่ด้านในรถมองขึ้นไปข้างบนนี่เห็นไฟบริเวณที่กลางเต็นท์เมื่อกี้เลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะขับลงอ่างขางตอนมืดๆจะบอกว่ากลางคืนก็ยังไม่ใช่นี่มันยังเพิ่ง6:45 นาทีนะครับบรรยากาศเนี่ยเหมือน2 ทุ่มไปแล้วอ่ะบรรยากาศนี่เหมือน2-3 ทุ่มนะทุ่มหนึ่งถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยมันยังพอมีแสงอันนี้ท้องฟ้าสีดำแล้วนะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่24 พฤศจิกายนนะครับรีเจนเนี่ยก็ถือว่าหนักประมาณนึงนะแต่ถ้าเป็นช่วงที่มันชันมากจริงๆเนี่ยเรายังต้องคอยเหยียบเบรกเพื่อให้รถชะลอความเร็วลงนะครับได้ไฟหน้าดีๆแบบเนี้ยสว่างๆนะครับเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดเส้นทางที่มืดๆนี่ก็สบายใจเลยนะเรามองทัศนวิสัยไปได้ไกลๆนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราอยากจะอีก300 เมตรมันมีที่ให้แวะข้างทางอยากจะเช็คกระจกก่อนไหมอ๋อไม่เป็นไรเพราะมันต้องมีน้ำด้วยก็ปัดกระจกก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งน่าจะลงใกล้ถึงแล้วหรือเปล่าแต่เราจะต้องผ่านจุดที่เป็นดินสไลด์ก่อนนะพอลงตอนกลางคืนนี่ไม่คุ้นเลยนะครับแต่เวลาที่เราขับลงกลางคืนอย่างน้อยเราก็จะเห็นไฟของรถที่สวนมานะช่วงเทศกาลนะครับอาจจะน่าจะเป็นช่วงธันวาเนี่ยถ้ารถขึ้นลงกันเยอะๆนะครับจะมีเจ้าหน้าที่
คอยยืนบริเวณที่เป็นจุดที่จะจอดพักรถได้นะซึ่งถ้าเขาเห็นว่าคันไหนเนี่ยขับลงมาแล้วอุณหภูมิจานเบรกสูงๆนะเขาก็จะให้เราจอดพักก่อนไม่งั้นมันจะเป็นอันตรายได้นะครับคือเขาก็จะมีเครื่องวัดที่คอยส่องดูบริเวณล้อหรือบางคันนี่คือไม่ต้องส่องดูนะครับกลิ่นเบรกมันก็ออกมาเลยถ้าคันไหนอาการหนักจริงๆเนี่ยมองด้วยตาเปล่าจะเห็นจานเบรกเป็นสีส้มๆไปแล้วถ้าสีส้มนี่อยู่ระดับ 400-500 องศาขึ้นไปเลยมาถึงตรงจุดที่เป็นดินสไลด์แล้วนะครับถ้าตรงเนี้ยจะพอรู้อยู่ว่าทางมันจะครุขระนะครับแล้วก็เป็นดินสไลด์ซ้ายนี้ก็จะเป็นจุดที่ชันจุดสุดท้ายแล้วนะมีไฟรถที่กำลังขึ้นมานะครับอันนี้เราเหยียบเบรกนะคะรถก็หยุดนิ่งเลยนะคะกลางทางลาดชันใช่ถ้าเป็นเวลาที่เราขับลงนะครับถ้ามีสวนมาก็ให้เขาขึ้นมาก่อนนะพอของเราขับลงนะของเขาต้องเร่งส่งขึ้นมาเมื่อกี้เห็นว่าไฟว่านึกว่าขึ้นมาคันเดียวนะครับผมก็เลยขับลงมาตอนที่เราอยู่ข้างบนอุณหภูมิน่าจะประมาณเหลือ 15-16 องศานะครับแล้วก็ลงมาถึงตรงนี้อุณหภูมิ 18 องศาจะสังเกตว่ากระจกด้านหน้าเราตอนนี้ใสเคลียร์แล้วนะครับเพราะว่าอุณหภูมิมันไม่ได้เย็นเหมือนเมื่อกี้แล้วมันต่างกันกับภายในห้องโดยสารเยอะเลยเป็นไอขึ้นมานะครับตรงนี้เราลองเร่งแรงๆเพื่อที่จะเหยียบเบรกเพิ่มเข้าไปนะครับดูว่านี่เราใช้ระบบรีเจนนะว่าเบรกเข้าไปเยอะๆด้วยเนี่ยก็ไฟเนี่ยดับลงช้าไปนิดนึงนะถ้าเขาเจอมอเตอร์ไซค์สำหรับตัวไฟสูงนะครับเดี๋ยวต้องรอดูเวลาที่เจอรถที่เป็นรถยนต์ด้วยกันเนี่ยสวนมาเนี่ยจะปิดดีเลย์หรือเปล่าเพราะบางทีเจอมอเตอร์ไซค์แล้วไฟเป็นแค่จุดเดียวเล็กๆรถก็เลยปิดช้าไปหน่อยนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะถึงไร่ส้มชมัยพรนะครับผมจะจอดวัดอุณหภูมิที่ตรงจุดนี้นะว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่นะครับจุดนี้ตอนกลางคืนนึกว่าเขายังไม่ปิดนะปิดหมดแล้วแต่ว่าเปิดไฟไว้สว่างอยู่นะครับดูที่ล้อหน้ากันก่อนนะครับอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยอยู่ที่ 28-35 องศาอุณหภูมิเพิ่มขึ้นมาเพียงนิดเดียวทั้งที่เราขับลงทางชันลงมายาวๆเลยนะแล้วก็ช่วงใกล้ๆถึงที่ไร่ส้มชมัยพรเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เร่งแล้วก็เบรกเพิ่มเข้าไปดูครับอุณหภูมิข้างหลังก็อยู่ 24-29 องศานะก็ถือว่าระบบรีเจนคันนี้ก็ทำได้ดีนะครับใช้มอเตอร์รีเจนเป็นหลักเวลาที่เราขับลงเขานะครับหรือว่าเวลาใช้งานปกตินี่แหละถ้าเราใช้การรีเจนเนี่ยเขาก็จะใช้มอเตอร์รีเจนเข้ามาเพื่อหน่วงความเร็วของรถแล้วก็ปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับล้อหลังซ้ายเนี่ยจานเบรกก็อยู่ 26 องศาแล้วก็มาดูที่ล้อหน้าซ้ายนะครับอุณหภูมิจานเบรก 30-32 องศาทีนี้เห็นภาพได้ชัดเลยนะครับตอนที่ใช้ Hill Descent Control เป็นการใช้เบรกเพื่อลงทางเขาล้วนๆเลยนะอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นไปถึง180องศาแล้วก็อันเนี้ยเราใช้ระบบมอเตอร์รีเจนนะครับขับลงจากดอยมาเลยนะมาไกลขนาดนี้อุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นมานิดเดียวเราขับลงมาระยะทาง7กิโลเมตรแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 5% นะครับก็รีเจนมาได้เยอะอยู่นะแล้วก็ระยะทางเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น350กิโลเมตรนี่ดูบริเวณทางตรงนะครับแล้วก็
ไฟสูงอัตโนมัติเขาเนี่ยทำงานขึ้นมาโหด้านหน้าเนี่ยสว่างทัศนวิสัยไกลเลยนะครับแล้วก็เวลาที่เราขับลงเขานะครับสรุปแล้วว่าเราควรจะตั้งค่าการขับขี่เนี่ยเป็นประหยัดเพื่อที่เราจะใช้ตัวรีเจนเนี่ยเป็นแบบที่หนักสุดเลยนะครับให้ช่วยชะลอความเร็วเวลาที่ลงทางชันมากๆเพราะในโหมดอื่นๆที่ผมลองดูเมื่อกี้มันไม่แรงพอนะครับผมไม่แน่ใจนะครับในกล้องเนี่ยมองไปเห็นไฟด้านหน้าหรือเปล่านะครับมันสว่างดีมากๆเลยแล้วก็ผมจะลดแสงที่หน้าจอตรงนี้ลงเอาลงต่ำสุดนะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศใหม่นะครับได้ลงอ่างขางด้วยกันเป็นแบบกลางคืนนะมืดอันนี้มองลงไปนี่เห็นวิวเมืองข้างล่างด้วยนะคะเนี่ยเห็นเป็นไฟบริเวณเมืองแต่ละจุดเลยนะครับเมื่อกี้เรามองลงมาจากด้านบนจุดชมวิวม่อนสนก็บรรยากาศดีเลยนะครับพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยทำให้การขับขึ้นลงเขานี่ทำได้ง่ายขึ้นเลยนะจะเห็นว่าคันนี้เองเนี่ยบรรทุกน้ำหนักมาเยอะช่วงที่ขึ้นเขาชันมากๆเราก็เพียงทำหน้าที่เหยียบคันเร่งขึ้นอย่างเดียวไม่ต้องคอยพะวงนะครับว่าเฮ้ยกำลังรถเนี่ยจะพอหรือเปล่าพอลงเขาเนี่ยมีระบบมอเตอร์รีเจนมาช่วยก็ไม่ต้องห่วงว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยจะร้อนเกินนะครับถ้าเป็นรถน้ำมันนะครับบางรุ่นเนี่ยเวลาที่เราใช้เกียร์ต่ำแล้วอ่ะตัว Engine Brake ยังหน่วงความเร็วรถไว้ไม่พอเราก็ต้องใช้เบรกเพิ่มซึ่งถ้าใครยังไม่ค่อยได้ขึ้นลงเขาบ่อยๆเนี่ยเวลาลงเขาเราเบรกใช้เบรกเลียเบรกลงมาเยอะเนี่ยมันก็จะร้อนเกินอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับพออุณหภูมิจานเบรกสูงมากๆเนี่ยมันก็ทำให้เบรกเกิดอาการเฟดหรือเบรกไม่ค่อยอยู่นะครับก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นี่เราขับลงเขานอกจากจะใช้ผ้าเบรกน้อยแล้วเนี่ยเรายังได้ไฟกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่เราอีกนะตอนนี้ขับมาแล้ว10กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นเดี๋ยวนะคันนี้ต้องกดเข้ามาดูลึกหน่อยเป็น 59% นะเพิ่มมาแล้ว 6% นะครับกับระยะทาง10กิโลเมตรขับลงจากจุดชมวิวม่อนสนระยะทางบนหน้าจอเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น357กิโลเมตรนี่กลายเป็นว่าพอเราขับลงมานะครับนี่ใกล้ๆจะถึงด้านล่างดีแล้วแหละถ้าเพิ่มขึ้นมาเป็นสัก 60% เนี่ยเท่ากับว่าเราขับขึ้นลงใช้ไฟไปประมาณ 10-11% นะครับตอนที่ขับมาถึงเนี่ยแบตมีอยู่ 71%เดี๋ยววันนี้เราแวะกินข้าวกันที่ร้านเจ๊เหมยสุกี้ยุนนานที่อ่างขางนะคะก่อนที่เราจะกลับเข้าตัวเมืองถึงแล้วนะคะเจ๊เหมยอาหารจีนและสุกี้ยุนนานบ้านยางได้ลองแค่นี้แหละ ระยะทางที่เราขับลงมาจากจุดชมวิวม่อนสนมาถึงที่ร้านเจ๊เหมยอาหารจีนนี้นะครับ 13.2 กิโลเมตรก็ใกล้เคียงกับจุดเริ่มต้นนะครับตรงจุดเริ่มต้นที่ขับขึ้นเนี่ยขับขึ้นไปบนดอยมันประมาณ14กิโลเมตรระยะทางเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น359กิโลเมตรก็คือเราขับลงมาระยะทาง13กิโลเมตรแต่ได้ระยะทางกลับคืนมาเนี่ย37กิโลเมตรนะครับตอนเริ่มเนี่ยเรามีอยู่322กิโลเมตรส่วนที่แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 6% นะครับ
สำหรับระยะทางที่วิ่งลงมา13 กิโลเมตรกินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากำลังขับรถกลับที่พักที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะเดี๋ยวให้ดูไฟหน้าตอนกลางคืนนะครับเส้นที่ขับกลับจากทางฝางเนี่ยถนนมืดสนิทเลยนะนี่ตอนเนี้ยผมเปิดไฟสูงอัจฉริยะเอาไว้นะครับก็คือไฟสูงออโต้นั่นเองความสว่างที่เรามองเห็นไปข้างหน้าตอนนี้ทัศนวิสัยดีมากเลยนะครับทั้งทางด้านข้างทางแล้วก็ทางด้านหน้านะที่ส่องไปได้ไกลเลยนะช่วงที่เข้าโค้งนะนี่ถ้ามันไม่ได้โค้งมากไฟก็ยังพอส่องไปถึงนะครับนี่พอมีรถสวนมาเนี่ยไฟเขาก็ดับลงให้เร็วเลยนะช่วงที่ขับลงจากอ่างขางเนี่ยตอนนั้นเจอไฟมอเตอร์ไซค์อาจจะเพราะว่าเป็นทางชันด้วยนะครับเซ็นเซอร์อาจจะไม่ทันเห็นไฟของมอเตอร์ไซค์ก็เลยปิดดีเลย์ไปนิดนึงนี่ผมลองใช้บริเวณที่เป็นถนน2 เลนนะครับรถสวนกันอย่างเงี้ยเขาเปิดและปิดให้เร็วมากนะครับนี่เจอรถคันด้านหน้าก็ปิดลงแล้วคือต้องบอกว่าพอมันเป็นช่วงถนนที่เป็นเนินอย่างเงี้ยก็อาจจะมีบางครั้งนะครับที่ถ้าเซ็นเซอร์เขาไม่ทันจะเห็นไฟรถคันข้างหน้าก็มีดีเลย์บ้างแต่ว่าไม่ช้านะคือเพิ่งเห็นเมื่อกี้นี่แหละที่พอเราขับตามรถคันข้างหน้าเขาก็ดับลงช้าไปแค่นิดเดียวเองนะครับเมื่อกี้แต่รถที่วิ่งสวนมาเนี่ยดับทันทีนะไม่ได้มีการปิดดีเลย์นะครับสำหรับไฟหน้าเนี่ยเราสามารถปรับชดเชยมุมก้มเงยได้จากบนหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับให้เป็นระดับต่ำสุดเลยนี่มันยังเป็นทางโค้งอยู่นะอันนี้ผมปรับให้ไฟหน้าก้มต่ำสุดนะครับจะเห็นว่าไฟที่ส่องไปเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตัวรถเลยเขาเปิดไฟให้เราแซงนะครับเนี่ยอัตราการเร่งแซงนะครับบนถนนเส้นนี้เนี่ยโอ้ยหายห่วงแบบนี้เลยนะแล้วก็ขับดีมากเลยนะครับผมชอบนะนี่รถที่สวนมานะครับคือก่อนหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะขับในโหมดคอมฟอร์ตนะครับโหมดสบายเป็นหลักแล้วก็พอวันนี้เพิ่งจะมาขับโหมดสปอร์ตนะตั้งแต่ช่วงขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยแล้วก็ขับกลับนะครับรู้สึกว่าโอ้ยทำไมรถมันขับดีขึ้นกว่าเดิมนะเพราะว่าตอนขับมาผมขับโหมดสบายเฉยนะครับอัตราเร่งมันก็จะไม่เร็วเท่าในโหมดสปอร์ตนะครับช่วงล่างเนี่ยก็ทำมาโอเคเลยนะเนี่ยโค้งไปมาแบบเนี้ยไม่ได้ย้วยนะครับก็อาจจะมีโยนแค่นิดหน่อยถ้ามันเป็นโค้งมากๆแล้วเราเข้าโค้งเร็วๆเส้นที่ขับกลับจากอ่างขางนี้นะครับถ้าเป็นช่วงที่รถโล่งๆนะขับสนุกเลยนะครับช่วงล่างคันนี้ก็ถือว่าขับดีอยู่นะเจอโค้งเยอะๆแบบนี้อัตราเร่งดีนะครับช่วงล่างก็ดีไฟหน้าก็สว่างมากอีกด้วยนะโอ้โหขับเที่ยวทางไกลต่างจังหวัดนี่หายห่วงนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็มียางอะไหล่ให้มาด้วยนะต้องบอกว่าที่ให้มาในคันนี้เนี่ยคือเหมาะจริงๆนะครับสำหรับรถครอบครัวนะขับเที่ยวทางไกลกันมียางอะไหล่เนี่ยก็อุ่นใจขึ้นเยอะนะเนี่ยเราขับมาเส้นทางแบบนี้นะครับถ้ามีเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เนี่ยก็ยังมีติดรถมาด้วยนะกลับมาถึงที่พักแล้วนะครับแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 29% นะตอนที่ขับไปเนี่ยไปถึงจุดเริ่มต้นคลิปนะแบตเราเหลือ 71% นะครับก็ใช้ไป 29%ก่อนที่เราจะขับกลับมานะครับแบตเตอรี่มีอยู่ 59% ขับกลับมานี่ใช้แบตไป 30% นะครับดูที่ระยะทางที่เราขับกลับมานะครับ 145.3 กิโลเมตรเนี่ยวัดระยะมาจากร้านเจ๊เหมยสุกี้ยุนนานนะครับเพราะว่า
เราจอดกินข้าวค่าบนหน้าจอตัวนี้มันก็รีเซ็ตใหม่ค่าเฉลี่ยในขาขับกลับเนี่ยอยู่ที่ 15.5 กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรนะครับตอนที่เราขับไปนะครับระยะทาง 132.5 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 16.5 กิโลวัตต์อัลต่อ100กิโลเมตรก็ต่างกันอยู่นิดเดียวนะครับขาไปกับขากลับโหมดที่ใช้ขับกลับมานะครับขับมาในโหมดสปอร์ตนะครับขับสนุกดีมากเลยนะในโหมดนี้ความเร็วก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากนะครับช่วงที่มันเป็นทางโค้งเนี่ยก็อยู่ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงใกล้ๆถึงตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ยลดโล่งๆหน่อยถึงใช้ความเร็วสักประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเปลี่ยนมือกันขับบ้างนะคะตอนนี้เชนก็พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะอันนี้ปรับเบาะให้อยู่ในตำแหน่งที่พอดีแล้วนะคะเบาะคันนี้เนี่ยสามารถปรับเลื่อนเข้าไปข้างในได้อีกด้วยนะคะสำหรับคนที่ตัวเล็กกว่าเชงนะแล้วก็เรื่องของตำแหน่งกระจกมองข้างแล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยก็สามารถปรับอยู่ในองศาที่พอดีสำหรับเชงได้เลยนะคะเรื่องของความสูงของเบาะเนี่ยก็ถือว่ากำลังดีส่วนตัวคิดว่าถ้าขึ้นสูงกว่านี้ได้อีกนิดนึงก็จะดีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ปรับอยู่เนี่ยเป็นปรับสูงสุดแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะการมองเห็นเนี่ยข้างๆเนี่ยก็ที่บริเวณที่ใกล้รถเนี่ยอาจจะน้อยลงไปนิดนึงถ้าเบาะสูงกว่านี้ได้นิดนึงก็จะดีแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาค่ะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะคะคันนี้เนี่ยเกียร์เนี่ยจะอยู่ที่คันโยกทางขวานะคะก็โยกคันโยกลงนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ดีแล้วก็รถเนี่ยก็จะเคลื่อนตัวเลยนะคะไม่ต้องแตะคันเร่งเลยวัดค่าเสียงภายในห้องโดยสารนะครับบนถนนเชียงใหม่ซุปเปอร์ไฮเวย์บริเวณนี้จะเป็นถนนคอนกรีตซึ่งเสียงจะดังเข้าห้องผู้โดยสารมากกว่าปกตินะครับแล้วก็เราจะใช้ความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวให้ดูค่าเสียงนะครับคันนี้นะคะหลักๆเลยเนี่ยเสียงที่เข้ามาเนี่ยจะมาจากทางใต้รถนะคะเสียงที่มาจากด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเนี่ยค่อนข้างน้อยโดยรวมแล้วเนี่ยในห้องโดยสารเนี่ยเสียงจากภายนอกที่เข้ามาเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆนะคือคันนี้ถือว่าข้างในเนี่ยไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้ดังมากส่วนหนึ่งที่เสียงด้านข้างเนี่ยไม่ได้ดังเข้ามาเยอะเพราะว่ากระจกคู่หน้าเนี่ยเป็นอะคูสติกกลาสนะครับรวมถึงกระจกบานหน้าด้วยทำให้เสียงด้านข้างเนี่ยเข้ามาน้อยแต่ว่าที่พื้นเนี่ยจะมีเสียงเข้ามาให้เราได้ยินชัดสักหน่อยถ้าวิ่งบนถนนคอนกรีตนะครับตอนนี้นะคะเริ่มมีเม็ดฝนมากระทบกับกระจกด้านหน้าประมาณ 4-5 หยดแล้วนะคะวันนี้อาจจะได้ชมช่วงที่ขับแบบที่มีฝนด้วยนะเนี่ยก็ต้องลองดูนะครับเพราะว่าเมฆนี่ก็อยู่ช่วงน่าจะเชียงใหม่นะถ้าขับถึงลำพูนไม่แน่ใจว่าจะพ้นเมฆกลุ่มนี้ไปหรือยังนี่เดี๋ยวเราจะรอเทสเรื่องความร้อนภายในห้องโดยสารด้วยนะครับแล้วก็รถที่เรานำมารีวิวเนี่ยไม่ได้ติดฟิล์มสักด้านเลยนะครับความร้อนในห้องโดยสารเนี่ยก็จะมากกว่าปกติสักหน่อยถ้าเราซื้อมาใช้งานก็จะต้องมีการติดฟิล์มกันความร้อนใช่ค่ะแต่ความร้อนเนี่ยจริงๆก็เมื่อวานนี้เนี่ยตอนที่เราขับไปดอยอ่างขางเนี่ยเมื่อวานเนี่ยจะมีแดดนะก็รู้สึกว่าแดดที่เข้ามาเนี่ยก็ร้อนพอสมควรแต่อย่างที่ก็บอกไปก็คือคันนี้เนี่ยไม่ได้ติดฟิล์มเลยเพราะฉะนั้นในการใช้งานจริงเนี่ยความร้อนที่เข้ามาจะน้อยกว่านี้เพราะว่าเวลาเราใช้รถเนี่ยเราก็ติดฟิล์มกันอยู่แล้วส่วนเรื่องความเย็นของแอร์เนี่ยเชงโอเคนะคะก็คือแม้ว่าแดดจะร้อนเนี่ยเราเปิดแอร์ใส่เนี่ยเราก็เย็นดีคันนี้แอร์ก็โอเคอยู่นะอาจจะไม่ได้เย็นฉ่ำเวอร์แต่ว่าแอร์เย็นดีนะคะเย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็ดีตรงที่หลังคากระจกเนี่ยยังมีม่านปิดกันแดดมาให้ด้วยนะครับถ้าเราจะให้เย็นกว่านี้อีกเนี่ยก็ติดฟิล์มไว้ที่กระจกด้วยมันก็จะได้ช่วยกันความร้อนตอนนี้เริ่มแดดแล้วนะครับถ้าได้เจอแดดไปยาวๆเนี่ยจะได้รู้ว่ามันขับเป็นยังไงบ้างนะสำหรับหลังคาเนี่ยถ้าเราขับทางไกลนะครับมันจะมีลมมาช่วยระบายความร้อนตัวหลังคามันจะไม่ได้ร้อนมากเหมือนเวลาที่ขับรถติดในเมืองแล้วก็โดนแดดนานๆแบบนั้นนะครับใช่ค่ะแล้วก็
หลังจากที่เชงได้ขับเนี่ยช่วงซูเปอร์ไฮเวย์เนี่ยที่เป็นถนนคอนกรีตแล้วก็มีรอยต่อของถนนที่ไม่เรียบเนี่ยเฮ้ยคันนี้ช่วงล่างเขาโอเคอยู่นะคือ2วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นคนนั่งเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคแล้วนะพอมาขับเองเนี่ยก็รู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยมีความหนึบกระชับดีเลยนี่นะคะเนี่ยผ่านช่วงป่าถนนนะคะยวบลงไปแล้วก็กลับขึ้นมาเนี่ยมีความหนึบกระชับเนี่ยผ่านตึ้งแล้วก็ไปเลยอันนี้ชอบเลยนะคะคันนี้แล้วแม้ว่าคันนี้เนี่ยจะให้มา204แรงม้านะคะเวลาที่เราเร่งทำความเร็วเนี่ยความเร็วมันขึ้นเร็วมากเลยนะมาดูหน้าจออีกทีแป๊บเดียวไปแล้ว110 115นะคะนี่ขนาดขับแค่โหมดคอมฟอร์ตนะโหมดคอมฟอร์ตด้วยก็รู้สึกว่าคันนี้นี่ทำความเร็วขึ้นมาเนี่ยได้เร็วอยู่นะแล้วก็บรรทุกน้ำหนักมาอีก200 กิโลนะใช่วันนี้เรามากัน2คนแต่ว่ามีบรรทุกน้ำหนักมาอีก200นะคะถุงปูนแล้วก็จริงๆแล้วนี่ซื้อบัวหิมะกลับบ้านอีก20 โลนะคะ ก็220 โลก็สบายๆเลยนะคะเวลาเร่งความเร็วนี่รถก็ทำความเร็วได้ตามใจสั่งกันวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารนะครับผมขับทางไกลรีวิวเป็นประจำเนี่ยจะมีเครื่องวัดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ด้วยตอนเนี้ยเราตั้งให้แอร์เนี่ยเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับเขาจะไม่รับอากาศภายนอกเข้ามาเลยขับทางไกลนานๆเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันจะสะสมสูงขึ้นเรื่อยๆจะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลียแล้วก็ง่วงนอนนะครับถ้าค่ามันเกินสักประมาณ 1,000 ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพื้นที่ที่ขับแล้วมันไม่มีพวกควันหรือมลพิษเนี่ยผมจะเลือกให้เป็นอากาศภายนอกเข้ามานะครับทีนี้เรามาดูตอนที่ยังไม่ได้รับอากาศภายนอกเข้ามาในรถเนี่ยเขาจะมีระบบกรอง PM 2.5 นะครับด้านบนก็มีวัดบอกเราด้วยนะครับค่าอยู่ที่0เป็น AQI นะครับส่วนอันนี้วัดค่า PM 2.5 อยู่ที่2นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองกดเพื่อรับอากาศภายนอกเข้ามาเพื่อที่จะได้ลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็เราจะวัดค่า PM 2.5 กันอีกทีหนึ่งช่วงที่เข้าโค้งนะคะบางทีเนี่ยรู้สึกว่าพวงมาลัยเนี่ยมันมีอาการฝืนจากที่เราควบคุมนะคะอันนี้เพราะว่า by default เนี่ยรถจะเปิดโหมด Lane Keep ไว้ให้เราซึ่งเวลาที่มันเจอโค้งนะครับรถเขาก็จะช่วยดึงเรากลับเข้าในเลนบางทีเราเพิ่งมาขับแล้วจะงงทำไมพวงมาลัยมันหักให้นะเพราะว่าในคันเนี้ยถึงแม้เราจะเซตให้ปิดเลนคีปเวลาที่เรากลับมาขับใหม่นะครับระบบเลนคีปจะเปิดกลับมาเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับระบบความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้แล้วก็ปิดเมื่อเราเลือกที่จะปิดฟังก์ชันนี้นะครับจะมีคำถามขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าถ้าเราปิดฟังก์ชันเนี้ยมันเป็นระบบที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเลยให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่งเวลาที่ขับทางที่โค้งเยอะๆเนี่ยก็ต้องปิดระบบนี้ไปนะครับเพราะว่าบางทีเซ็นเซอร์ของตัวรถเขาไปเห็นเส้นโค้งก่อนก็จะหักพวงมาลัยให้เราก่อนมันก็จะขับแล้วไม่ค่อยสมูทนะครับช่วงที่ขับลงทางลาดชันแล้วก็โค้งต่อเนื่องแบบนี้นะคะคันนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีนะคือการเข้าโค้งเนี่ยมีความมั่นใจแล้วก็โหมดที่ใช้ที่รู้สึกว่าเหมาะมากเลยคือโหมดประหยัดนะคะเพราะว่าโหมดประหยัดเนี่ยจะใช้รีเจนเนี่ยหน่วงมากกว่าโหมดอื่นๆนะก็เป็นน้ำหนักที่หน่วงมากำลังดีเลยแล้วก็เวลาที่ถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยมันจะค่อยๆหน่วงความเร็วลงนะคะค่อนข้างสมูทเลยไม่ได้มีอาการหน้าขมำนะคะแล้วก็ช่วงขึ้นเขาเยอะๆเนี่ยใช้โหมดสปอร์ตเนี่ยก็รู้สึกว่าคล่องตัวดีเลยนะคือคันนี้โหมดสปอร์ตเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เร่งความเร็วได้เร็วกว่าโหมดอื่นๆขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นโหมดที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะจะไม่เหมือนรถที่มีแรงม้าเยอะๆที่โหมดสปอร์ตเนี่ยบางทีเนี่ยไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันเพราะว่าเวลาเร่งแล้วมันไปเร็วมากนะคันนี้เนี่ยชีวิตประจำวันเนี่ยโหมดคอมฟอร์ตกับสปอร์ตเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่เลยนี้นะคะเดี๋ยวผ่านช่วงรอยต่อมันก็จะมีอาการเด้งนิดหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยรอยต่อแล้วก็พื้นถนนเนี่ยมันเป็นคลื่นนะสำหรับน้ำหนักพวงมาลัยนะคะเชงลองใช้ทั้งแบบสบายแล้วก็แบบสปอร์ตเชงรู้สึกว่าทั้ง2โหมดเนี่ยคอนฟิกน้ำหนักมาได้ดีนะคะคือโหมดสบายเองเนี่ย
น้ำหนักพวงมาลัยก็ไม่เบาจนเกินไปจริงๆแล้วเนี่ยก็จะชอบใช้ทั้ง2โหมดเลยนะคะตอนนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นโหมดสบายอีกจุดหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือเรื่องของตัวเบรกนะคะเขาคอนฟิกเบรกมาได้ดีเลยนะคะคือเวลาที่เราเบรกเนี่ยเราจะค่อยๆกดน้ำหนักลงที่แป้นเบรกเนาะแล้วก็เบรกเนี่ยมันก็จะค่อยๆชะลอความเร็วนะคะได้สมูทดีไม่มีอาการหน้าขมำเลยนะคะหลังจากที่เรากดรับอากาศภายนอกเข้ามาภายในห้องโดยสารเนี่ยค่า PM 2.5 ก็ลดลงมาอยู่ที่810นะครับค่านี้ก็ใกล้เคียงกับภายนอกรถนะภายนอกเนี่ยจะอยู่ประมาณ500 ถึง 600นะครับภายในห้องโดยสารตอนนี้อยู่810แบบเนี้ยก็จะช่วยให้เราไม่รู้สึกง่วงมากนะเวลาที่ขับรถนานๆขับทางไกลนะครับก็สำหรับใครที่ขับรถไกลๆนะครับแนะนำให้กดรับอากาศภายนอกเข้ามาด้วยก็จะช่วยให้อาการง่วงนี่น้อยลงนะครับให้สังเกตเวลาที่เราได้จอดรถพักเนี่ยทำไมถึงมันรู้สึกดีขึ้นก็เหมือนกันนะครับพอเราลงจากรถไปเนี่ยอากาศภายนอกคาร์บอนไดออกไซด์มันน้อยกว่านะมันคือประมาณ 5-600 นะครับทีนี้มาดูที่ค่า PM 2.5 ตอนนี้ PM 2.5 เพิ่มขึ้นมาเป็นที่8นะครับเพราะว่าเรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาด้วยแล้วก็บนหน้าจอรถก็โชว์อยู่ที่8เหมือนกันทีนี้ช่วงเนี้ยค่า PM ข้างนอกมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับไม่เกิน10ผมเลยไม่สามารถเทียบกันดูแบบชัดๆได้นะว่าถ้าค่า PM ภายนอกมันสัก80 100นึงภายในเนี่ยเขาจะลดค่า PM ลงได้ขนาดไหนเวลาที่เราใช้โหมดรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับแต่เวลาที่เราใช้โหมดอากาศหมุนเวียนภายในอันนั้นกอง PM 2.5 แบบชัดๆเลยนะลงไปเกือบ0ได้เลยมาดูที่อุณหภูมิภายในห้องโดยสารขณะที่ขับรถอยู่นะครับวันนี้เมฆค่อนข้างเยอะนะอุณหภูมิภายนอกอยู่30องศาดูจากด้านหน้าก่อนนะครับจะเห็นว่าอุณหภูมิโดยรวมก็จะอยู่สัก27ถึง30นะครับแล้วก็มาดูที่ด้านหลังก็อยู่25นะครับอันนี้อุณหภูมิบริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะแล้วก็อุณหภูมิที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยคือกระจกไม่ได้ติดฟิล์มนะครับอุณหภูมิภายในห้องโดยสารมันก็จะร้อนกว่าเวลาที่เราติดฟิล์มกันร้อนแล้วนะครับตอนนี้ผมย้ายมานั่งที่เบาะด้านหลังนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายให้ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารดูอุณหภูมิที่ออกมาจากช่องแอร์ตรงนี้นะครับความเย็นเนี่ยก็ใกล้เคียงกันกับด้านหน้าเลยนะแต่ว่าลมมันจะเบาหน่อยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมมานั่งอยู่มันก็รู้สึกได้ถึงลมที่พัดมานะครับแต่ว่าจะเบาๆหน่อยเทียบกับห้องโดยสารด้านหน้านะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยแรงลมที่ออกมาจากช่องแอร์มันจะแรงกว่าเรียกว่าเท่าตัวเลยช่องลมแอร์ด้านหลังที่อยู่ตรงเสา B นี้นะครับถ้าหากว่าผู้โดยสารแถวหน้าเขาปรับเอียงลงมาเยอะก็อาจจะบังตรงนี้นะถ้าเกิดเราต้องการปรับให้มันมาทางขวานะครับก็จะโดนเบาะบังไว้จะเป่าได้เฉพาะมุมที่มาทางนี้ถ้าบรรยากาศแบบนี้นะครับเมฆเยอะๆหน่อยอุณหภูมิภายนอกสักประมาณ30องศาแอร์ตอนนี้ตั้งไว้ที่อุณหภูมิ22แล้วก็ตั้งไว้ที่เบอร์3นะครับนั่งอยู่ข้างหลังก็ยังรู้สึกเย็นนะข้างหน้านี่หนาวเลยนะครับคนขับเป็นไงบ้างครับคนขับแอร์ก็เย็นดีค่ะในส่วนของด้านหน้านี้หายห่วงนะครับเรื่องความเย็นของแอร์เพราะว่าที่เบาะเราสามารถปรับให้ลมเย็นจากเบาะออกมาได้ด้วยเหมาะกับเมืองไทยเลยนะครับก็จะมีในเรื่องของแอร์ด้านหลังนี่แหละที่หลายๆคนสอบถามมานะครับว่ามันเย็นหรือเปล่าคือแอร์เนี่ยมันเย็นนะแต่ว่าลมเขาอาจจะไม่แรงเท่ากับลมด้านหน้านะครับถ้ารู้สึกว่าร้อนก็ต้องปรับแอร์ที่ด้านหน้าให้มันแรงขึ้นถึงแอร์ด้านหลังเนี่ยมันจะแรงตามนะครับหากว่ายังเย็นไม่พอก็ต้องปรับแอร์ตรงกลางนะครับให้มันเป่า
ข้ามมาด้านหลังก็จะช่วยได้นะครับ หลังจากที่เชงได้ขับคันนี้มา1 ชั่วโมงนะคะก็คือขับจากเชียงใหม่มาที่ลำปางเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่ขับง่ายนะการควบคุมพวงมาลัยแล้วก็ควบคุมตัวรถเนี่ยช่วงขึ้นเขาลงเขาตุงดอยขุนตาลเนี่ยที่มันจะมีเรื่องของทางลาดชันนะคะเข้าโค้งต่างๆก็ทำได้ดีนะคะการเข้าโค้งเนี่ยมีความมั่นใจเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยก็คอนฟิกมาสำหรับเชงเนี่ยหนักกำลังดีเลยนะคะแล้วก็ตัวแป้นเบรกเองเนี่ยก็ทำมาดีมากคือเวลาที่เรากดน้ำหนักลงบนแป้นเบรกเนี่ยความเร็วมันค่อยๆชะลอแล้วก็มีความสมูทดีนะคะโหมดที่แนะนำก็คือช่วงขึ้นเขาเนี่ยใช้เป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็ช่วงลงเขาต่อเนื่องเนี่ยใช้เป็นโหมดประหยัดนะคะเพราะว่าโหมดประหยัดเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยรีเจนเนี่ยเขาจะหน่วงมากที่สุดนะคะก็เหมาะกับการลงเขาต่อเนื่องให้มีความปลอดภัยแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสมูทนะจากที่ขับมาเนี่ยมีหนึ่งเรื่องที่ไม่ค่อยสะดวกนิดนึงนะคะก็คือช่วงจังหวะที่รถคันหน้าเขาชะลอความเร็วกระทันหันเนี่ยแล้วเราก็ชะลอตามเนี่ยเราต้องการกดไฟฉุกเฉินเนี่ยเพื่อที่จะบอกให้คันข้างหลังรู้นะคะว่ามีการลดความเร็วนะก็ตำแหน่งของไฟฉุกเฉินคันนี้มันอยู่ตรงนี้ค่ะมันอยู่ด้านบนซึ่งเวลาเราขับเนี่ยมันยากมากเลยที่จะกดเองนะคะเนี่ยมันจะต้องคลำแล้วก็ตัวจะเห็นว่าปุ่มเนี่ยมันไม่ได้มีสัญลักษณ์นูนๆอะไรนะคะตอนที่ขับเมื่อกี้เนี่ยก็เลยให้ก๊อฟเนี่ยช่วยกดให้ก๊อฟเองยังต้องเล็งเลยนะคะว่าต้องกดตรงไหนก็อันนี้ก็เป็นจุดที่รู้สึกว่าไม่ค่อยสะดวกนะส่วนเรื่องอื่นเนี่ยสำหรับคนขับตัวเล็กนะคะอย่างเชงเนี่ยสูง152 เซนคันนี้สามารถขับได้นะคะไม่มีปัญหาและเนื่องจากตัวเล็กนะแล้วก็เบาะเนี่ยเขาปรับได้สูงประมาณนี้แหละนี่คือสูงที่สุดแล้วนะคะตรงทัศนวิสัยที่อยู่รอบคันเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆเลยตรงมุมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นเท่ากับคนที่ตัวสูงอันนี้ก็แก้ปัญหาได้โดยการกดปุ่มดูกล้องนะคะรอบคันซึ่งตรงนี้ก็คือทำมาให้ครบอยู่แล้วนะคะทั้งมุมกว้างด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ตรงบริเวณล้อหน้าล้อหลังหรือจะดูเป็น 2D 3D ก็ได้นะคะตอนนี้เชงประจำที่แล้วนะคะอยู่ที่เบาะผู้โดยสารด้านหลังเดี๋ยวจะลองนั่งจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาบอกว่าความรู้สึกเป็นยังไงนอกจากนี้เนี่ยพอดีเลยนะคะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีมีตติ้งคอลด้วยก็เลยได้ใช้ประโยชน์จากตัวโต๊ะนะคะซึ่งอันนี้เขาให้มากับที่ด้านหลังของตัวเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะคะสามารถที่จะเปิดพับลงมานะคะเป็นโต๊ะวางโน้ตบุ๊กได้สบายๆนะคะอย่างโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยก็คือหน้าจอ14 นิ้วนะคะแล้วก็เครื่องนี้เนี่ยตัวพอร์ตชาร์จเนี่ยของโน้ตบุ๊กเป็น Type C แล้วด้วยนะก็ยิ่งสะดวกเข้าไปอีกเพราะว่าระหว่างที่ทำงานเนี่ยสามารถที่จะเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กไปได้ด้วยนะคะโดยการที่โยงสายมานะคะสายชาร์จเนี่ยจะไปเสียบที่พอร์ต Type C ที่ด้านหน้าของตัวคอนโซลกลางนะคะใต้คอนโซลกลางของตัวรถแล้วก็โยงมาชาร์จกับโน้ตบุ๊กได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยสามารถชาร์จได้ถึง60 วัตต์นะคะก็เพียงพอกับการที่เรานำมาใช้ชาร์จโน้ตบุ๊กด้วยแล้วเดี๋ยวยังไงเชงจะลองนั่งที่เบาะหลังนะคะประมาณ 1-2 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวมาบอกกันว่ารู้สึกยังไงบ้างลองใช้ Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering ช่วงกลางวันนะครับแล้วก็มีย้อนแสงอยู่ด้วยนะช่วงนี้เป็นช่วงทางโค้งขึ้นเขานะครับระบบก็ยังทำงานได้เนียนๆนะแล้วก็พอเจอรถคันข้างหน้าโอ้เมื่อกี้เขาชะลอให้ช้านะครับเดี๋ยวผมขอเช็คดูระยะห่างจากคันหน้าเมื่อกี้เราเซตไว้น้อยไปหน่อยนะครับอยู่ที่ระดับ2ทำให้พอโค้งมาเจอรถบรรทุกแล้วเขาต้องรอเข้าไปใกล้ๆก่อนถึงจะเริ่มชะลอความเร็วนะครับโอเคเราลองดูใหม่นะที่ความเร็ว115 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโค้งไปได้เนียนๆเลยนะแล้วก็ลองเพิ่มขึ้นมาที่120โค้งขวาต่อเนื่องไปนะแล้วก็ย้อนแสงแรงๆด้วยนะครับตอนนี้ก็ออกโค้งมาได้อย่างสมูทนะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะยกเลิกระบบ Lane Centering ไปก่อนนะครับจะเห็นว่าบนหน้าจอเนี่ยเส้นที่เป็นสีฟ้าคู่ก็จะกลายเป็นสีเทาแล้วก็พอเลี้ยวมาเสร็จเราปิดไฟเลี้ยวเนี่ยระบบก็จะกลับมาทำงานนะครับการเข้าโค้งนี่ทำได้สมูทนะครับวันที่ขับไปเชียงใหม่เนี่ยแม้ว่าจะเป็นเวลากลางคืนถนนมืดๆก็โค้งได้ดีเหมือนกันพ
พอเป็นกลางวันก็เลยไม่มีปัญหานะครับเพราะกลางคืนมืดๆยังโค้งได้สมูทนะกลางวันก็ต้องทำได้ดีกว่านะครับนี่นะโค้งแล้วใกล้ๆรถที่เขาขับกลางเลนนะครับก็ผ่านมาได้อย่างสมูทนะไม่มีชะลอถ้าช่วงอย่างนี้ผมว่ารถน่าจะชะลอนะครับเฮ้ไม่ชะลอด้วยนะโค้งไปให้แบบเนียนๆนะครับคือบางโค้งเนี่ยถ้ากำลังเข้าโค้งอยู่แล้วเจอรถบรรทุกเขาอาจจะชะลอแล้วก็ดูตรงนี้นะครับจุดกลับรถอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะตรงไปได้แบบสมูทเลยไม่มีอาการเป๋ออกทางขวาอาจจะบางจุดนะครับที่เส้นที่เป็นลูกศรชี้ออกไปทางขวาถ้ารถเขาอ่านแล้วนึกว่ามันเป็นเส้นจราจรหลักเนี่ยอาจจะมีเป๋ออกขวาเดี๋ยวดูตรงจุดข้างหน้านี้อีกทีหนึ่งนะครับก็ยังไปนิ่งๆนะถึงแม้เมื่อกี้พวงมาลัยจะมีอาการเหมือนซ้ายขวานิดนึงเนี่ยแต่ตัวรถเนี่ยค่อนข้างนิ่งเลยนะครับแล้วก็กลับเข้าที่เลนซ้ายก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับไว้ใจได้เลยเวลาขับทางไกลแบบนี้กับระบบ Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering นะครับโค้งนะครับผมเอามือไว้ใกล้ๆเฉยๆนะแต่ไม่ได้เป็นคนหักเข้าโค้งวัดเสียงภายในห้องโดยสารบริเวณทางลาดยางนะครับจะเริ่มจากความเร็ว80ขึ้นไปหาความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลักๆเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะขึ้นมาจากพื้นด้านล่างนะครับสำหรับทางด้านข้างเนี่ยเสียงลมแทบจะไม่ได้ยินเลยนะถึงแม้ว่ากระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นขนาดใหญ่นะครับตัวกระจก2ชั้นเนี่ยก็ถือว่ากันเสียงจากด้านข้างได้ดีเลยนะครับต้องความเร็วสักมากกว่า120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปถึงจะได้ยินเสียงลมแบบเบามากๆเลยที่เป็นเสียงลมพัดผ่านกระจกมองข้างก็ลองนั่งมาประมาณ1ชั่วโมง40นาทีแล้วนะคะเบาะด้านหลังนี่ส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบอยู่นะคือตอนแรกเนี่ยเราลองนั่งใช้คอมพิวเตอร์นะคะโดยการที่ใช้ตัวโต๊ะนะตัวนี้เพราะว่าช่วงที่ถนนไม่เรียบเนี่ยคอมก็จะสั่นตามนะคะแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะตั้งอยู่บนตัวโต๊ะได้นะคะจะต้องมีคอยจับนิดนึงเพราะมันจะค่อยๆขยับนะคือวัสดุของตัวโต๊ะเนี่ยมันพยายามเพิ่มแรงเสียดทานเพื่อช่วยให้ของเนี่ยมันหล่นยากนิดนึงไปแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าพื้นมันไม่เรียบจริงๆแล้วเราวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันก็จะมีอาการสั่นนะคะของมันก็จะขยับตามแต่โดยรวมถามว่าใช้งานได้ไหมก็พอได้นะคะแต่จะไม่เหมาะกับการที่แบบต้องนั่งพิมพ์ทำนู่นนี่ที่จดสายตาต้องจดจ้องกับที่หน้าจอนะอาจจะมึนหัวได้แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราเอาตัว headrest ของผู้โดยสารด้านหน้าออกไปด้วยนะคะพอเอาออกไปเนี่ยจากตำแหน่งที่เชงนั่งเนี่ยก็รู้สึกว่ามันโปร่งโล่งดีนะเพราะว่าสามารถที่จะมองเลยตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยไปที่กระจกด้านหน้าได้เลยนะคะแล้วก็เรื่องของตำแหน่งเบาะนะตอนแรกที่มานั่งเนี่ยรู้สึกว่าเบาะมันจะย้อยมาทางบริเวณตรงสะโพกหรือตรงก้นเนี่ยเล็กน้อยนะคะก็ยังคิดอยู่ว่านั่งแล้วมันจะปวดหลังหรือเปล่านะแต่จากที่นั่งมาชั่วโมงกว่าเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะคือมันก็มีพาร์ทตรงหลังช่วงล่างเนี่ยที่ซัพพอร์ตได้ค่อนข้างดีนะคะสัมผัสของเบาะเองเนี่ยส่วนตัวก็มีความนุ่มแน่นโดยรวมแล้วก็ชอบอยู่เหมือนกันตำแหน่งของ headrest เนี่ยไม่ได้ดันศีรษะมากจนเกินไปนะคะแถมยังสามารถปรับได้ง่ายด้วยนะคะก็จะเป็นการระบบปรับแบบแมนนวลนะคะโดยที่กดแล้วก็ดันขึ้นนะคะอันนี้ก็ปรับได้ไม่ยากนะคะแล้วก็ไม่ได้ต้องใช้แรงเยอะเบาะเนี่ยพอลงไปแล้วเนี่ยช่วงที่แบบนอนนะคะนอนนี่สบายเลยนะและแถมคันนี้เนี่ยมันได้หลายระดับด้วยนะคะเพราะฉะนั้นส่วนตัวเนี่ยคิดว่าถ้า
ใครเนี่ยเดินทางนะคะกับรถคันนี้โดยที่มันจะมีผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยคันนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะเพราะว่าห้องโดยสารเนี่ยกว้างนั่งด้านหลังเนี่ยมีความโปร่งโล่งแล้วก็เบาะเนี่ยปรับเอนได้ด้วยนะคะจะมีเรื่องแอร์ที่ตำแหน่งช่องแอร์ของผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยจะมีแค่ที่เสา B เพราะฉะนั้นในช่วงที่อากาศร้อนๆนะคะวันนี้เนี่ยเชงนั่งมาช่วง 4-5 โมงแล้วก็รถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มมันก็จะมีไอร้อนเข้ามาบ้างนะคะที่นั่งมาด้านหลังเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแอร์เนี่ยมันไม่ได้เย็นฉ่ำนะคะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกร้อนนะคือรู้แหละว่าแบบโดยรวมแล้วเนี่ยมันมีแอร์อยู่แต่ว่าแรงลมแอร์เนี่ยมันเบาแล้วก็ความเย็นมันก็ไม่ได้ฉ่ำขนาดนั้นคือผมต้องเปิดแอร์ด้านหน้านะครับให้มันแรงขึ้นอาจจะเป็นเบอร์5เบอร์6ขึ้นไปทีนี้พอเราเปิดแอร์ข้างหน้าให้แรงๆขึ้นนะครับข้างหน้าเนี่ยจะเริ่มรู้สึกหนาวแล้วแต่ข้างหลังน่าจะเริ่มได้เริ่มได้แบบแอร์ไปบ้างต้องปรับแอร์ตรงช่องกลางของข้างหน้าให้มันพุ่งไปข้างหลังแทนนะคือตำแหน่งแอร์ด้านหน้าค่ะที่เป็นคอนโซลกลางเนี่ยก็ออกแบบมาให้สามารถให้แอร์เนี่ยมันโฟลว์มาช่วยด้านหลังได้ประมาณนึงนะโดยรวมแล้วนะคะถ้าใครเดินทางโดยที่มักจะมีผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเชนก็อยากให้ลองไปทดลองขับจริงนะคะแล้วก็ชวนผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยมานั่งดูสัมผัสของจริงด้วยนะคะเพราะว่าสรีระของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันระยะต่ำสุดของตัวรถนะครับจะอยู่ที่ปลายตรงนี้ที่13เซนแล้วก็ใต้ท้องนะครับจากแบตถึงพื้นเนี่ย17เซนนะครับทีนี้เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมระยะจากพื้นถึงจุดตรงนี้จะอยู่ที่ 73.5 เซนติเมตรส่วนด้านหลังเนี่ยจะยุบลงไป2เซนนะครับจุดนี้พอวัดถึงพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ 71.5 เซนติเมตรแล้วก็ด้านล่างที่ตรงนี้ตอนนี้จะอยู่ที่21เซนถ้าไม่ได้บรรทุกน้ำหนักมาด้วยเนี่ยก็จะสูงขึ้นมาอีก2เซนนะครับขากลับเข้ากรุงเทพเนี่ยวันนี้แวะมาชาร์จตู้อัลเทอร์วิมที่โลตัสจังหวัดตากนะครับตู้นี้จะเป็น150กิโลวัตต์300แอมป์ไอออน V ก็รับได้เกือบเต็มเลยนะครับ298แอมป์กำลังไฟอยู่ที่115กิโลวัตต์แล้วก็แรงดันอยู่ที่387โวลต์เริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 42% นะครับตอนนี้ชาร์จมาแล้ว2นาทีนะแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น 45%ระหว่างที่แวะชาร์จก็เข้ามากินข้าวรอที่ในโลตัสนะครับชาร์จมา17นาทีจาก42ถึง 80% เนี่ยกำลังไฟไม่มีดรอปเลยนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น118กิโลวัตต์แล้วอันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของคันนี้เลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยรับกำลังไฟได้สูงพอมาชาร์จกับกำลังไฟแค่118กิโลวัตต์อุณหภูมิแบตเตอรี่ไม่ได้สูงขึ้นมากเขาก็เลยไม่มีการดรอปกำลังไฟนะตอนนี้ที่มันลดเหลือ85กิโลวัตต์เพราะว่าเป็นปกติของคันนี้นะครับที่ 81% เนี่ยกำลังไฟจะดรอปเหลือ85กิโลวัตต์ไปจนถึงที่ 85% นะครับแล้วก็ค่อยต่ำลงไปเหลือ50กิโลวัตต์อีกทีหนึ่งใช้เวลาชาร์จมา37นาทีนะครับจากแบตเตอรี่42ขึ้นมา99%แล้วก็กำลังไฟเนี่ยยังอยู่ที่30กิโลวัตต์30กิโลวัตต์นี่ก็ยังถือว่าเร็วนะครับตอนนี้เราชาร์จมาแล้ว37นาทีครึ่งระหว่างชาร์จเนี่ยก็เข้าไปกินข้าวรอแป๊บเดียวแบตเราก็จะเต็ม 100% แล้วนะครับถ้าขับไม่ได้ใช้ความเร็วมากนะก็สามารถขับไปถึงที่กรุงเทพโดยที่ไม่ต้องชาร์จได้เลยนะครับกลับมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 13% ชาร์จเต็ม 100% มาจากที่ Outer Rim Lotus จังหวัดตากแล้วก็มีแวะชาร์จที่ปตท.จังหวัดชัยนาทด้วย 12% นะครับใช้เวลาชาร์จไป8นาทีถ้าใครได้ดูในไลฟ์เรานะก็จะเห็นว่าช่วงขับจากตากมาถึงนครสวรรค์เนี่ยความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ประมาณ100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็หลังจากที่ขับเข้าช่วงถนนสายเอเชียมาเนี่ยก็พยายามใช้ Adaptive Cruise Control กับ Lane Centering ที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับตามที่ขอกันมาในไลฟ์ที่แวะชาร์จที่ชัยนาทเนี่ยชาร์จกับตู้ปตท.ตัว120กิโลวัตต์สำหรับคันเนี้ยรับกำลังไฟได้ที่75กิโลวัตต์นะครับกระแสไฟก็จ่ายมาเต็มๆที่200แอมป์ดูข้อมูลการชาร์จนะครับใช้เวลาชาร์จไป8นาทีได้ไฟมาทั้งหมด10กิโลวัตต์อเวอร์จากแบตเตอรี่48ถึง 60% นะครับหลังจากที่ชาร์จที่ปตท. ชัยนาทเสร็จเนี่ย
ขับกลับมากรุงเทพก็ใช้ Adaptive Cruise Control ที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับระยะทางเนี่ยประมาณ150 กิโลเมตรนะที่ใช้ความเร็ว120เพราะบางช่วงนี้ก็จะมีรถเยอะแล้วก็ต้องชะลอความเร็วลงรวมถึงช่วงที่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับจะเห็นว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 17.4 กิโลวัตต์ต่อ100 กิโลเมตรนี้นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือนะครับ 13% เนี่ยดีนะที่เราชาร์จกลับเข้าไป 12% ไม่งั้นนี่ได้ขับแบบลุ้นๆนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะถ้าใช้ความเร็วอยู่ในช่วงประมาณ110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยชาร์จเต็ม 100% ที่ตากเนี่ยมาถึงกรุงเทพได้แน่ๆนะแต่อันเนี้ยเราใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ใช้ Adaptive Cruise Control นะครับขับมาช่วงกลางคืนเนี่ยรถมันโล่งมาตลอดแปลว่ามันก็จะใช้พลังงานเยอะนะครับเพราะว่าแทบจะไม่ได้มีการรีเจนถนนมันโล่งๆนะครับมาดูที่ตู้เย็นของเรานะครับที่ขนของมาจากเชียงใหม่อีกแล้วนะรอบนี้ก็น้ำที่ใส่ไว้เนี่ยเป็นน้ำแข็งไปหมดเลยนะครับอันนี้น้ำจากโรงแรมแล้วก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวขอหยิบดูหน่อยนะครับน่าจะมีปีโป้มาด้วยปีโป้นี่แข็งไปหมดแล้วนะครับอันนั้นก็น้ำเต้าหู้ก็แข็งหมดเลยที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือน้ำพริกหนุ่มนะครับน้ำพริกหนุ่มขนมาจากเชียงใหม่เลยนะตู้เย็นนี้ถือว่าทำมาดีเลยนะครับไม่มีความร้อนแผ่ออกมาหาทั้งผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็คนขับนะจะมีความร้อนที่ระบายออกจากตู้เย็นก็อยู่ตำแหน่งด้านล่างที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะครับวันนี้พาลองขับใช้งานในเมืองนะครับช่วงที่แดดๆนะแล้วก็เราจะไปลองบนถนนพระราม3กันนะครับดูช่วงที่ขับผ่านถนนที่เป็นฝาท่อแล้วก็ทางครุขระนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้ถุงปูนเอาลงจากรถหมดแล้วนะครับไม่ได้บรรทุกน้ำหนักแล้วก็ขับเพียงคนเดียวนะครับได้ลองขับสภาพอากาศแบบร้อนๆเลยนะครับวันนี้หน้าจอนี่โชว์อุณหภูมิว่า37 องศาด้านหน้าเนี่ยหายห่วงเรื่องแอร์เลยนะครับเพราะว่าตำแหน่งของแอร์เนี่ยเราปรับให้เป่ามาโดนตัวได้ง่ายมากเลยนะครับแล้วตำแหน่งอยู่ล่างๆเนี่ยจะปรับให้มันเงยพุ่งขึ้นมาตรงคอตรงหน้าก็ได้หรือว่าปรับให้เป่ามาที่บริเวณตัวนะครับรวมถึงด้านขวาเนี่ยพอมันเป็นปุ่มแบบปรับด้วยมือนะครับก็ปรับง่ายนะเราแค่เอามือไปจับไว้ไม่ต้องก้มไปมองก็ได้แล้วก็ปรับไปด้วยขับรถไปด้วยถ้าเป็นแบบปรับดิจิตอลบนหน้าจอเนี่ยก็จะปรับได้ยากกว่านะครับรวมถึงเปิดแอร์เย็นที่เบาะขึ้นมาด้วยนี่ขับในเมืองก็รู้สึกสบายขึ้นเยอะเลยมันไม่ได้รู้สึกร้อนที่บริเวณเบาะนะครับในขาที่เราจะวิ่งไปเนี่ยสภาพถนนยังไม่หนักเท่ากับขาที่วิ่งกลับนะครับก็ได้ลองทั้ง2ฝั่งดูเลยนะครับตอนนี้เราขับตามรถเมล์อยู่ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นการใช้งานในเมืองเนี่ยจะเปิดรับอากาศจากข้างนอกเข้ามาเราก็จะได้มลพิษเข้ามาแทนนะครับผมให้ดูที่ค่าตัวคาร์บอนไดออกไซด์นะครับนี่ขับรถมาประมาณยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะขึ้นมาแล้ว 3,000 นะครับเราลงมาเราจะเจอพื้นผิวถนนที่ขรุขระแล้วนะครับนี่สบายครับคันนี้แบบนี้นี่ขนาดว่าลมยางอยู่ประมาณ39นะครับใกล้เคียงกับตอนที่เติมไว้เพื่อบรรทุกน้ำหนัก200 กิโลกรัมแล้วไม่มีอาการแบบกระเด้งหลายๆครั้งนะครับก็คือยุบลงไปแล้วก็คืนตัวกลับมาเต็มที่ก็อาจจะมีกระเด้งตามอีกแค่ทีเดียวแบบนี้เลยนะกลับรถมาเรียบร้อยนะครับของจริงจะอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับที่เป็นฝาท่อแล้วก็ถนนขรุขระนะครับตรงนี้ก็เลยนี่โอ้มีรถเข้ามาข้างหน้าพอดีนะครับแบบเว้นสักหน่อยนะเราจะได้ลองขับแบบลูดตรงที่มันเป็นทางไม่เรียบนะครับ
นี้ครับนี่ที่เป็นฝาบ่อนะนี่เห็นไหมครับสังเกตบริเวณเส้นตรงนี้ของรถนะมันจะค่อนข้างนุ่มนะตัวรถมันแค่แบบยุบขึ้นมาแล้วก็ไปเลยนะครับไม่ได้มีอาการเด้งหรือย้วยนะครับดูตรงนี้ตรงนี้เลยครับตรงด้านหน้านี้นะครับผมจะเร่งความเร็วใส่ตรงนี้เลยนี่ไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้อีกจุดหนึ่งโอ้โห เร่งแรงไปหน่อยนะครับของข้างหลังมันดีดเพราะว่าพอมันลงปุ๊บแล้วเราลงที่ความเร็วสูงเลยทำให้ด้านหลังมันดีดขึ้นมานะครับก็ช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่าเหมาะกับใช้งานในกรุงเทพอยู่นะครับหากมีโอกาสแนะนำให้ไปทดลองขับดูครับน่าจะชอบนะช่วงล่างแบบนี้เวลาที่เราขับใช้งานในเมืองเนี่ยความรู้สึกภายในห้องโดยสารนี้จะรู้สึกว่าเสียงเงียบดีนะครับเพราะว่ากระจกอะคูสติกกลาสเนี่ยทั้งบานคู่หน้านะครับฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารรวมถึงกระจกกันลมด้านหน้าเนี่ยก็กันเสียงไว้ได้ดีนะครับถ้าเป็นเวลาที่ขับทางไกลความเร็วสูงนั้นเราจะได้ยินเสียงจากพื้นถนนขึ้นมาพวกเสียงยางแล้วก็เสียงจากใต้ท้องรถนะครับที่มันสะท้อนขึ้นมาขับในเมืองความเร็วไม่ได้สูงเนี่ยห้องโดยสารเงียบดีนะครับเราไปลองเส้นทางชันอ่างขางมาแล้วนะครับทีนี้มาบริเวณทางขึ้นที่จอดรถบ้างนะเวลาขับขึ้นห้างแล้วรถเขาชะลอสมมุติว่าเราหยุดก็เอาเท้ามาแตะที่เบรกรถก็จะหยุดอยู่กับที่นะครับแล้วก็มันจะมีระบบ Hill Start Assist นะครับที่เขาช่วยเบรกรถไว้ให้แป๊บหนึ่งเราก็แตะเข้าไปที่คันเร่งเนี่ยรถก็เคลื่อนที่ขึ้นไปได้คือก็จะไม่ได้ไหลลงนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะช่วงที่กำลังขับขึ้นทางชันแล้วเรายกเท้าออกจากคันเร่งแตะที่เบรกเบาๆพอรถหยุดอยู่กับที่เนี่ยก็จะไม่ไหลลงแล้วนะครับจะมีเวลาอยู่ประมาณ 2-3 วินาทีที่ตัว Hill Start Assist เขาจะช่วยหยุดตัวรถไว้ให้นะมันจะไม่ได้ไหลลงไปทันทีเลยก็ขับขึ้นสบายๆนะครับไม่ได้น่าห่วงเรื่องอาการของรถที่จะไหลถอยหลังลงนะรวมถึงเวลาที่เราขึ้นสะพานสูงๆเช่นสะพานแขวนแล้วก็รถติดๆนะครับอาจจะต้องมีการหยุดอย่างเช่นตรงนี้ลองให้ดูชัดๆอีกทีนึงผมยกเท้าออกจากคันเร่งมาแตะที่เบรกเบาๆให้รถหยุดอยู่กับที่ข้างหน้าก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์ว่าเบรกมือหรืออะไรทำงานนะครับแต่ว่ารถจะหยุดอยู่ให้เราประมาณ 2-3 วินาทีเพื่อให้เรามีเวลาในการยกเท้าไปแตะคันเร่งหรือเอากลับมาแตะที่เบรกนะครับกำลังไฟที่จ่ายได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่60วัตต์สามารถใช้ชาร์จ MacBook โน้ตบุ๊กได้เลยนะครับที่พอร์ต USB-A ด้านหน้าเนี่ยเป็นพอร์ตที่เอาไว้ใช้สำหรับเล่นพวกเพลงนะครับหรือข้อมูลต่างๆโปรโตคอลที่รองรับเนี่ยจะมีแค่ CDP นะครับซึ่งกระแสไฟเนี่ยจะอยู่ที่ 1.5 แอมป์ก็ประมาณ 7.5 วัตต์นะครับเอาไว้ใช้งานพวกเล่นมีเดียเป็นหลักนะถ้าเสียบชาร์จนี่ก็จะช้านะครับพอร์ต USB-A ด้านหลังที่ให้มา1พอร์ตเนี่ยรองรับโปรโตคอล Apple 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ก็ประมาณ12วัตต์แล้วก็โปรโตคอล BC 1.2 DCP 5 โวลต์ 1.5 แอมป์อันนี้ก็ประมาณ 7.5 วัตต์นะครับไวเลสชาร์จของคันนี้สเปคคือ50วัตต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมทดสอบกำลังไฟของไวเลสชาร์จให้ดูนะเครื่องผมเนี่ยมันทดสอบได้แค่15วัตต์นะครับเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูนะครับ15วัตต์เทสผ่านนะครับแล้วก็สำหรับการชาร์จแบบไวเลสเนี่ยมันจะชาร์จได้กำลังไฟดีที่สุดก็คือต้องให้ตำแหน่งเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ผมจะทำให้ดูนะถ้าเป็นเวลาที่เราขับรถแล้วมือถือเราอาจจะขยับมันจะทำให้กำลังไฟเนี่ยลดลงดูที่ตัวเลข15วัตต์นะครับมันจะลดน้อยลงนะครับ
ถ้ามันออกจากจุดศูนย์กลางอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับมือถือแต่ละรุ่นนะครับที่เขาทำพื้นที่รับตัวไวเลสชาร์จมาเนี่ยถ้าทำพื้นที่ใหญ่ๆโอกาสที่มันขยับแล้วกำลังไฟจะลดเนี่ยก็มีน้อยลงนะครับแล้วก็บริเวณที่ชาร์จนี่ก็มีส่วนนะถ้าเขาทำให้บล็อกมือถือเราเนี่ยให้อยู่กับที่ได้ดีที่สุดก็จะทำให้รับกำลังไฟได้ดีนะครับเวลาเราขับรถมันอาจจะมีการขยับไปบ้างแต่ถ้าบล็อกไว้ได้ดีก็จะรับกำลังไฟได้สูงๆตลอดนะทดสอบดูการใช้พลังงานของตู้เย็นนะครับตอนนี้เป็นเวลา 4:05 นาทีแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดการทำงานของตู้เย็นไว้นะครับตั้งไว้ที่อุณหภูมิ-15 องศาในโหมดแช่แข็งนะครับแล้วก็ตรงนี้เราสามารถตั้งได้นะครับว่าเวลาที่เราล็อกรถแล้วเนี่ยดับเครื่องตู้เย็นยังคงทำงานต่อไปได้นะครับนี่นะก็ตรงนี้เขาก็มีเขียนอธิบายไว้นะครับก็จะทำงานจนกว่าแบตเตอรี่เนี่ยต่ำกว่า 10% ตู้เย็นก็จะหยุดการทำงานนะครับแล้วก็เราสามารถตั้งได้ด้วยนะครับว่าจะให้ตู้เย็นเนี่ยทำงานไปอีกกี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่1 ถึง 24 ชั่วโมงหรือไม่จำกัดเวลาก็ได้นะครับจนกว่าแบตเนี่ยจะลดลงมาต่ำกว่า 10% ตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 91% นะครับเวลา 4:05 นาทีภายในตู้เย็นตอนนี้ใส่น้ำไว้นะครับขวด600มิลลิลิตรจำนวน6ขวดพอดีเป๊ะเลยนะครับความสูงของขวดเนี่ยก็ขึ้นมาเสมอตรงขอบนี้พอดีเลยแล้วก็อุณหภูมิของน้ำเนี่ยก็เป็นอุณหภูมิห้องนะครับอยู่ประมาณ30องศาเราเริ่มแช่ไว้ตอน4 ทุ่มเนี่ยยังไม่เย็นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตอนเช้ากันอีกทีว่าน้ำทั้งหมดที่แช่ไว้เนี่ยจะกลายเป็นน้ำแข็งหรือเปล่านะครับทีนี้มาดูอุณหภูมิผ่านกล้องจับความร้อนนะครับจะเห็นว่าอุณหภูมิน้ำแต่ละขวดตอนนี้จะอยู่30องศาแล้วก็บริเวณผนังตู้เย็นเนี่ยอุณหภูมิติด-2นะครับตอนนี้เราเปิดให้ทำงานมาแล้วประมาณ10นาทีขอบของตัวตู้เย็นเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ38องศาซึ่งบริเวณตรงขอบเนี่ยถ้าเราปิดฝาลงไปมันก็จะไม่มีตรงความร้อนออกมาแล้วนะครับนี่ขนาดตรงนี้เวลาเราเอามือไปจับเนี่ยถ้าดูผ่านกล้องมันก็จะเห็นเป็นความร้อนขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะครับมาดูที่ด้านข้างของตู้เย็นนะอันนี้จะอยู่ทางด้านหลังนะครับแล้วมันก็อยู่แทบจะติดพื้นเลยนะอุณหภูมิอยู่ประมาณ 34-39 องศานะครับเอามือไปใกล้ๆเนี่ยจะมีลมอุ่นๆออกมานะครับซึ่งถือว่าน้อยมากนะตรงเนี้ยมีแค่นี้เองแล้วมันอยู่ตรงเท้าเลยนะครับถ้าดูตำแหน่งสำหรับคนขับเนี่ยก็ไม่ได้ไปหาคนขับเลยนะลมอุ่นๆที่ออกมานี่ก็น้อยมากทางฝั่งผู้โดยสารเนี่ยตรงเนี้ยมันมีลมที่ระบายออกมานะแต่กลายเป็นลมเย็นนะครับทางด้านนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆนะเนี่ยถ้าเรามาใกล้ๆเนี่ยจะได้ยินเสียงพัดลมเบาๆออกมาแล้วก็จะกลายเป็นลมเย็นออกมาจะเห็นว่าในกล้องอยู่ประมาณ24องศานะครับตอนนี้ผมกดดับเครื่องไปแล้วนะตัวรถแต่ตู้เย็นเราเซตไว้แล้วนะครับให้มันทำงานตลอดเวลานะผ่านมาแล้ว2ชั่วโมงกับอีกประมาณ10นาทีนะครับระยะทางบนหน้าจอเนี่ยลดลงมา4กิโลเมตรนะจากตอนที่เราเริ่มเปิดตู้เย็นเนี่ยมันเหลือระยะทาง554กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยยังเหลือ 91% เท่าเดิมเลยนะครับเดี๋ยวลองจับดูขวดน้ำนะอันนี้เริ่มเย็นขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับตอนนี้มาดูอุณหภูมิผ่านกล้องจับความร้อนนะครับบริเวณผนังตู้เย็นเนี่ยก็ติด-6องศาแล้วนะครับแล้วก็ที่ขวดน้ำเนี่ยจากอุณหภูมิประมาณ30องศาผ่านไป2ชั่วโมง10กว่านาทีนะครับลดลงมาเหลือประมาณ10กว่าแล้วนะลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับส่วนบริเวณตรงขอบเนี่ยอุณหภูมิสูงเพิ่มขึ้นมาเป็น46องศานะครับในรถเนี่ยมันดับเครื่องไว้แล้วก็ทำให้อุณหภูมิตรงนี้มันเริ่มสะสมขึ้นมานะครับอยู่ที่46องศาต้องจับแล้วก็เอามือกดดูไว้เลยนะครับถึงจะรู้สึกอุ่นๆสำหรับด้านข้างนะครับที่มีลมร้อนระบายออกมาตรงด้านล่างเนี่ยอุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นประมาณ42-43องศานะครับตรงส่วนบริเวณเนี้ยก็
ก็จะรู้สึกว่ามันมีไอร้อนแผ่ออกมาเพิ่มฝั่งนี้ก็ยังคงมีลมออกมานะครับก็เป็นระบายลมเย็นๆออกมานะอุณหภูมิก็อยู่ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น27ถึง29องศานะครับถ้าเอามือมาจับดูตรงเนี้ยลมที่ออกมามันก็รู้สึกว่าเป็นลมเย็นๆนะครับผ่านมาแล้ว12ชั่วโมงนะครับเราเปิดให้ตู้เย็นทำงานมาตั้งแต่4 ทุ่ม 5 นาทีจนมาถึง10 โมงเช้าระยะทางบนหน้าจอเนี่ยลดลงไป17กิโลเมตรนะครับจาก554เหลือ537กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยลดจาก91ลงมาเหลือ 89% นี่เปิดใช้งานตู้เย็นที่อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ-15 องศา12ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่หายไปแค่ 2% นะถ้าเราคำนวณแบบคูณ2เป็น24ชั่วโมงก็เท่ากับว่าเปิดใช้ตู้เย็น1วันเต็มๆเนี่ยแบตเตอรี่จะหายไปประมาณ 4% นะครับมาดูของที่เก็บอยู่ในตู้เย็นตอนนี้พวกน้ำก็เริ่มเป็นน้ำแข็งกันไปหมดแล้วนะครับแต่ละขวดยกขวดนี้ขึ้นมาหน่อยมันยังดูใสๆอยู่นะแต่ขวดอื่นเนี่ยเป็นน้ำแข็งกันไปหมดแล้วนะครับเหลืออยู่ขวดเดียวเนี่ยที่ยังไม่เป็นน้ำแข็งเอาขวดนี้ขึ้นมาดูมันเป็นน้ำแข็งแบบที่ยังกดได้อยู่นะน่าจะแข็งยังไม่นานนะครับทั้งหมดนี้เป็นขวดไซส์600มิลลิลิตรทั้งหมดเลยนะครับใส่ได้พอดีเป๊ะมาดูผ่านกล้องจับความร้อนนะครับตอนนี้ในรถยังคงไม่ได้เปิดแอร์นะแล้วก็เริ่มโดนแดดแล้วนะครับอุณหภูมิในรถเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก30ถึง35องศานะครับเรามาดูอุณหภูมิด้านข้างตู้เย็นกันก่อนตรงเนี้ยก็ยังอยู่ประมาณ40ถึง43องศานะครับก็เป็นแค่ลมอุ่นๆออกมาตรงนี้มันอยู่ตรงเท้าเลยนะก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับถ้าเราขับรถอยู่ด้วยแล้วเปิดแอร์เนี่ยตัวเนี้ยไม่ร้อนขึ้นมาหาผู้โดยสารแน่ๆแล้วก็ทางฝั่งด้านซ้ายทางนี้ตรงเนี้ยก็ยังคงมีลมเย็นๆที่ระบายออกมาเหมือนเดิมนะครับทางด้านซ้ายดูที่อุณหภูมิด้านในลึกๆที่เราเห็นเป็นสีส้มๆนะครับก็อยู่ประมาณ39ถึง40ถ้าอุณหภูมิประมาณเนี้ยมันไม่ได้ถือว่าร้อนเลยนะครับต้องจับเข้าไปใกล้ๆถึงจะรู้สึกอุ่นๆทีนี้มาดูที่อุณหภูมิในตู้เย็นนะครับจะเห็นว่าบริเวณที่ติดลบเนี่ยตรงนั้นจะเป็นพวกผนังของตู้เย็นนะครับอยู่ที่-10องศาอุณหภูมิน้ำแต่ละขวดตอนนี้ก็อยู่ประมาณ0นะครับที่เป็นน้ำแข็งเดี๋ยวผมลองยกขึ้นมาดูอันนี้เราวัดผ่านจากภายนอกขวดนะแต่ข้างในนี้ก็คือเป็นน้ำแข็งไปแล้วนะครับดูอุณหภูมิภายในตู้เย็นน้ำ6ขวดที่เราแช่มา12ชั่วโมงเนี่ยมันก็เริ่มเป็นน้ำแข็งกันไปหมดแล้วนะครับอุณหภูมิบริเวณขอบของตู้เย็นเนี่ยก็อยู่ประมาณ30กว่าองศานะครับผมจะลองตั้งอุณหภูมิตู้เย็นเนี่ยให้เป็นเครื่องทำความร้อนนะครับกดเปิดเริ่มทำงานเนี่ยตอนเวลาตี 2นะแล้วก็ระยะทางบนหน้าจอเหลือ571กิโลเมตรแบตเตอรี่เรามีอยู่ 94% นะครับตอนตี 2แล้วก็มาดูที่ตัวตู้เย็นเปิดเป็นโหมดเครื่องทำความร้อนแล้วก็ตั้งอุณหภูมิไว้สูงสุดที่50องศานะครับถ้าเราต้องการจะตั้งเวลานะครับให้ทำความร้อนแค่10ชั่วโมงก็ตั้งที่ตรงนี้ได้เลยหรือว่าจะให้ทำงานไปจนกว่าแบตจะเหลือ 10% ก็เลือกเป็นไม่จำกัดเวลานะครับหลังจากเปิดใช้งานฟังก์ชันตู้อุ่นอุณหภูมิ50องศามาเป็นเวลา10ชั่วโมงเนี่ยระยะทางบนหน้าจอลดลงไปเพียง1กิโลเมตรนะครับและแบตเตอรี่ยังคงอยู่ที่ 94% เหมือนเดิมก็ถือว่าโหมดตู้อุ่นเนี่ยประหยัดไฟมากเลยนะครับ10ชั่วโมงนี้แบตเตอรี่ยังไม่ลดเลยดูที่อุณหภูมิในตู้นะครับหลังจากเราเปิดให้ทำความร้อนไว้ที่50องศามาเป็นเวลา10ชั่วโมงอุณหภูมิในตู้เนี่ยจะอยู่49องศานะครับบริเวณผนังตู้แล้วก็มาดูที่จุดนี้นะครับพอเราเปิดใช้งานเป็นตู้อุ่นที่อุณหภูมิ50องศาเนี่ยตรงนี้จะไม่มีความร้อนระบายออกมาแล้วนะครับอุณหภูมิอยู่แค่ประมาณ38องศา
แล้วก็ตอนเนี้ยรถจอดตากแดดมาแล้วประมาณ3 ชั่วโมงนะครับตั้งแต่9 โมงถึงเที่ยงจะเห็นว่าอุณหภูมิภายในห้องโดยสารเนี่ยร้อนๆเลยนะครับแต่ว่าบริเวณพื้นเนี่ยก็จะเย็นกว่าทางด้านบนที่แดดแผ่เข้ามาอันนี้เป็นรถที่ไม่ติดฟิล์มนะครับต้องแจ้งไว้ก่อนแล้วก็มาดูที่อุณหภูมิทางด้านฝั่งซ้ายของตู้ที่เวลาเราใช้งานเป็นตู้เย็นมันจะมีลมเย็นระบายออกมาอันนี้ก็ไม่มีอะไรออกมานะครับเวลาที่ใช้งานเป็นตู้อุ่นตอนนี้เวลาบ่ายโมง45 นาทีนะครับอุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ35 องศาและตอนนี้รถเราก็จอดอยู่กลางแดดเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารแล้วก็ดูแรงลมที่ออกมาจากบริเวณช่องแอร์เทียบกันระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังนะครับมาดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะตอนนี้ผมตั้งอุณหภูมิไว้ต่ำสุดเปิดแรงลมไว้ที่เบอร์5นะครับทีนี้เราดูว่าแรงลมที่สูงสุดเนี่ยมันอยู่ประมาณสักเท่าไหร่นะครับเอาแบบจอๆเลยนะประมาณ4นะครับ3 ถึง 4ทีนี้เรามาดูแรงลมที่ช่องแอร์ด้านหลังเนี่ยอยู่ประมาณ 1.8 เมตรต่อวินาทีนะครับก็เนี่ย 1.8 2.1 ตรงนี้แรงสุดละก็แรงลมเนี่ยต่างกันอยู่ครึ่งเลยนะทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปิดแอร์ทางด้านหน้านะครับหมายถึงว่าปิดไม่ให้ลมมันออกดันไปทางซ้ายสุดนะครับเรามาวัดดูแรงลมด้านหลังอีกทีแรงลมด้านหลังเนี่ยจะแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวเมื่อกี้มันได้ประมาณ 1.92 อันนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 2.1 2.2 แล้วทีนี้เดี๋ยวเราเปิดกลับไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เร่งแอร์เป็นเบอร์ 10เลยนะพอเร่งแอร์ด้านหน้าเป็นเบอร์ 10เนี่ยแอร์ด้านหลังก็จะแรงขึ้นมาอีกเท่าตัวนะครับจากตอนแรกอยู่ประมาณ 1.9 ถึง 2ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 3.8 ถึงเกือบ4 เมตรต่อวินาทีลองขยับหาดูนะครับประมาณ 3.8 3.9 4ละตรงนี้ที่ออกมาแรงสุดแล้วเราไปเทียบกับแรงลมด้านหน้าตอนที่เปิดเป็นเบอร์ 10แล้วนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะแรงขึ้นมาอีกหาตำแหน่งที่มันแรงสุดนะครับขึ้นไปประมาณ7 เมตรต่อวินาที8เลยนะครับตรงนี้แรงสุดนี่ 8.4 8.2 ก็คือแรงลมด้านหลังมันจะน้อยกว่าด้านหน้าอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับถ้าต้องการให้ข้างหลังเนี่ยเย็นขึ้นข้างหน้าก็จะต้องเปิดแรงลมให้แรงขึ้นแล้วก็อาจจะต้องปรับที่ตำแหน่งเนี่ยให้เป่ามาข้างหลังช่วยนะครับเพราะว่าที่เบาะด้านหน้าเนี่ยจะมีเบาะลมเย็นแล้วก็ตัวลมแอร์ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวาก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยทีเดียวพอเปิดให้เป็นเบอร์ 10เนี่ยอันนี้ข้างหลังจะเริ่มรู้สึกเย็นแล้วครับลมที่พัดจากตรงเนี้ยจะมาถึงตัวเราแล้วเพราะว่าเล็กรูมันไกลครับทำให้พอเจอแอร์ที่มันเบามันก็จะมาไม่ถึงตัวเรานะครับแต่ว่าถ้าเปิดเป็นเบอร์ 10เนี่ยข้างหน้าก็อาจจะหนวกหูหน่อยนะครับถ้าเราเลือกฟิล์มกันแดดดีๆหน่อยนะครับมันก็ช่วยกันความร้อนจากด้านนอกเข้ามาก็อาจจะไม่ต้องเปิดแอร์ให้แรงมากข้างหลังก็น่าจะเย็นขึ้นนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะถ่ายผ่านกล้องจับความร้อนให้ดูนะครับดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารผ่านกล้องจับความร้อนนะครับให้สังเกตบริเวณที่เป็นโทนสีฟ้าๆนะอันนั้นก็จะเป็นที่แอร์ออกมานะครับแล้วก็เป็นบริเวณที่อุณหภูมิเย็นกว่าบริเวณที่เป็นสีส้มนะครับ
ดูอุณหภูมิแอร์ที่ออกจากช่องแอร์ด้านหน้าก็ดูที่ช่องทางด้านซ้ายทีนี้มาดูที่ช่องด้านหลังบ้าง ข้างหลังก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับด้านหน้าเพราะว่าลมแอร์เนี่ยเขาเป่ามาจากด้านหน้าก็ถ้าเป็นแรงลมระดับเบอร์10เนี่ยข้างหลังจะเริ่มรู้สึกเย็นขึ้นมาแล้วนะครับแต่ต้องเปิดเป็นเบอร์แรงสุดเลยนะเทียบอุณหภูมินะครับบริเวณห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยประมาณ20 กว่า 30อันนี้โดนแดดอยู่นะครับแล้วก็ด้านหลังบริเวณที่นั่งนะครับ25 26จุดที่แอร์เป่าไปถึงก็จะเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับเราจอดตากแดดอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ปิดม่านหลังคาไว้เนี่ยก็เริ่มรู้สึกเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับพอเราเปิดแอร์เป็นเบอร์แรงสุดดูอุณหภูมิที่ม่านหลังคาก็อยู่ประมาณ27-28 องศานะครับทีนี้เดี๋ยวผมเปิดม่านหลังคาออกให้ดูอุณหภูมิกระจกเทียบกันนะครับระหว่างมีม่านหลังคากับเปิดเป็นกระจกนะจะเห็นว่าถ้าเราไม่ปิดม่านเนี่ยอุณหภูมิกระจกนี่อยู่ 55-60 องศาเลยก็ต้องเลือกฟิล์มที่กันร้อนได้ดีๆนะครับพอเปิดม่านออกมาเนี่ยรู้สึกถึงไอร้อนที่แผ่ลงมาทันทีเลยนะครับถือว่าม่านเนี่ยช่วยกันความร้อนได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเราดูอีกทีนะตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ50 กว่าองศานะครับแล้วก็ไอร้อนเนี่ยแผ่ลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวลองปิดม่านดูสูงสุดประมาณ58นะครับ53-58พอปิดม่านเนี่ยลดลงมาเหลือ38ก็ต่างกันอยู่20องศาเลยนะครับที่ม่านบังแดดตัวเนี้ยช่วยกันความร้อนไว้ได้จุดที่ระบายความร้อนของตู้เย็นที่มีถามกันเข้ามานะครับว่ามันส่งผลต่อผู้โดยสารด้านหลังหรือเปล่าเนี่ยดูนะครับถ่ายให้ดูใกล้ๆคือมันต้องเป็นใกล้ๆอุณหภูมิมันจะประมาณ40องศาถ้าเราเอามือออกมาแค่ประมาณเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกถึงความร้อนความอุ่นตรงนี้เลยนะครับและยิ่งห่างมาเนี่ยผู้โดยสารด้านหลังแทบจะไม่รู้สึกถึงลมร้อนที่ออกมาจากตรงนี้แล้วก็เรายังสามารถเปิดให้แอร์เนี่ยเป่าที่เท้าได้นะครับจะมีช่องแอร์อยู่ด้านล่างตรงนี้ทำให้บริเวณเท้าของผู้โดยสารด้านหลังก็เย็นเลยนะครับเนี่ยดูที่เป็นสีฟ้าๆนะก็คือบริเวณที่แอร์เป่าออกมานะครับ40องศาเนี่ยต้องเอามือเข้าไปใกล้ๆจริงๆนะครับถึงจะรู้สึกได้ถึงความอุ่นส่วนฝั่งซ้ายก็อย่างที่บอกไปนะครับมันจะเป็นลมเย็นๆออกมาอันนี้ก็เป็นแอร์ที่เป่าออกมาจากฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะด้านใต้เบาะนะครับอุณหภูมิบริเวณเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้าเวลาที่เรากดเปิดฟังก์ชันเบาะลมเย็นไว้นะครับอันนี้ตั้งเป็นเบอร์3แรงสุดแล้วก็เซตอุณหภูมิแอร์ไว้ที่20องศาลมที่ออกมาจากเบาะนี่อุณหภูมิอยู่ประมาณ22-23องศานะครับบริเวณที่พิงหลังเนี่ย21องศาเลยแรงลมเนี่ยถือว่าแรงดีเลยนะครับแค่กดเปิดปุ๊บสักพักเราจะรู้สึกลมเย็นๆที่ขึ้นมาจากตัวเบาะได้เลยนอกจากเบาะลมเย็นแล้วก็มีเบาะอุ่นด้วยนะครับสำหรับเบาะคู่หน้าตอนนี้ตั้งให้เป็นเบาะอุ่นนะครับสามารถปรับความอุ่นได้3ระดับที่เห็นอยู่เนี่ยเลือกไว้เป็นระดับ3นะครับอุณหภูมิขึ้นมาประมาณ 35-37 องศาเราจะเห็นเป็นเส้นฮีตเตอร์ที่ฝังอยู่ด้านในเบาะนะครับทั้งบริเวณที่พิงหลังแล้วก็บริเวณที่รองนั่งนะครับอุณหภูมิค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเป็น35ส่วนบริเวณที่พิงหลังก็อยู่37เวลาที่เราวางชาร์จมือถือนะครับ
ถ้าขยับมือถือขึ้นไปด้านใต้เนี่ยจะมีช่องเป่าลมเย็นมาหามือถือนะครับอุณหภูมิประมาณ26องศาแล้วก็นอกจากตำแหน่งนี้เราสามารถปรับให้แอร์เนี่ยก้มมาเป่ามือถือเราได้ด้วยนะครับจะเห็นว่าด้านบนของมือถือเนี่ยเย็นๆเลยนะเพราะว่าผมลองปรับให้เป่ามาตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นเป็นความเย็นสีฟ้าๆเนี่ยที่อยู่บริเวณนี้อุณหภูมิแอร์ที่ออกมาจากช่องตรงกลางนะครับพาดูบริเวณห้องเครื่องด้านหน้ารถนะครับเราเริ่มจากทางด้านซ้ายนี้ก่อนนะทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นพวกวาล์วโซลินอยด์วาล์วนะครับตัวน้ำยาแอร์เนี่ยจะส่งมาเข้าที่วาล์วทีนี้วาล์วพวกนี้จะคอยทำหน้าที่นะครับว่าจะให้น้ำยาแอร์เนี่ยไปที่ไหนบ้างนะครับแบบไประบายความร้อนให้กับน้ำหล่อเย็นชุดเนี่ยที่ลงไปเลี้ยงพวกแบตเตอรี่พวกมอเตอร์หรือว่าจะกลับเข้าไปทำความเย็นให้แอร์ภายในห้องโดยสารเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูคอมแอร์ก่อนนะครับคอมแอร์เนี่ยจะอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับส่องลงไปทางนี้เราจะเห็นสายไฮโวลต์นะครับที่เป็นไฟแรงดันสูงเนี่ยเข้ามาที่คอมแอร์ปึ๊บทีนี้ท่อตรงชุดนี้นะครับที่จะเป็นน้ำยาแอร์เนี่ยขาออกกับขาเข้าก็จะมีขาออกก็จะเป็นน้ำยาที่อุณหภูมิสูงออกมาอยู่นะครับแรงดันสูงวิ่งอ้อมมาทางนี้เราก็จะเข้าไปในห้องโดยสารที่ตำแหน่งนี้ก่อนนะครับเราจะเห็นว่าน้ำยาแอร์ที่ออกมาจากคอมเนี่ยเข้าไปที่จุดนี้ก่อนแล้วถึงกลับออกมาก็คือถ้าภายในห้องโดยสารเนี่ยต้องการให้อุณหภูมิในห้องโดยสารมันอุ่นๆหรือร้อนนะครับเวลาเราปรับฮีเตอร์เขาก็จะเอาน้ำยาแอร์ที่ร้อนๆนี่แหละไปทำความร้อนภายในห้องโดยสารถ้าไม่ได้ใช้ก็จะบายพาสวิ่งกลับออกมาทางนี้ทางเส้นนี้นะครับดูที่เส้นนี้วิ่งขึ้นมานะครับมาเข้าที่วาล์วนี้ก่อนแล้วค่อยจ่ายน้ำยาแอร์เนี่ยกลับออกมาที่เส้นนี้อีกทีนะครับเส้นนี้จะวิ่งกลับเข้าไปที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับปลายตรงนี้แล้วก็เข้าไปทำความเย็นตรงนี้ก็จะเป็นน้ำยาแอร์เนี่ยที่ทำความเย็นเสร็จแล้ววิ่งกลับออกมาสังเกตนะครับที่ท่อตอนนี้ยังเป็นไอน้ำเกาะอยู่แล้วก็กลับมาเข้าที่โซลินอยด์วาล์วชุดนี้นะครับตัววาล์วพวกนี้ก็จะคอยทำหน้าที่นะครับว่าจะให้น้ำยาแอร์เนี่ยไประบายความร้อนที่ไหนด้านใต้ก็จะเห็นว่ามี heat exchange นะครับที่ผมบอกไปตอนต้นเนี่ยเอาน้ำหล่อเย็นเนี่ยที่ลงไปหล่อเย็นมอเตอร์หรือว่าแบตเตอรี่พอน้ำเนี่ยอุ่นหรือร้อนแล้วนะครับก็เอากลับขึ้นมาใหม่มาทำความเย็นแล้วค่อยส่งลงไประบายความร้อนกับมอเตอร์หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เขาเอาน้ำหล่อเย็นนี้ไประบายนะครับก็ถ้ามองตามท่อนะก็จะเห็นบางชุดเนี่ยก็วิ่งลงไปที่มอเตอร์อย่างเส้นชุดนี้อันเนี้ยก็จะวิ่งลงไปที่แบตนะครับจะมีอยู่2เส้นนี้เส้นนี้กับเส้นนี้ก็จะเป็นน้ำที่ลงไปแล้วก็กลับขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนอุณหภูมินะครับจากน้ำร้อนที่กลับขึ้นมาทำเป็นน้ำเย็นแล้วก็กลับลงไประบายความร้อนใหม่ทีนี้เรามาดูตรงพอร์ตชาร์จนะครับพอร์ตชาร์จจะอยู่ทางด้านนู้นจะมีสายไฟอยู่2ชุดแรกเนี่ยที่เป็น AC วิ่งเข้ามานะครับจะมาเข้า On-board Charger ที่อยู่ด้านล่างจะแปลงไฟ AC ให้เป็น DC แล้วก็ส่งไฟ DC ลงไปที่แบตเตอรี่เพื่อชาร์จนะครับเวลาที่ชาร์จ AC ที่บ้านแต่ถ้าเป็น DC เราจะเห็นสาย High Volt เส้นใหญ่ๆ2เส้นเนี่ยจากพอร์ตชาร์จนะครับวิ่งตรงลงไปที่แบตเตอรี่เลยแล้วตัว BMS Battery Management System เนี่ยจะทำหน้าที่จัดการเองนะครับสำหรับไฟ DC ที่ส่งเข้าไปที่แบตเตอรี่ส่วนปั๊มเบรกนะครับก็จะอยู่ด้านในนู้นท่อชุดนี้บังอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่า EVCC นะครับ Electric Vehicle Control Charger เวลาที่เราเอารถไปชาร์จตัวเนี้ยก็จะทำหน้าที่คุยกันกับตู้ชาร์จนะครับส่งข้อมูลของตัวรถกับตู้ชาร์จสื่อสารระหว่างกันเพื่อที่จะได้ทำการเริ่มชาร์จได้นะครับก็จะเป็นที่ตัวตรงนี้
ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ตัว12โวลต์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นกล่องฟิลมาที่ไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยถ้ามันก้มต่ำเกินหรือว่าตำแหน่งยังไม่ดีเนี่ยเราก็ปรับที่2จุดนี้ได้นะครับใช้หกเหลี่ยมเพื่อขันได้เลยคือสำหรับมุมก้มเงยเนี่ยเราปรับบนจอด้านในรถได้นะครับแต่ถ้ามันปรับแล้วมันยังไม่ได้ตำแหน่งที่ดีก็มาปรับแก้ที่2จุดนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่ามันจะเป็นเฟืองลงไปนะครับทางนี้เราจะเห็นได้เลยนะเวลาที่เอาหกเหลี่ยมมาหมุนมันก็จะไปปรับโคมด้านในนะครับรวมถึงตัวนี้เราหมุนที่แกนด้านบนมันก็จะหมุนลงไปหาเฟืองที่อยู่ด้านล่างดูที่บริเวณด้านหน้านะครับอันนั้นก็เป็นที่เติมน้ำล้างกระจกก็จะเป็นที่เก็บน้ำอยู่ตรงนู้นสำหรับน้ำที่ฉีดล้างกระจกนะครับจะติดอยู่กับบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับเป็นเส้นนี้ขึ้นมาแล้วก็เข้ามาที่จุดนี้นะครับนี่หัวฉีดอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะครับ2อันอันนี้ก็เป็นน้ำมันเบรกนะครับสำหรับพรมที่เลือกใช้อยากให้ดูด้วยนะครับว่ามันจะไม่มาขวางอยู่บริเวณด้านหลังคันเร่งวันที่ผมได้ไปลองรอบสื่อนะครับคันที่ได้ทดลองเนี่ยพรมที่เขาใส่ไว้มันจะมาขวางอยู่ตรงนี้นะครับเวลาที่เราเหยียบคันเร่งลงไปมันจะไม่สามารถเหยียบสุดคันเร่งได้ทีนี้เวลาที่เราต้องการจะเร่งความเร็วหรือเร่งแซงเนี่ยมันก็จะไม่ได้พละกำลังเต็มที่นะครับเหยียบเข้าไปแล้วคันเร่งมันไม่สุดก็ให้ลองเลือกพรมตัวที่มันไม่มาขวางด้านล่างนี้นะครับBahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Just riding waves cause I know no matter where the tide goes the sun is on my face.
สรุปหลังจากที่เราได้ใช้งานคันนี้มานะครับโดยรวมนี่ประทับใจเลยนะตั้งแต่วันแรกที่ผมรับรถมานะผมเอาไปลองถนนพระราม3ก่อนเลยนะครับว่าช่วงล่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างเฮ้ยมันถือว่าเหมาะกับถนนในกรุงเทพเลยนะครับนุ่มกำลังดีแล้วก็ไม่ย้วยนะแล้วก็ที่ได้ขับไปต่างจังหวัดนี้นะครับทำได้ดีเลยบรรทุกน้ำหนักขนไปด้วยนะครับวิ่งทางไกลเนี่ยเลนซ้ายที่เป็นทางขรุขระนี่ขับผ่านได้อย่างสบายใจเลยนะแล้วก็เรื่องระบบช่วยขับอย่างเช่นรักษารถให้อยู่กลางเลนเนี่ยลองใช้งานดูตอนกลางคืนก็ถือว่าทำได้ดีนะครับไฟหน้าที่ให้มาก็สว่างเดินทางไกลตอนกลางคืนนี่หายห่วงเลยนะครับเรื่องทัศนวิสัยไฟส่องสว่างได้ดีเลยแล้วก็จุดเด่นของคันนี้เลยนะครับที่สามารถชาร์จได้แรงสเปคเนี่ยรับกำลังไฟได้สูงสุดถึง180กิโลวัตต์แล้วก็มีที่ผมเอาไปลองชาร์จกับตู้360กิโลวัตต์นะครับอาจจะด้วยเรื่องซอฟต์แวร์หรือตู้กับรถยังไม่รู้จักกันดีพอไอ้ตรงนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับทำให้ชาร์จได้สูงสุดแค่ประมาณ156กิโลวัตต์แต่ก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับเพราะว่าพอเราชาร์จที่156กิโลวัตต์เนี่ยไปนานๆหน่อยมันอุณหภูมิสูงขึ้นแบตเตอรี่เขาก็เลยดรอปกำลังไฟลงเหลือ116ถึง120กิโลวัตต์ซึ่งมันก็ถือว่าแรงมากและชาร์จได้จนถึง 80% โดยไม่ดรอปแล้วนะทำให้การเดินทางไกลเนี่ยมันเหมาะกับรุ่นนี้เลยนะครับชาร์จได้แรงแล้วก็วิ่งได้ระยะทางไกลอย่างเช่นที่เราขับไปเชียงใหม่เนี่ยแวะชาร์จที่ตากครั้งเดียวก็ได้แต่ผมลองแบบชาร์จให้มันใช้เวลาน้อยนะครับพอกำลังไฟมันดรอปลงแล้วจะเทสกำลังไฟกับตู้ด้วยก็เลยแวะชาร์จ2ครั้งนะครับแล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับที่ให้มานี่ถือว่าโอเคเลยนะผมนั่งขับทางไกลเนี่ยตอนนี้ก็ขับมา1,000 กว่ากิโลเมตรแล้วนะครับก็ถือว่าสบายดีนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีลมเย็นที่เบาะนะครับช่วยให้การขับทางไกลขับกลางวันเนี่ยเย็นสบายดีนะครับรวมถึงผู้โดยสารเองด้วยก็มีแอร์นะในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเรื่องแอร์นี่หายห่วงเลยนะครับจะมีประเด็นนิดหน่อยในส่วนของข้างหลังนะครับที่เชงเขาได้ลองนั่งดูก็คือลมแอร์เนี่ยจะไม่ได้แรงเท่ากับแอร์ด้านหน้านะคะซึ่งถ้าในชีวิตประจำวันถ้าใช้งานคันนี้จริงแล้วก็ช่วงที่แดดร้อนมากๆนะคะเราก็สามารถที่จะปิดม่านไฟฟ้าได้แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็ติดฟิล์มกันความร้อนอันนี้ก็จะช่วยลดเรื่องของความร้อนที่เข้ามาในห้องโดยสารนะคะแต่ว่าเสียดายนิดนึงจริงแอร์ช่วงห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยน่าจะทำให้แรงกว่านี้อีกหน่อยนึงใช่เพราะว่าห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างมากทีนี้พอแอร์มันเบาไปหน่อยก็เลยรู้สึกเหมือนไม่ทั่วถึงอาจจะต้องเปิดด้านหน้าให้มันแรงเพื่อให้แอร์พุ่งไปด้านหลังนะครับก็ต้องบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานแบบครอบครัวเลยนะพื้นที่ห้องโดยสารข้างหลังเนี่ยกว้างมากเบาะก็นั่งสบายนะครับที่เชงเขาได้นั่งดูเนี่ยปรับเอนได้เยอะแล้วก็ยังมีโต๊ะสำหรับทำงานหรือจะใช้กินข้าวให้มาอีกด้วยนะใช่ค่ะก็เบาะนี่ถือว่านั่งสบายเลยนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตัว headrest เนี่ยตำแหน่งเนี่ยก็ไม่ดันศีรษะจนเกินไปหรือถ้าใครต้องการปรับเนี่ยก็สามารถปรับได้ง่ายนะคะก็กดสวิตช์แล้วก็ดันขึ้นลงได้เลยนะอันนี้ก็ถือว่าดีเบาะคันนี้เนี่ยไม่ได้มีที่ดันหลังให้มานะคะแต่ว่าจากที่ส่วนตัวนั่งนะก็รู้สึกว่าซัพพอร์ตหลังช่วงล่างได้ค่อนข้างดีระบบนวดนี่ให้ด้านหน้ามาแล้วก็ลมเย็นเนาะก็คันนี้ยังไม่ได้ให้เบาะลมเย็นกับผู้โดยสารด้านหลังนะคะเรื่องเครื่องเสียงเนี่ยก็ให้ลำโพงมาทั้งหมด9จุดนะคะโดยที่จะเน้นเนี่ยที่บริเวณห้องโดยสารด้านหน้านะทั้งหมด7ตัวอยู่ข้างหน้าปะ7ตัวอยู่ด้านหน้าแล้วก็อีก2ตัวอยู่ที่ประตูผู้โดยสารด้านหลังฝั่งละอันนะครับทำให้ด้านหน้าเนี่ยเสียงดีมากแล้วก็ตัวซับเนี่ยมันจะอยู่ด้านประตูฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าทำให้เวลาที่ไปนั่งด้านหลังอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเสียงมันไม่แบบว่าเพราะเท่าด้านหน้านะครับใช่ก็เครื่องเสียงที่ให้มาเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะคะทีนี้เรื่องของการปรับ Equalizer เนี่ยคันนี้มันจะเป็นลักษณะของ preset มาให้เลือก3แบบจะไม่สามารถปรับเรื่องของเสียงต่ำกลางสูงได้เองนะคะแต่ละย่านเนี่ยอันนี้จะปรับไม่ได้แต่ส่วนตัวที่ลองฟังแบบที่เน้นเบสเนี่ยpreset ที่เน้นเบสเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะก็มีเบสประมาณนึงเสียงนักร้องก็เด่นชัดระดับหนึ่งนะคะก็โดยรวมแล้วเนี่ยก็มีความกลมกล่อมนะแล้วก็ในเรื่องของพละกำลังนะครับหายห่วงได้เลยนะที่เราพาไปขึ้นดอยอ่างขางตอนแรกผมก็ห่วงอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าบรรทุกของมาหนักแล้ว Ion V เนี่ย
แบตเตอรี่ที่ให้มาคันนี้คือ75กิโลวัตต์อเวอร์ขนาดมันใหญ่ขึ้นน้ำหนักของตัวรถโดยรวมเนี่ยหนักกว่า Ion Y อีกนะครับผมก็เอาไปขึ้นอ่างขางนี่จะเป็นยังไงเนาะพอได้ลองขับขึ้นนะครับตั้งแต่เนินแรกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยรถมันพละกำลังดีกว่าที่คิดนะปกติถ้าเราบรรทุกของมาหนักๆนะครับขึ้นอ่างขางเนินแรกเนี่ยเวลาเราแตะคันเร่งเนี่ยเราจะรู้เลยนะว่ารถเนี่ยมันโหลดน้ำหนักมากไปหรือเปล่าแต่คันเนี้ยเหยียบขึ้นได้สบายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการหยุดออกตัวตามเนินชันต่างๆนะคือก่อนขึ้นนั้นเรามีแวะซื้อบัวหิมะอีก20กิโลกรัมเนี่ยผมยังไอที่เอามาตอนแรกก็กังวลอยู่นะบวกน้ำหนักเข้าไปอีก ปูนมาด้วย200นะคะนั่งมา2คนแล้วก็บวกบัวหิมะแล้วก็บวกบัวหิมะไปอีก20กิโลก็ถือว่าน้ำหนักเยอะพอสมควรเลยก็ ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ย204แรงม้าแรงบิดสูงสุด240นิวตันเมตรใช่แล้วน้ำหนักรถที่รวมบรรทุกหมดแล้วเนี่ย 2.2 ตันนะครับที่เราแวะชั่งน้ำหนักดูทีนี้พอเราได้ทดสอบอะไรต่างๆกันขับขึ้นแล้วก็ขับลงโดยทดสอบให้ดูนะครับระหว่างใช้งาน Hill Descent Control กับ Regen ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าทำไมเราไม่ควรใช้ Hill Descent Control เวลาที่ลงเขาระยะทางไกลๆแล้วก็พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเราลงด้วยระบบ Regen เราได้ไฟกลับมาแล้วก็ตัวเบรกเนี่ยก็ไม่ร้อนด้วยนะเขาใช้งานมอเตอร์ Regen เป็นหลักทีนี้เราก็ได้ลองใช้งานฟังก์ชันเบาะของคันนี้นะบนดอยอ่างขางนะครับคราวนี้ได้ลองใช้ฟังก์ชันพับเบาะเนี่ยให้เป็นเหมือนเตียงนะครับก็แบบโหชิลเลยแล้วพอเราไปนั่งด้านหลังคันนี้มีกระจกพาโนรามิกก๊าซรูฟด้านบนเนี่ยเหมือนเรานั่งชิลอยู่ในห้องแล้วก็มีบรรยากาศธรรมชาติล้อมรอบเลยนะใช่ทีนี้ในแง่ของเตียงเนี่ยก็คือจริงๆมันจะต้องมีเป็นเตียงลมนะครับจะเป็นออปชั่นเสริมของ Ion V เรากดให้เบาะเนี่ยปรับลงไปเป็นโหมดที่เขาเรียกว่า King Size มันก็จะเอนนอนต่อกับเบาะด้านหลังเสร็จปุ๊บเอาเบาะลมเนี่ยมาวางลงมันก็จะครอบตำแหน่งตรงนี้พอดีจะกลายเป็นเตียงนะครับถ้าได้เบาะตัวนั้นมาด้วยนี่แบบเป็นเตียงนอนสบายเลยนะมีตู้เย็นอยู่นี่ด้วยที่สำคัญก็คือตู้เย็นของคันเนี้ยเป็นตู้เย็นแบบที่ดีจริงๆเลยนะครับระหว่างขับเนี่ยตอนกลางคืนก็ไม่ส่งแบบไอร้อนมาหาทางฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะครับเพราะตำแหน่งที่ได้ถ่ายให้ดูเนี่ยมันอยู่ต่ำมากเลยนะแล้วก็กินไฟน้อยจอดรถทิ้งไว้ยังสามารถกดให้ตู้เย็นทำงานได้ด้วยเป็นแบบตู้เย็นเคลื่อนที่แบบจริงๆเลยนะไม่ว่าจะไปจอดไว้ไหนก็ปล่อยให้มันทำงานไปด้วยได้เลยค่ะก็เลยเป็นคันนี้คิดว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะสำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กนะเพราะว่าตอบโจทย์ทั้งเรื่องของห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยประตูเปิดได้กว้างเกือบ90องศาการยกคาร์ซีทเข้าออกเนี่ยทำได้สะดวกนะคะเล็กรูมแล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยมีความกว้างนะคะโปร่งโล่งดีรวมไปถึงตัวตู้เย็นเองเนี่ยที่เขาสามารถที่จะทำงานได้แม้ว่าเราดับเครื่องอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคุณแม่ที่ยังให้นมลูกอยู่ที่จะต้องมีการปั๊มนมแล้วก็มีการเก็บนมเนี่ยถุงนมในตู้เย็นนะคะหรือว่าในช่องในกล่องโฟมเย็นเนี่ยเจ้านี่ก็ถือว่าสะดวกใช้ได้เลยหรือว่าไปแคมปิ้งเองเนี่ยก็สะดวกมากแถมมี V2L ที่ปล่อยกำลังไฟออกมาได้ถึง 3.3 กิโลวัตต์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องอุ่นนมให้น้องเนี่ยก็ทำได้ง่ายนะคะก็ใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆเนี่ยเสียบปลั๊กแล้วก็อุ่นนมได้เลยอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับที่บอกว่าคันนี้เป็นรถครอบครัวเหมาะกับแคมปิ้งและเดินทางไกลนะครับก็คือยางอะไหล่นั่นเองที่ให้มาด้วยนะครับสำหรับ Ion V เนี่ยเวลาเราเดินทางไกลต่างจังหวัดหรือไปเที่ยวป่าเขาไกลๆตัวเมืองหน่อยนะถ้ายางเนี่ยรั่วหรือยางแตกอย่างน้อยเราก็อุ่นใจนะครับที่มียางอะไหล่มาด้วยเพราะว่ารถใหม่ๆสมัยนี้ส่วนใหญ่ที่ให้มาจะเป็นน้ำยาปะยางอุปกรณ์ปะยางนะครับบางทีเนี่ยยางมันรั่วมันแตกแบบที่ไม่สามารถปะได้เนี่ยก็ลำบากต้องหารถไปสไลด์ออกมานี่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับใช่ค่ะแล้วก็มีคู่มือเป็นเล่มมาให้ด้วยนะคะคืออันนี้มันก็โอสคูลนิดนึงแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นความอุ่นใจนะอย่างถ้าในจังหวะที่เราไม่แน่ใจว่าตัวรถเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือว่าต้องการเปิดดูคู่มือหาข้อมูลเนี่ยก็คือสามารถทำได้เลยไม่ว่าที่ตรงนั้นที่เราอยู่เนี่ยจะมีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่านะเพราะว่ามีคู่มือเป็นเล่มมาให้เราด้วยใช่รวมถึงคู่มือความปลอดภัยก็มีไว้ให้สำหรับกู้ภัยหรือเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินดูได้เลยนะครับ
ส่วนเรื่องที่เสียดายนะคะก็รู้สึกว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการที่คันนี้เนี่ยเขาตัดช่องเก็บของด้านหน้าหรือ glove box ออกไปนะคะเหลือไว้เป็นตะขอสำหรับเกี่ยวถุงแทนนะคะ2 อันเนี้ยก็ส่วนตัวรู้สึกว่าอยากให้มี glove box นะมันสะดวกกว่านะสามารถเก็บพวกคู่มือพวกเอกสารประกันพรบอะไรต่างๆหยิบใช้อะไรอย่างเงี้ยได้ง่ายนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยเขาให้ช่องชาร์จนะคะเป็น USB-A มาแค่ช่องเดียวนะอันนี้จริงๆถ้าให้เป็น USB-C มาด้วยเนี่ยก็จะยิ่งสะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะอย่างน้อยก็อยากให้มีสัก2 ช่องเผื่อโดยสารมาด้านหลังเนี่ยผู้โดยสารด้านหลังเขาจะได้เสียบชาร์จได้แล้วก็การที่มีช่อง USB-C เนี่ยก็มีข้อดีคือสามารถที่จะชาร์จโน้ตบุ๊กได้เลยนะคะอย่างถ้าดูในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเราชาร์จโน้ตบุ๊กด้วยการที่ลากสาย USB-C เนี่ยจากด้านหน้านะคะเพราะว่าด้านหน้ามีให้1 ช่องเนาะไปที่ด้านหลังเพื่อที่จะเสียบชาร์จแล้วก็ใช้งานโน้ตบุ๊กบนโต๊ะก็พอได้อยู่ก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่คิดว่าถ้าปรับได้เนี่ยก็จะดีนะคะในรุ่นต่อๆไปขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของคุณนะคะแล้วก็กดติดตามช่อง CG Go ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณครับ